ธรรมชาติเรียกว่าธรรมะพระท่านพระคุณเจ้าแล้วถ้าเราพิจารณาโดยความเพียรโดยมีสติปัญญาของเราสามารถจะกำจัดแห่งความเห็นแก่ตัวและกำจัดแห่งความทุกข์ในโลกนี้ได้เนาะเพราะนั้นจะคือทุกข์ที่เกิดขึ้นเนี่ยครับมันเกิดขึ้นมันมีทุกข์ทางกายและทางใจแต่เราสามารถที่จะระงับหรือกำจัดมันโดยวิชาคือความรู้โดยอาศัยพระหูสัจจะก็คือความได้ยินได้ฟังได้ศึกษาและสติปัญญาของเราที่ได้สามารถรู้เท่าทันมันได้คือทุกสุขนี่มันควบคุมได้เพราะมันเกิดขึ้นกับใจของเราครับท่านพระคุณเจ้าที่มากระทบถ้าเรายึดมั่นถือมั่นมันก็เป็นทุกข์ถ้าเราปล่อยวางปลดโปร่งปล่อยวางทุกนั้นก็จะเบาบางครับท่านเจ้าต่อมาฟังตอนที่สองที่บุตรของนายพันช้างชื่อว่าธารกะได้ปริภาชกได้ทูลถามว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญน่าอัศจรรย์จริงไม่เคยปรากฏเพียงเท่านี้พระผู้มีพระภาคก็ชื่อว่าทรงทราบประโยชน์และสิ่งที่ไม่ใช่ประโยชน์ของสัตว์ทั้งหลายในเมื่อคนโลกคนแดนคนเจ้าเร่ห์ยังมีอยู่อย่างนี้เป็นความจริงที่คนสอนยากสัตว์เลี้ยงฝึกง่ายเพราะข้าพระองค์สามารถให้ช้างที่ฝึกแล้วทำตามได้เช่นให้เดินไปให้เดินมาในระหว่างกรุงจำปาก็ได้ให้ทำอาหารต่างๆคือยกชูขาหน้าทั้งสองกิ้งคูเข่าย่อตัวได้ทุกอย่างแต่เราโชนคือทาสก็ดีขอรับใช้ก็ดีคนงานก็ดีของข้าพระองค์ทำอย่างนี้พูดอย่างนี้คิดอย่างนี้ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญน่าอัศจรรย์ไม่เคยปรากฏมาก่อนเพียงเท่านี้พระผู้มีพระภาคก็ชื่อว่าทรงทราบประโยชน์และสิ่งที่มิใช่ประโยชน์ของสัตว์ทั้งหลายเมื่อคนโลกคนแดนคนเจ้าเร่ห์ยังมีอยู่อย่างนี้เป็นความจริงที่คนสอนยากสัตว์เลี้ยงฝึกง่ายอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่นายปริภาชกได้ทูลถามว่าคนเฮานี่มันสอนยากสอนเย็นเลยเนาะแต่สัตว์เลี้ยงนี่ฝึกง่ายคือสัตว์ที่ฝึกคนมนุษย์คนเฮาจะประเสริฐได้ด้วยการฝึกนะท่านพระคุณเจ้าก็เช่นเดียวกับสัตว์ก็สามารถฝึกได้สัตว์ทุกสิ่งทุกอย่างบอกว่าจะเป็นลิงเป็นช้างแม้แต่สุนัขถ้าเอาฝึกดีแล้วมันก็เชื่องมันก็จะถึงแม้มันจะบอกว่าภาษาคนแต่มันก็คือความหมายของคนที่ฝึกได้เช่นกับมนุษย์ของเราเป็นผู้ที่ประเสริฐแต่จะประเสริฐได้ก็ด้วยการฝึกการทรมานในที่นี้ก็คือการฝึกฝนนะท่านเจ้าความสร้างความอดทนเนาะแต่บุคคลเฮานี่การที่จะฝึกแห่งจิตใจเฮาคือมันมีสติมีปัญญาเนี่ยจะให้มันอยู่ในระเบียบวินัยจะให้เขาว่าฝืนแห่งความเป็นไปของธรรมชาติเนี่ยก็เกิดแห่งเขาว่ามันยากกว่าเนาะเพราะนั้นเนาะครับมันเป็นสิ่งที่ยากครับท่านพระคุณเจ้าเพราะมันกระส่วนกระแสครับคือจิตของบุคคลจิตของบุคคลเฮาเนี่ยคนเฮาเนี่ยครับย่อมไหลไปต่างความที่ต่ำคือทำตามความสบายใจแต่เมื่อถูกฝึกถูกอย่างแล้วมันก็ยากอยู่ครับนอกจากว่าเป็นผู้ที่มีความเพียรสูงเป็นอริยบุคคลเป็นผู้ที่ตั้งใจไว้โดยชอบอันนี้ก็จะฝึกได้ง่ายนะครับพ่อไปอู้ถึงในจุดนั้นเนาะขอเพียงเขาว่าเฮา
ลดแห่งเขาว่าความโลภลงพ่อง ความเห็นแก่ตัวลงพ่อง ความขี้โขดลงพ่อง พอมีศีลมีธรรมเนี่ยก็ถือว่าเป็นการฝึกนะเนาะ ครับผมครับใช่ครับอย่างที่ท่านเจ้าว่า ขอให้ลดกิเลสเบื้องต่ำกิเลสขั้นต่ำได้ครับ ความโลภความโกรธความหลงความเห็นแก่ตัว ก็ถือว่าเป็นกัลยาณชนท่านพระคุณเจ้า อาจจะประยกขึ้นเป็นอริยชนยกจากปุถุชนผู้มีกิเลสหนาแน่นขึ้นจากปุถุชนก็เป็นสาธุชนหรือกัลยาณชนก็ลดละกิเลสอันเบาบางได้ก็ถือว่าเป็นบุคคลที่ดีแล้วครับท่านเจ้า ต่อมาในเมื่อบุตรของนายควันช้างได้ถามประการที่นี้พระผู้มีพระภาคได้ตรัสว่าข้อนี้เป็นอย่างนั้นเป็ดสะข้อนี้เป็นอย่างนั้นเป็ดสะคนสอนยากสัตว์เลี้ยงฝึกง่ายบุคคล4ประเภทนี้ปรากฏอยู่ในโลกหนึ่งเป็นผู้ทำตนให้เดือดร้อนมันประกอบในการทำตนให้เดือดร้อนสองเป็นผู้ทำผู้อื่นให้เดือดร้อนมันประกอบในการทำให้ผู้อื่นให้เดือดร้อนสามเป็นผู้ทำตนให้เดือดร้อนมันประกอบในการทำตนให้เดือดร้อนและเป็นผู้ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนมันประกอบในการทำผู้อื่นให้เดือดร้อนสี่เป็นผู้ไม่ทำตนให้เดือดร้อนไม่มันประกอบในการทำตนให้เดือดร้อนและเป็นผู้ไม่ทำผู้อื่นให้เดือดร้อนไม่มันประกอบในการทำผู้อื่นให้เดือดร้อนแล้วพระองค์ถามว่าบุตรของนายควันช้างเธอชอบข้อไหนพระนางชอบข้อไหนถ้าตามความคิดความเข้าใจของกล้าของผมว่าหนึ่งของกล้าผมว่าการทำประโยชน์ของตนบ่ให้เดือดร้อนและทำประโยชน์เพื่อผู้อื่นไม่ให้เดือดร้อนครับท่านเจ้าเพราะว่ามันจะทุกข์ครับผมทำตนคือตัวเอาข้างเคียงบ่ให้เดือดร้อนและกระทำตัวให้ผู้อื่นไม่ได้เดือดร้อนครับท่านพระคุณเจ้าเฮาก็จะถ้าว่าบุคคลเฮาเนี่ยทำตนให้เดือดร้อนทำตนให้เดือดร้อนเฮาก็จะหาได้ต่างๆนานาอย่างเช่นบางครั้งบางคราวเฮาจะเอาสิ่งนั้นสิ่งนี้ในเมื่อว่าเฮาก็สามารถที่จะทำได้แต่กลับไปใจคนอื่นไปเอามาให้เฮาแต่คนอื่นก็ทำมาได้เหมือนดั่งใจตามที่เราปรารถนามันก็ทำให้คนอื่นนั้นเดือดร้อนตัวเนาะครับไปทำความเดือดร้อนให้กับคนอื่นครับท่านพระคุณเจ้าเพื่อประโยชน์ของตนเองทำผู้อื่นให้เดือดร้อนมันประกอบในการทำตนให้เดือดร้อนอันนี้ก็เช่นเดียวกันก็คือบางครั้งบางคราวกับปีน้ำป่าเฮาหม่มีเฮาไปเดือดร้อนข้างบ้านอย่างนี้เป็นต้นเนาะไปเบียดเบียนคนอื่นเบียดเบียนเพิ่มทำให้คนอื่นเดือดร้อนประการที่3ก็คือเอา2ข้อที่กล่าวมาข้างต้นเอามารวมกันก็คือมันอยู่ไปมันก็โลกหลวงพ่อพระครูนี้เป็นคนโลกครับหลวงพ่อใหญ่ของเราตลอดถึงครูบาอาจารย์เพราะนั้นในที่นี้เนี่ยนายเปสาก็ได้ว่าผมชอบข้อที่4เฮาอู้แบบภาษาบ้านๆของเราเนาะพระพุทธเจ้าตรัสกับพระวิสุว่าโอ้นายเปสายังผู้ในธรกะลูกของนายคนช้างนี่หมาหน้าจะปีไปเถื่อเนาะมาหน้าจะปิดไปเถื่อเพราะว่าสิ่งที่นายเปสาจะได้รับประโยชน์อย่างมากกว่านี้แหมเพราะนั้นต่อวันพุธว่า
เวลาบ่ค่อยมีกับท่านพระคุณเจ้า เจ้าหมดกันเดียวจะอนุโมทนาที่ ครับ เพื่อ ผ ให้ ม หอม ก็ กัน มอบกำลังดีเนาะท่านเจ้าเป็นผู้กระต่อแห่งกรรมนะท่านเจ้าครับขอกราบแต่ไพศาลในเมตตาธรรมท่านเจ้าด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง ขอความสุขความเจริญญาติธรรม ผู้สนใจในธรรม ผู้ศึกษาธรรมร่วมกัน ขอให้มีความสุขความเจริญทั่วหน้าถึงกันนะครับ เจ้าเอาละโยมพ่อโยมแม่ วันที่15นี้มีทำบุญตันกฐินเด้อพระตู้เจ้าก็ได้ทาสีไป ขออนุโมทนาศรัทธาญาติโยมที่ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพทำบุญกฐินสามัคคี มีคุณป้อจรัสพรหมเสนบ้านดอยหล่อ300ปุญญาบารมี กลุ่มดอกอัญชันสารพี250ปุญญาบารมี และกับแม่ทองคำที่พงคำบ้านเสาหินสีบัวบานลำปูน200ปุญญาบารมี เป็นนิยายหรือว่าเป็นชาดก เรา สันดอนชาดก มี ทายาสัตยาโยมที่อยู่ต่างนอก แม่สุภรัตน์ จัดกระจายกันอยู่ ลิ้มยิ้มแหม500ปุญญาบารมี กินปลาบางพ่องก็กล้วยทอด วันนี้กล้วยทอด พี่อ้ายทอง ลำๆ สุข นะหลวงปู่ได้ 1,500ปุญญาบารมี ทำกล้วยทอดนะ ลูกหลาน กล้วยทอด แม่ ล้ำเนื้อสถาน วิตา ละสัญญาณหลักครัง อ่า เริ่มต้นขึ้นแล้วพร้อ ปันแม่ ที่ โจ้ จะเข้าสู่พิธีทางศาสนา แถม500 เป็น ปุญญา ลำดับบ ารมี ลำดาไปเนาะ แม่วิ ตอนนี้หลวง ตา ปู่ ภูค พระครูปฏิ ำปัน พั แม่ นธ์ โจ้ ธรรมทิน 500ปุญญาบารมี หลวงพ่อ แม่ ใหญ่ พอง ข พัน ศรัทธาญาติโยมก็ต้อนรับปฏิสัมพันธ์ 100ปุญญาบารมี ครูบาอาจารย์ที่ได้นิมนต์เปิด ที่ มาแสด ได้ ง ร่วมทำบุญแม่อารีสดับ100ปุญญาบารมี แต่เดียวก็นานเนอะ พี่ปัทมาเสืออิ่ม1,500ปุญญาบารมี ถ้าพร้อมแล้วก็เข้ามา ก็ขออนุโมทนา อยู่ตั้งลูก บุญ ก็ได้ถ้ามี และ ไม้ คุณโยม ก็ ส จะ ม ได้ หวัง ส่งใบให้กัน 1,500ปุญญาบารมี ลำดับพิธี แล้ว เริ่มต้นพิธีเวลาต่ มี อใด โยม ตอนนี้ก็จะได้ถ่ายทอดไปโดยเนื่อง โยมปี่เนาะ ถ้า1 ทุ่ม แม่ประกายพึกษ์ส่งมา ดังฝ่ายถ่ายทอด ดอก เนอะ กลุ่มดอกอัญชัน ลูกตุตะวัน 250ปุญญาบารมี พร้อมประมาณ1 ทุ่มนะตอนนี้18 เอาละโยมพ่อโยมแม่ 47 นาที ท่านผู้ฟัง 19 นาฬิกาก็จะเข้าราย ที่ การเป็นทางการ รับ จากนั้น ฟังอยู่ ก็จะเริ่มประกอบพิธี โยม ในการเทศน์ พี่ ธรรม สาว จัดในค่ำคืนนี้ ตอนนี้ถ่าย ตั แล้ว ง กันตั้ง YouTube ถ่ายแล้วก็ตั้งอัน เรียกกัน วิท เด้ ยุ อ ตั้งเครือข่าย ขออนุโมทนาบุญตัวเนาะ ออก ที่ ไป ได้ เรื่อยๆเลย ร่วม เนอะ ทำบุญกัน ไป เป็น รื่อยๆ เจ้าภาพ อ่ะ ในการ ก็ สร้าง กดตัวที่ตะกี้ ใน ให้เนอะ ทำ ลู บุ ก ญ นะ กฐินสามัคคี ตัว ต ดำ ลอด นั่น จน น่ะ ถึงเป็นเจ้าภาพสี เนาะ เอาปอนก่อนเด้อแล้วก็อู้กันเนาะ แม่ที่อยู่ข้างนอกท่านหนาวเข้ามา แม่วัดลี บางห้อง เกษมพันธ์ ไฟมีเนอะได้ดังไฟ 200ปุญญาบารมี เข้ามาแต่ ปอก ใน คามเขียวงาม200ปุญญาบารมี ตอนกลางวันก็ กันเด้อกันเด้อเอาปอนก่อนแม่ อุ่นเนาะเข้าท่าดีเนาะ กลางวันเข้าเย็นไหนแม่แต่กลางคืนนี่เป็นอุ่นนะ เด้อเอาปอนก่อนเด้อ ไว้เจ้าท่าน เจ้า อัน ก็เป็น 221นะกับเจ้า ได้รับความร่วม เอา ไม้ร่วมมือ 221 จาก เนาะ ศรัทธาญาติ จ้า โยม จ้า เจ้า เอาปอนก่อนเด้อ ปู่เนาะ อ้าว งาน ยะถาปาริวาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะ จัดเทศมหา อิโตทินังเปตานังอุปกา มัน ป ก็ เต ง่อม เอ วะ ชิ เนาะ ตังปัน อัน เท นี้ ตัง จั จั ด มหังยิ งาน ปะ แต่ เม ละครั้ วะ งแต่ละคราวที่หลวง สมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนราโสยถามานิโชติราโสยถา อายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยาสวัตโกภรวัตโกวันวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพะ ตอนนี้เปิ้น ทุกขโรคาพยาเวราโสกาสันตุจุปัทวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตสสะจยันสิทธิธานัง
ไป ราภาสุธีพระพยังสุขังพรังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุธิจยสสาวสาจายุจาชิวาสิทธิภวันตุเตสพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสันตุมาเตภวตวันตรโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาเสริสานิจังพุทธาปัจจายโนจตารโอธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังพระรังอนุโมทนาที่ฟังต่างเฟซบุ๊กมีแม่ทองคำที่ สถาวันผูกนี่จะได้ฟังเปิดถอดรหัส อนุโมทนา อาตมา แล้วมีคนโยมยินสม สันดรชาดกเนี่ย รับฟังอยู่ เป็นเรื่องเป็น แม่ ราวออก บัว มา เฉลียวรับฟังอยู่โยมปีวาสนากันทวีรับฟังอยู่ขออนุโมทนาคนโยมกันที่กาโยมแม่เนาะการที่การับฟังอยู่พระอินทร์สมร่วมทำบุญแหม500บุญญาบารมี เข้ามาใน นั่นก็ขอพิมพ์ชื่อเต็มนะคำเพราะว่าเป็นภาษาอังกฤษเนาะอนุโมทนาบุญตัวเด้อที่ทำบุญตันกฐินโอนเข้าบัญชีต่างบัตรก็มีที่ต่างหน้า Facebook เรียบร้อยเนาะชมพ่อโยมแม่ท่านได้ที่จะโทรศัพท์มาอู้จากันสามารถโทรเข้ามาอู้จาสนทนาธรรมกันได้เด้อที่เบอร์โทร063-163-9950 จมพ่อโยมแม่ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลตันกฐินก็ทำบุญตามกำลังของเฮาเด้อถ้าเฮาบ่มีก็บ่เป็นหยังขอมีจิตใจเป็นบุญกุศลขอมีศีลมีธรรมอยู่ในจิตในใจก็ถือว่าเฮาได้ทำบุญแล้วโทรเข้ามาได้063วันพุธก็จะได้ฟังเต็มเหนียวเนาะวันนี้ก็จะเป็นต้นกันเปิ้นเนาะศรัทธาญาติโยมกาถาพันนี้เป็นต้นมันเป็นต้นเทวดาอยู่บนสวรรค์ก่อนที่เปิ้นจะขอลงมาเกิดในเมืองมนุษย์ได้ขอพร10ประการนะพร10ประการของนางพุทธดีมีไออย่างพ่องข้อที่หนึ่งเป็นว่าขอให้ข้าเจ้าจะได้อยู่สบายในเมืองศรีพีราชนี่นะขอให้ข้าพเจ้าได้อยู่เมืองศรีพีราชโดยความสุขสบายเป็นธรรมดาของปุถุชนต้องการความสุขความสบายศรัทธาญาติโยมทั้งหลายข้อที่สองปอนของนางพุทธดีขอให้ฉันมีตาดำวะตาเนื้อนะขอให้มีคิ้วดำลิ้นดำขอให้มีนามว่าพุทธดีให้มีโอรสเหมือนกับตนนี่ให้มีท้องผ่านนูนเหมือนสาวขอให้มีฐานงามขอให้มีผมดำสนิทขอให้มีผิวละเอียดและก็10สามารถปลดปล่อยนักโทษได้คือมีอิสรภาพทางใจเช่นการให้อภัยเป็นต้นพระพร8ประการที่พระเวสสันดรรับจากพระอินทร์อันนี้ก็หมายถึงอย่างวันผู้เปิ้นจะถอดรหัสให้ฟังเนื้อศรัทธาเปิ้นจะถอดรหัสให้ฟังจะมีครูบาอาจารย์พระนักเทศน์ในเครือข่ายคลื่นสีขาวของเฮาท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีท่านอาจารย์พระมหานพดลสุวรรณเมธีท่านอาจารย์พระสาธิตธีระปัญโยซึ่งส่วนใหญ่ก็คือพระนักเทศน์ติดเทศน์ในคลื่นสีขาวติศรัทธาญาติโยมได้ติดตามรับฟังมาโดยตลอดขณะนี้ทางวิทยุวัดฝายหินแล้วก็ช่องทางของทาง YouTube ก็ได้ทำการถ่ายทอดสัญญาณภาพสัญญาณเสียงไปออกอากาศให้พี่น้องตังเจียงใหม่ตังเจียงไฮ้ตังลำปางลำปูนค่ำคืนนี้ทราบว่าท่านอาจารย์พระครูอภิวัตร
จะเมตตาลิงก์สัญญาณเชื่อมสัญญาณจากลิงก์ของอาตมาภาพไปออกที่คลื่นสีขาวโดยศรัทธาแสดงว่าพี่น้องตั้งบ้านเนาะในครอบครัวคลื่นสีขาวที่อยู่ตั้งบ้านตั้งจองจะได้สดับรับฟังการเทศน์ในค่ำคืนนี้ไปพร้อมกันกับพี่น้องศรัทธาที่อยู่ที่วัดม่อนจอมพอของเฮานี่ตัวเนอะวันนี้ก็มีกิจกรรมสำคัญศรัทธาพี่น้องที่อยู่ตั้งบ้านตั้งจองโมทนาไว้สาเอาเนอะตั้งอกตั้งใจตั้งอกตั้งใจฟังด้วยกันไปถ้าใครอยากจะร่วมบุญร่วมกุศลเป็นเจ้าภาพการเทศน์แต่ละการฟังอยู่ตั้งบ้านก็ทำได้คืนก่อนได้ยินหลวงปู่ได้อู้กับศรัทธาญาติโยมว่าบายากนะถ้าจะฟังเทศน์มหาจารย์แล้วก็อยากจะถวายกันเทศน์ถวายกันเทศน์ท่านก็จำเอาว่าท่านเกิดปีใดหรือว่าจะทุกกันก็ได้เป็นเจ้าภาพด้วยเปิ้นมีบาท2 บาทสลึง50 20 บาท100 บาทเอาใส่เลยเอาดอกไม้เอาสวยมาใส่เอาใส่จานหั่นแล้วก็ปูจากันทำเวลาเปิ้นเทศน์เสร็จแล้วก็เอาถวายที่พระพุทธพระประธานที่เฮาสวดมนต์ไหว้พระอยู่ที่บ้านที่จองของเฮาจากนั้นก็วันที่ไปวัดก็เอาไปถวายที่วัดเอาไปเป็นการน้ำกับไฟที่วัดวาที่ไกลบ้านท่านอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะศรัทธาญาติโยมเนาะก็เอื้อประโยชน์ให้กับทั้งคนที่อยู่ทั้งบ้านเปิ้นอยากจะทำบุญโดยแต่ว่าบัดได้มาที่นี่ก็ปูจาเป็นการเทศน์ได้ปูจาการเทศน์การทำได้เนาะตอนนี้ใกล้เวลาที่จะประกอบพิธีทางศาสนาแล้วเนอะจะมีการไหว้พระหับศีลเสียก่อนจากนั้นก็จะถ้าองค์ที่แสดงพระธรรมเทศนากันแรกมาก็จะได้กราบนิมนต์ขึ้นแสดงพระธรรมเทศนาเลยเนอะไหว้พระสวดมนต์ทำวัดก่อนเนาะในช่วงนี้พี่น้องตั้งบ้านเพิ่นก็ทุ่มครึ่งเนาะ1 ทุ่มครึ่งเนาะโอเค1 ทุ่มครึ่งตอนนี้ก็จะขออนุญาตจัดรายการไปตั้งลำปางก่อนเนอะศรัทธาญาติโยมทุ่มครึ่งนี้ก็จะได้เข้ารายการที่นี่เนาะตอนนี้ก็รอตั้งศรัทธาพร้อมแห่มสักน้อยก่อนเพราะว่าหลายท่านหลายคนก็กำลังเดินทางมาก็มีหลายท่านหลายคนก็มาถึงแล้วเราก็รอกันกำเนิดศรัทธาอีปอยอีแม่ตั้งหลายตอนนี้จะขออนุญาตเข้ารายการไปลำปางบอกพี่น้องทางลำปางให้เตรียมตัวเฮียก่อนกันเดียวจะได้ฟังเทศน์มหาจารย์ด้วยกันจะได้ฟังธรรมวัดสวดมนต์ด้วยกันตั้งปุ้นก็สามารถอันนี้ได้เนาะรับฟังกันได้ตอนนี้สัญญาณไปลำปางสัญญาณเข้าลำปางก่อนเนอะโอ้นี่ปิดไปตอนนี้ก็จะขออนุญาตเช็คเสียงไปลำปางถ้าลำปางพร้อมแล้วก็จะได้ออกอากาศนะพร้อมกันซึ่งตอนนี้ตั้งในส่วนของการพิธีตรงนี้เนาะก็จะมีการทำวัดสวดมนต์เย็นก่อนเมื่อตั้งคณะครูบาอาจารย์ที่ทำวัดสวดมนต์ไหว้พระหับศีลแล้วครูบาอาจารย์เดินทางมาถึงองค์แสดงพระธรรมเทศนาเดินทางมาถึงก็จะได้ประกอบพิธีในเรื่องของการเทศน์เนาะจะเทศน์ผูกได้ก่อนคงจะเป็นคาถาพันเนาะซึ่งในค่ำคืนนี้จะมีคาถาพันแล้วก็เทศน์มาลัยต้นมาลัยปลายนะอันนี้จะเป็นธรรมที่เปิ้นนิยมเทศน์ก่อนศรัทธาญาติโยม
เดี๋ยวจัดนี่ไปเลยกันครับเอาตอนนี้ครับขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัยแก้วเจ้าสามประการน้อมเอาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้าคุณพระอรหันตเจ้าอริยสงฆ์เจ้าจุตนจุองค์ได้เมตตาแผ่ปารมีมาเป็นนวโลกุตรธรรมปกเกล้าเกศาโปกห่มรักษาครูบาอาจารย์พระมหาเถระพระเถรานุเถระเพื่อนสหธรรมิกสหพรหมจารีทุกรูปทุกองค์ปกห่มรักษาศรัทธาสาธุชนคนดีคนเฒ่าคนแก่อีพ่ออีแม่ทั้งหลายที่ติดตามรับฟังรายการสารธรรมยามค่ำตั้งสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางซึ่งออกอากาศจากวัดบุญญาวาสวิหารพระอารามหลวงโดยทีมงานสถานีวิทยุซึ่งก็มีดร.จิรศักดิ์ปันลำผู้อำนวยการสถานีน้องแอมพัชริยาฟองจันตาเจ้าหน้าที่สถานีน้องนัทสถาพรสุตาคำน้องดิวอนุพงษ์ตาจินะซึ่งก็เป็นช่างเทคนิคดูแลควบคุมการออกอากาศของสถานีทุกวันทุกเวลาล้วนแต่เป็นจิตอาสาบ่ได้มีค่าจ้างรางวัลทั้งนั้นก็ขออนุโมทนาบุญกับจิตใจอันดีงามของทีมงานสถานีวิทยุ 106.50 เมกะเฮิรตซ์ขณะนี้ในคลื่นสีขาวบ่แน่ใจว่าทางครูบาอาจารย์ลิงก์สัญญาณเชื่อมสัญญาณเกาะสัญญาณไปทางเชียงใหม่แล้วยังเนาะสถาถ้าได้เกาะไปทางเชียงใหม่แล้วก็จะได้ฟังพร้อมกันไปซึ่งถ้าคงประมาณสักทุ่มกว่าเนาะสัญญาณทางเชียงใหม่ก็จะได้เชื่อมสัญญาณเกาะสัญญาณไปแต่ตอนนี้ก็จะเป็นที่สถานีทางจังหวัดลำปางของเฮารับสัญญาณอยู่วันนี้วันที่17เนาะสถาญาติโยมอาตมาภาพก็ได้มาจัดรายการนอกสถานที่อีกครั้งหนึ่งอีกวันหนึ่งมาจัดรายการที่วัดม่อนจอมพอที่เวียงปะเป้านะจังหวัดเชียงรายซึ่งศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่ติดตามรับฟังรายการในคลื่นสีขาวของเฮาก็จะทราบจากครูบาอาจารย์หลายรูปหลายองค์โดยเฉพาะหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินก็จะได้แจ้งศรัทธาญาติโยมให้รับทราบตลอดว่าจะมีการตั้งธรรมหลวงที่ม่อนจอมพอในวันที่17 18 17วันเริ่มแรกเนาะก็เริ่ม 19 นาฬิกา 19.30 นเป็นต้นไปมีการทำวัดสวดมนต์ไหว้พระหับศีลหลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นการเทศน์ตามลำดับไปคืนนี้จะเทศน์3 ภูกนี่นะนี่หลวงปู่ได้แจ้งไปแล้วศรัทธาญาติโยมที่อยู่ลำปางก็คงจะรับทราบแล้วว่าจะมีงานเทศน์หรือว่าตั้งธรรมหลวงที่ม่อนจอมพอแห่งนี้ก็มีศรัทธาเท่าแก่อีพ่ออีแม่บ้านเฮาเจ้าลำปางได้ให้หอมบุญมากับงานตั้งธรรมหลวงปีนี้หลายท่านหลายคนที่แจ้งผ่านมาตั้งหลวงปู่หลายท่านหลายคนแจ้งผ่านหอมบุญร่วมบุญมาตั้งอัตมาภาพก็ได้ดำเนินการจะได้นำซองที่ศรัทธาญาติโยมฝากมาตลอดถึงได้โอนเข้าบัญชีมาได้จัดการเขียนใส่ซองนำส่งให้กับหลวงปู่ต่อไปเนอะเอาศรัทธาญาติโยมที่พี่น้องที่รออยู่เพิ่นว่าเข้ารายการแล้วท่านอาจารย์บ่ได้จะปาสวดมนต์เตรียมตัวเนอะกราบพระพร้อมกันกราบ1พุทโธเมนาโถกราบ2ธัมโมเมนาโถกราบ3สังโฆเมนาโถอิมินาสกาเรนะพุทธังอภิปูชยามิอิมินาสกาเรนะธัมมังอภิปูชยามิ
อิมินาสการเอนะสังฆังอภิปูชยามิอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิกราบสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกราบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสารนังกัจฉามิธัมมังสารนังกัจฉามิสังฆังสารนังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามิอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปานาญิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุขะลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปะหุนายโยทักขินายโยอัญชาริกะระนิโยอนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสาติกับพระพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งเน้อศรัทธาทั้งหลายกราบหนึ่งพุทธังวรันตังสิระสานะมามิกราบสองธัมมังวรันตังสิระสานะมามิกราบสามสังฆังวรันตังสิระสานะมามิศรัทธาญาติโยมไหว้พระสวดมนต์ทำวัดเรียบร้อยแล้วลำดับต่อไปก็จะได้นำเรื่องราวดีๆสื่อสารผ่านทางสถานีวิทยุไปถึงบ้านถึงจองของศรัทธาพี่น้องตั้งหลายผ่านทางเครือข่ายคลื่น 106.50 เมกะเฮิรตซ์ยินดีต้อนรับศรัทธาทุกท่านทุกคนสู่รายการสารธรรมยามค่ำดำเนินรายการโดยอาตมาภาพพระมหาสมชาติชาตะปัญโยวัดบรรพตสถิตอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
ศรัทธาอีพ่ออีแม่ตั้งหลายวันมานี้หลังจากออกพรรษาแล้วจัดรายการบ่ได้อยู่ที่ไหนเป็นหลักเป็นแหล่งซากวันเนาะคืนที่ผ่านมาตะวันนี้จัดที่วัดสันขยอมตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นวัดที่ครูบาอาจารย์เพิ่นมีกฐินในวันนี้ตะวาก็ได้เดินทางมาจากลำปางถือโอกาสมาจัดรายการที่วัดของท่านอาจารย์อูเอิญเจิญจวนบอกบุญหือศรัทธาญาติโยมตั้งเชียงใหม่ตั้งลำปูนตั้งลำปางบางส่วนได้มาห่วมบุญหอมบุญมากินมาทานกับพระอธิการแจ้งสุทธิจิตโตซึ่งเป็นสมภารเจ้าอาวาสวัดสันขยอมเนาะวันนี้ก็ได้ตานกฐินเป็นที่เรียบร้อยมีครูบาอาจารย์ท่านพระครูสาธุกิจจานันท์ไปเป็นประธานสงฆ์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมท่านอาจารย์เริ่มนะอีกหลายรูปหลายองค์ก็ไปฉลองศรัทธาของพี่น้องศรัทธาวัดสันขยอมแล้วก็พี่น้องศรัทธาจากหลายที่หลายแห่งเปิ้นมาคณะกฐินเปิ้นมาจากกรุงเทพมหานครตยศรัทธาญาติโยมวันเสร็จงานจากตังลำตีดอยหล่อเรียบร้อยอาตมาภาพก็ได้เดินทางมาที่วัดม่อนจอมพอมาถึงใกล้จะค่ำแล้วศรัทธาญาติโยมสัก5 โมงปลายจะ6 โมงแล้วเนาะก็ได้มาติดตั้งเครื่องมีทีมงานล่วงหน้ามาก่อนแล้วทีมงานของท่านอาจารย์ตุปิหนุ่มตุปิตะวันซึ่งเป็นทีมถ่ายทอดสดของวัดฝายหินได้เดินทางล่วงหน้ามาติดตั้งเตรียมความพร้อมตั้งเครื่องถ่ายทอดตั้ง YouTube เครื่องถ่ายทอดตั้งสถานีวิทยุเพื่อจะบริการให้ศรัทธาญาติโยมที่เปิดฟังรายการอยู่ต่างบ้านได้ติดตามสถานการณ์ได้ติดตามการทำงานของครูบาอาจารย์ในการตั้งธรรมหลวงที่วัดม่อนจอมพอของเฮาในวันนี้และวันพรุ่งนี้ศรัทธาอีพ่ออีแม่ทั้งหลายที่ฟังอยู่ต่างบ้านต่างจองเนอะต่างจังหวัดลำปางหลายท่านหลายคนก็รู้จักกับหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินเป็นอย่างดีวันพรุ่งนี้น้องสาวอาตมาภาพเนาะอยู่บ้านหนองยางน้องบุญที่ราโยธาจะเอาหงตาลมาโดยจะมาเป็นเจ้าภาพกันเทศกับหลวงปู่โดยวันพรุ่งนี้เปิ้นจะเอาหงตาลจิ้น1มาอิวะสถาโทรบอกเฮือตุปีเปิ้นตะวาแล้วเนาะก็ยินดีต้อนรับเนอะถ้าฟังรายการอยู่ก็พบปะกันวันพรุ่งนี้ศรัทธาญาติโยมอีพ่ออีแม่ที่ฟังอยู่ตั้งเวียงป่าเปาวันนี้บ่ได้ถ่ายทอดสดให้ดูนะอาตมาบ่ได้ไลฟ์สดตัวนะวันนี้ปกติอีพ่ออีแม่ที่ฟังอยู่ตั้งเวียงป่าเปาตั้งไลฟ์สดเนี่ยหลายท่านด้วยกันโยมแม่จีรพันธ์หมู่ป้อโยมแม่สีทอนเปรมจิตตั้งชัยประการโยมแม่จงดีเชื้อกันทาตั้งเมืองฝางพี่น้องตั้งฝางก็ฟังกันเยอะตั้งเชียงใหม่ที่ฟังจากตั้งไลฟ์สดก็เยอะวันนี้บัดตันสกรรมสตาบัดได้ไล่คือพอก็คิดว่าคงจะทราบกันแล้วเนาะวันพรุ่งนี้ตั้งโยมแม่จงดีก็จะเดินทางมาทราบว่าจะมามีงานจัดตั้งเมืองฝางหลายงานด้วยกันเนาะจะว่ายังไงกันยังบ่แน่นอนจะแบ่งไปตั้งใดกันพ่องก็ยังบ่แน่ใจตอนนี้มีที่วัดม่อนจอมพอนี่ก็มีศรัทธาญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินหลวงปู่ดอยอยู่แถวเวียงป่าเป้าอยู่แถวเชียงไฮ้เชียงใหม่แถวแม่ริมแม่แตงเนอะตะกี้หันแวบน้องสาวน้องพันนิตาพรหมมินทร์ซึ่งวันก่อนได้เป็นเจ้าภาพเป็นประธานกฐินที่สถาบันธรรมาภิวัตรเนาะวันนี้ก็ปาลูกหลานปาญาติพี่น้องมาฟังเทศน์โดยแล้วก็ทราบว่าจะมีการนำลูกหลานที่เปิ้นเฮียนฟ้อนเฮียนนาฏศิลป์เนาะจะมาฟ้อนผาติดอีกกันเนาะฟ้อนผาติดปูจากุลพระพุทธพระธรรมพระสังฆเจ้าตีนาลานพระธาตุม่อนจอมพอของเฮาที่นี่สักคงจะเป็นสักช่วงของการ
ก่อนจะแสดงพระธรรมเทศนาหรือว่าหลังจากเทศนากันแลกจบก็บ่แน่ใจก็เดียวก็จะพอพิธีต่อไปแต่ศรัทธาญาติโยมที่ฟังอยู่ทางบ้านถ้ามีการถ่ายทอดอย่างลำปางเนาะถ้าถ่ายทอดก็คงจะเป็นคลื่นของคุณดารุณีที่จะเชื่อมสัญญาณก็สัญญาณออกอากาศไปทางลำปางแต่ถ้าภัยมีโทรศัพท์เนอะศรัทธาอันอยากจะพอที่เปิ่นถ่ายทอดเตียนเวียงปะเป้าที่วัดม่อนจอมพอเข้าไปพอใน YouTube ได้เลยเนอะใน YouTube จะพิมพ์ว่าวัดฝ่ายหินอีกก็ขึ้นละศรัทธาขึ้นใน YouTube ว่าตั้งธรรมหลวงวัดม่อนจอมพอก็ใน YouTube ก็จะพอสามารถพอได้เป็นการถ่ายทอดสดจนจบพิธีนะศรัทธาจนจบพิธีในค่ำคืนนี้ตอนรับบ่ต้องถ่ายทอดเนาะ มหูจะถ่ายทอดอย่างนะก็จบพิธีการเทศน์ในค่ำคืนนี้ก็จะพักผ่อนกันก่อนวันพรุ่งมาเจ้า5:30ก็จะตื่นมาฟังธรรมกันยาวไปเลยศรัทธาเป็นกันไปจนจบ13กันแล้วก็มีการบรรยายพิเศษโดยครูบาอาจารย์ที่จัดรายการในคลื่นสีขาวหลายรูปหลายองค์ที่จะมาเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนาโดยที่จะมาเป็นองค์เสวนาเสวนาถอดรหัสรหัสนี่ก็คือสิ่งที่เปิ่นเอาซ่อนไว้รหัสสถาก็คือสิ่งที่เปิ่นซ่อนไว้ในเวทสันดรชาดกหรือว่าธรรมหลวงที่เปิ่นเอามาเทศกันเนี้ยมันมีหลายอย่างที่เปิ่นซ่อนไว้ตั้งในหันสถามีเปิ่นเรียกว่าเป็นปริศนาธรรมหลายๆอย่างเนาะที่เปิ่นเอามาประพันธ์เป็นเรียกว่าเป็นนิยายอีกว่าได้เนาะเป็นธรรมนิยายเกี่ยวกับเวทสันดรชาดกเนี่ยซึ่งแม้กระทั่งตัวละครนะสถาอย่างหมา32ตัวนั้นอันนั้นก็แสดงถึงเรื่องของกิเลสอย่างต่างๆของคนเฮานะพุทธดีเนี่ยแม้กระทั่งชื่อของพุทธดีนี้พุทธดีก็คือภัสสะนั่นเองสถาสัญชัยนี่ก็คือสัญญาเป็นปริศนาธรรมที่ซ่อนอยู่ในตัวละครฮะวันพรุ่งนี้เราก็จะมาฟังเปิ่นถอดรหัสเป็นอย่างใดศรัทธาที่ฟังอยู่ทางบ้านก็จะได้ฟังไปตัวเนอะไผ่ที่มาได้มาตันบ่อยากจะพลาดโอกาสนี้พอดีว่าจังหวะว่าวันพรุ่งนี้บ่มีงานกฐินบ่มีงานพระป่าบ่มีงานสลากตีหมู่บ้านของเฮาอยากจะปาป่อปาแม่มาฟังเทศน์มหาชาติตีม่อนจอมพอก็ขอเจริญปอนเนอะศรัทธาญาติโยมตังหลวงปู่และก็คณะศรัทธาพี่น้องวัดม่อนจอมพอของเฮายินดีต้อนรับสายบุญทุกท่านทุกคนที่จะมาฟังเทศน์ด้วยกันสถานที่กว้างขวางเนอะบัดต้องเตรียมกับข้าวกับปลามาโรงทานมีเยอะศรัทธาญาติโยมมากินข้าวกินปลาด้วยกันที่นี่หรือว่าบ่มั่นใจเนาะก็มากินข้าวด้วยกันที่นี่ก็ห่อน้ำพริกพักหนึ่งมาโดยก็ได้ถ้าบ่ตำน้ำพริกขี้ขั้นตำก็จีปลาทูสักตัว เอามาโดยเนาะมาโดยเอามาแอวหากันเนาะตอนนี้ครูบาอาจารย์ทยอยกันมาตะกี้หันแวบเป็นครูบา40,000นะครูบา40,000ก็เป็นถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ที่มีชื่อเสียงเนาะที่เวียงป่าเป้าของเฮานี่เป็นท่านพระปลัดนะของหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าเดินทางมาถึงแล้วตอนนี้นะศรัทธาอีพ่ออีแม่ตั้งหลายใครที่อยากจะปูจาทำปีเกิดของตัวเก่าเนาะก็ประสานงานมาเนอะประสานมาที่ตั้งหลวงปู่ได้หรือว่าท่านอาจารย์อีแม่บ่มีเบอร์โทรของหลวงปู่นะจะโทรหาท่านอาจารย์ได้ก็มีปัญหาอย่างแต่ว่าต้องหลังจากที่อาตมาจัดรายการแล้วก่อนเนอะถ้าโทรมาช่วงนี้อยู่ในรายการอยู่นี้มันบ่สะดวกที่จะจดนั้นจดนี้นะศรัทธาญาติโยมตั้งหลายแล้วก็งานของหลวงปู่นี้วันที่17วันนี้วันที่18วันพรุ่งนี้ทั้งวันแล้วก็วันที่19วันที่19นี้ก็จะเป็นงานกฐินเนอะ
กฐินที่ม่อนจอมพ่อที่นี่ศรัทธาญาติโยมศรัทธาอีปอยอีแม่ทั้งหลายโอ้อยากจะห่วมบุญหอมบุญกับหลวงปู่ฟังธรรมจากหลวงปู่มาเมินมีกินมีตานมีการมีงานยังบักเคยได้ช่วยเปิ่นกำเตือก็สามารถโอนปัจจัยผ่านมาทางบัญชีเข้ามาที่บัญชีของม่อนจอมพ่อได้เนาะศรัทธาญาติโยมตอนนี้ถ้าตังในวิหารเนอะถ้าตังในวิหารพร้อมแล้วก็สามารถสื่อสารมาถ้าตังวิหารเพิ่นเริ่มพิธีแล้วเนาะเริ่มไหว้พระสวดมนต์หรือว่าเริ่มมีครูบาอาจารย์ที่ในวิหารได้สนทนาปราศัยก็จะตัดเสียงจากตรงนี้ไปฮับสัญญาณจากในวิหารออกอากาศไปเลยเนอะครูบา40,000พร้อมและสามารถเริ่มได้เลยเนอะตังในตังในก็มีไม้อยู่เนาะเช็คไม้ได้เลยเนอะตังไม้ถ้าตังในยังบ่พร้อมก็จะขายยาไปสักกำนะ ก็จะมีงานของหลวงปู่ก็จะจบในวันที่19เนอะศรัทธาคือเป็นกฐินในวันที่19ส่วนของครูบาอาจารย์รูปอื่นๆในจังหวัดลำปางที่จะมีกฐินก็คือวันที่19นี้นะของท่านอาจารย์พระมหาธนาวุฒิญาณโสภโนวัดไร่รัศมีธรรมแล้วก็ตุปีเก๋นะวัดบันห้วยแหนวันที่19ตุปีแวงวัดทุ่งตองก็19เหมือนกันส่วนของท่านอาจารย์เสน่กาหลงวันที่23วัดของอาตมาภาพที่อาตมาภาพไปจำพรรษาอยู่คือวัดบรรพตสถิตวันที่25ศรัทธาญาติโยมเจ้าลำปางของเฮาก็พอว่าโอ้ไกลที่ไหนไกลวัดใดจะไปร่วมบุญร่วมกุศลกับเปิ้นก็สามารถไปได้เลยเนอะไปหอมกินหอมตานวันที่19ปะกันกับอาตมาภาพที่วัดไร่รัศมีธรรมก็จะไปช่วยงานของท่านอาจารย์พระมหาธนาวุฒิญาณโสภโนซึ่งก็เป็นครูบาอาจารย์ที่สอนอยู่ในวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ทองสุมังคโลนะหรือว่าพระพรหมยานเถระศรัทธาญาติโยมแล้วก็มีงานกฐิน300กองเนื้อศรัทธาญาติโยมไผ่ที่อยากจะทำบุญกฐิน100 วัด100 วาเนื้อศรัทธาเปิ้นบอก9 วัด9 วาก็ถือว่านักแล้วอันนี้นักกว่า9 วัดนะศรัทธาเพราะว่า300 วัดก็มีศรัทธาญาติโยมแจ้งความประสงค์ว่าท่านอาจารย์อีแม่จะไปเนี่ยมันไปตังใดก็นะก็ไปตังจอมตองไปตังดอยหล่อนั่นแหละศรัทธาไปตังดอยหล่อเนาะผ่านอำเภอดอยหล่อจะเข้าสู่จอมตองก็มีวัดม่อนฤาษีอยู่ข้างทางนะศรัทธามีพระพุทธรูปสีขาวองค์ใหญ่ตั้งงานอยู่หน้าวัดหันศรัทธาญาติโยมอยู่หนทางก็จะหันอันนั้นแหละคือวัดม่อนฤาษีเมื่อไปถึงแล้วนะศรัทธาก็สามารถไปร่วมใส่บาตรของวัด300 วัดที่เป็นกฐินตกค้างที่ม่อนที่วัดม่อนฤาษีได้อันนี้ตอนนี้เสียงกองเริ่มประโคมแล้วศรัทธาจบเสียงกองเนอะทางในวิหารก็จะเริ่มประกอบพิธีในการไหว้พระสวดมนต์ก่อนที่จะมีการไหว้พระหับศีลก็มีการประโคมเหี่ยกัมก่อนเนาะศรัทธาเสร็จจากไหว้พระหับศีลเรียบร้อยก็จะเป็นการแสดงพระธรรมเทศนาในวันนี้ก็จะมี3ผูกด้วยกันตอนนี้ครูบาอาจารย์ที่รับนิมนต์มาเทศในวันนี้ก็ทยอยเดินทางมาถึงกันละเนาะตังในวิหารตอนนี้ตังประจานเนอะตังครูบาอาจารย์อยู่ในวิหารเตรียมตัวรอเนาะเตรียมตัวรอถ้าจบเสียงกองแล้วตังในวิหารเริ่มประกอบพิธีทางศาสนาได้เลยก็วัดม่อนฤาษีไผ่จะไปเนื้อศรัทธาญาติโยมก็เตรียมเนื้อเตรียมตัววันที่26เนาะวันที่26อีป่ออีแม่ติดภาระติดธุระไปบ่ได้ท่านอาจารย์วันที่25ตอนเย็นก็ไปได้เลยเนื้อศรัทธาทั้งหลายวันที่25นี่วัดวาอารามต่างๆ300 วัด
ที่เปิ่นมาฮับกฐินตกค้างที่วัดม่อนฤาษีเปิ่นก็จะไปตั้งโต๊ะตั้งซุ้มของวัดของเปิ่นเนาะตั้งป้ายไว้ว่าอันนี้วัดไหนวัดไหนนะศรัทธาญาติโยมก็ได้ไปจะได้ไปใส่บาตรที่300 หัววัดที่เปิ่นมารับกฐินโต๊ะค้างที่วัดม่อนฤาษีใดเนอะวันที่26ก็ไกลแล้วเนาะศรัทธาญาติโยมแล้วก็ตอนนี้มีครูบาอาจารย์ที่เปิ่นได้ปรับปรุงเสนาสนะสร้างห้องน้ำห้องท่าไว้เตรียมตอนรับศรัทธาญาติโยมตั้งหลายพร้อมแล้วเนาะลงตั้งในวิหารพร้อมแล้วเอาได้เลยเนอะตั้งในวิหารพร้อมหรือยังโอ้ไหวพระแล้วเนาะถ่ายทอดได้เลยเอาเพิ่นปัจจัยไหมกะ สังฆังนามามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปานาภะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิติสัตโตอะภุคโตอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติพุทธวารังหันตวรตาทิคุณาภิยุตโตสุทธาภิญาณกรุณาหิสมาคตโตโพเทสิโยชุชนะตังกัมมลังวาสุโลวันธามหังพระดังศิลาสาชินเนทังพุทโธโยสัพพปานินังสารนังเขมมุตตมังปัฏมานุสติทานังวันธามิตังสิเลนะหังพุทธัสสะหัสสมิทัสโสวะพุทโธเมสามิกิสโลพุทโธทุกขาสัคคาตาจาวิทาตาจาหิตัสสะเมพุทธัสสะหังนิยาเตมิจาริลันจิวิตันจิทังวันทันโตหังจาริสามิพุทธเสวสุโพธิตังนาทิเมสารนังอัญญังพุทโธเมสารนังวะลัง
เอเตนะสัจจวัชเชนะวันตายังสัตตุสาสเนพุทธังเมวันธรรมาเนยังบุญยังปัสสุตังอิทาสัพเพปิอันตรายาเมมาเหงสุงตัสสะเตสัสสะกายเยนะวาจายวะเจตสาวาพุทเทกุกัมมังปะกะตังวายายังโทปฏิคันหาตัวเจยันตังกาลันตะเลสังวะเลตุงวะพุทเทสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปันนายิโกปัจจัตตังเวทิตาโปวิญโยเฮติสวากขาตตาทิคุณโยกเสนาไสโยโยมาคปะกะปริยัตติวิโมกะเปโตธัมโมกุโลกะปัตตนาตถาธาริธาริวันธามหังมหาลังวะละธรรมเมตตังธัมโมโยสัพพปานินังสารนังเขมมุตตมังทุติยานุสติทานังวันทามิตังสิเลนะหังธรรมัสสะหัสสมิราโสวะธัมโมเมสามิกิสสโรธัมโมทุกขาสัคคาตาจะวิทาตาจะหิตาสเมธัมมัสสะหังนิยาเทมิสรีรันติวิทันติตังวันทันโตหังจาริสามิธัมมาเสวะสุธัมมตังนาติเมสารนังอัญญังธัมโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะวันตายังสัตตุสาสเนธัมมังเมวันธรรมาเนนะยังบุญยังปัสสุตังอิทาสัพเพปิอันตรายาเมมาเองทรงตัสสะเตสัสสะกายเยนะวาจายวะเจตสาวาธัมเมกุกัมมังวะกะตังมายายังธัมโมปริคันหาตัวเจยันตังกาลันตะเลสังเวตุงวะธัมเมสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตส
สาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติตังจัตตาลิปุริสายุคานิอัตถะปุริสปุคคลาเอสัพพะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิการณิโยอนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสาติสัทธัมมะโชลาทิธัมมะปะวะลาสยกายจิตโตวันธามหังนาคานังสุสุทังสังโฆโยสัพพปานินังสารนังตังหัสสมิทัสโสวะสังโฆเมสามิกิสสะโลสังโฆทุกขาสัคาตาจะวิทาตาจะหิตัสสะเมสังฆาสาหังนิยาเตมิสลิลันจิวิตันติทังวันทันโตหังจาริสามิสังฆาโสปฏิปันนาตังนัตติเมสารนังอัญญังสังโฆเมสารนังวะลังเอเตนะสัจจวัชเชนะวันตายังสัตตุสาสเนสังฆังเมวันธรรมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทะสัพเพปิอันตรายาเมมาเองทรงตัสสะเตจัสสะกายเยนะวาจายวะเจตสาวะสังเกกุกมังวะกตังมายายังโคปริคานันตัวเจยันตังกาลันตะเลสังวริตุงวะสังเคอิมินาปุญญกาเมนะอุปัชฌายานุตตระปะกาลาจะปิตาจยาตกาสุริโยจันทิมาลาจาคุณวันตานาลาปิจาพระมมาลาจะอินทาจะโลกปาลาจะเทวตายาโมมิตามนุสสาจะพิริกาปิจาสัพเพสัตตาสุขีโหนตุปัญญานิปรากานิเมสุขังจาจิวิทันเทนตุกิปังเปภะโปมาตังอิมินาปุญญากาเมนะอิมินาอุริเสนาจะขีปังสุลเวเจวะตานาราเชทนังเยสันตาเนอินาธรรมานิพานาโตมะมัง
นาสันตุสัพพทาเยวายะถาชาโตภาเวภาเวโอจุติตังสติปัญญาวิริยามีนามาลาพันตุโนกาสังกาตุนจาวิริเยสุเมโอตาทิปาวาโรนาโตตังโลมากาพุทโตจานาโตตาโลมามังเตโสธรรมานุภาเวนะมาโลกาสังละพันตุมาปาลาทังคามาตาเมพันเตมยากาตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาพังมินากาตังปุญญังไมหังตาตาพังสาธุสาธุอนุโมทา อายุวันโนสุขังปะลัง สาธุ เรียนท่านพระคุณเจ้าทุกรูปทุกตนทุกองค์ค่ำคืนวันนี้ เป็นกิจกรรมการเทศน์มหาจาตุเวสสันดรจาดก จะได้เริ่มต้นตั้งแต่เมื่อคืนวันนี้เป็นต้นไป ก็ได้กราบนิมนต์ท่านพระคุณเจ้าที่จะมาเป็นองค์เทศเทศนา ในคืนวันนี้ก็หลายรูปหลายตนหลายองค์อยู่ก็ที่ได้กำหนดไว้มีท่านพระครูสังวรศิลาภิรักษ์เจ้าอาวาสวัดสายมูลศาสนาธรรมมาลัยต้นบัดนี้ท่านพระคุณเจ้าพระเดชพระคุณท่านพระครูสังวรศิลาภิรักษ์เดินทางมาถึงที่แล้วแล้วก็ได้กราบนิมนต์ท่านพระครูจุลทานพิทักษ์วัดแม่ห้องไข่ตำบลแม่โป่งอำเภอดอยสะเก็ดมาเทศเทศนาธรรมมาลัยป่ายแล้วก็ทำคาถาปันผูกที่หนึ่งนิมนต์ท่านอาจารย์ท่านมหาสมชาตินันทธรรมิโกวัดหนองยาวตำบลเวียงอำเภอเวียงป่าเป้าจะได้มาเทศน์ตาปันผูกที่สามนั่นยังมาได้กำหนดตายตัวท่านพระคุณเจ้าที่เปิ่นมานี่ถ้าเปิ่นมีเมตตา
จะได้โปรดศรัทธาญาติโยมเราก็จะได้นิมนต์เปิ้นเป็นองค์เทศเทศนาแล้วก็การเทศมหาจารย์เวสสันดรชาดกในปีนี้ทางวัดได้จัดเป็นกรณีพิเศษก็คือว่าทางวัดจะได้เน้นเรื่องเนื้อหาสาระคือความรู้ความเข้าใจในการเทศมหาจารย์เวสสันดรอันนี้จะเป็นจุดประสงค์เพราะฉะนั้นอาจจะมีเป็นการแหวกแนวจากการเทศมหาจารย์ตอนเหมือนกับทุกครั้งทุกที่ผ่านมาอาจจะเป็นแนวใหม่ที่จะได้เทศนาในวันพรุ่งนี้ตอนนี้เสียงมันยังบัดสงบเถื่อห้อยเทศบ่ได้เถื่อพอดีว่าการเทศธรรมในคืนนี้และวันพรุ่งนี้มีการถ่ายทอดเสียงไปทางสถานีวิทยุคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาเพื่อได้ยินได้ฟังกันบางคนบางท่านเปิ่นมาบัดได้ก็จะได้อยู่ทั้งบ้านทั้งจองได้ฟังที่เปิ่นมาได้ก็ขอเชิญมาพอได้หันตัวได้ฟังเสียงของท่านพระคุณเจ้าพระนักเผยแผ่ทางสถานีวิทยุจะได้หันด้วยตาจะฟังด้วยหูหลายรูปหลายองค์ที่เป็นมีโอกาสมีเวลามาร่วมกิจกรรมกับหมู่เฮาทั้งหลายได้สำหรับท่านพระคุณเจ้าสองรูปที่จะได้เทศน์เมื่อคืนวันนี้นั้นเนื่องจากว่าวันพรุ่งนี้เปิ่นติดภารกิจบ่อาจที่จะมาร่วม
กับเฮาได้ ก็จึงก็ขอตัวมาเห็นเมื่อคืนวันนี้นี่เสียงแห่เป็นการแห่ใบายสีใบายสีตั้งลุ่มอ้าวขอบคุณขอบคุณหมู่แห่บายสีเก้าจันทร์บายสีนี่จะเอาสู่คนพระสันดรก็นี่สีอันนี้ได้จัดทำขึ้นโดยประธานสภาวัฒนธรรมชมรมน้อยหนานอำเภอเวียงป่าเป้าได้จัดขึ้นมาคุณโยมพนิตาเอาช่างฟ้อนมาตัวฟ้อนมาคืนนี้ก็เขาก็ฟ้อนก่อนที่จะได้ทำเนาะฮะเอาฟ้อนที่ร้านพระธาตุค่ะเอาเตียนมาตานตัวเอง
เอาฟ้อนเตียนฟ้อนเตียนปูจาพระธาตุเนื่องในโอกาสตั้งธรรมแล้วก็ลวดกฐินเนาะเอาฟ้อนทีเดียวได้2 งานเนาะอันน่ะคือมันซ่อนกันนะแต่ว่าก็ซ่อนสักกี่นาทีครึ่งชั่วโมงถึงอ่ะถึงอ่ะถึงถ้าอันฟ้อนก่อนแล้วก็จะได้มาฮับศีลก็รวดฟังธรรมจากยาวไปเลยเนาะเพื่อว่าญาติโยมก็ได้ไปพอจังฟ้อนอันนี้น้องสาวพันนิตาพรหมมินทร์อยู่บ้านอะไรก็อยู่อำเภอแม่แตงบ้านสัมปะตองแม่แตงนี่มาจากแม่แตงเอาอย่างตานเอานี่นั่งเนาะดีนิมนต์ดับครูไปข้างหน้าเลยนั้นมานี่ไปไม่ได้พูดนะต่อไปจะเป็นการต้านอันใบสีเนาะโยมน้องพันนิตาพรหมมินทร์แล้วก็ของสภาวัฒนธรรมแล้วของใครของแม่เทียมจันทร์ก็เอามาก็วันนี้ของโยมแม่เต้นล่ะเอาโยมแม่เทียมจันทร์ให้ดับคู่เป็นอย่างนั้นเอาไปเนอะ
เก่าเอาไปเจ้าแม่อยู่ฮึบหลวงปู่ฮับต้นนั่นก็ได้แล้วก็ตอนนี้ต่างญาติโยมจะได้ตานใบายสีเนาะตานสังปากเกณฑ์อันนี้ก็เอาของท่านอาจารย์พระครูสาธุสาธุนะเอากระตังในเอาพานไว้เนอะ เรียบร้อยโยมแม่เทียมจันทร์ใบสีอันนี้เป็นทำใบสีมาปูจากครูบาอาจารย์ตลอดทุกงานเนอะสถาโยมแม่เทียมจันทร์คนเที่ยงเรียบร้อยตอนนี้หลวงปู่จะให้พรเอวังโหตุสัมปติสามิดีและอาจารย์ในวันนี้ก็หาเป็นวันดีทิฏฐิอันวิเศษเอาวันหนึ่งคืนหนึ่งเวลาของญาติโยมมีน้อยเวลาส่วนตัวก็พยายามที่จะย่อลงมาอย่างวันพรุ่งนี้จากนิมนต์ทุเจ้าเป็นนักเทศชุด1 2 ตน 3 ตนขึ้นไปบนเวทีธรรมาสน์ที่จัดเตรียมไว้แล้วก็จะให้ทุเจ้าแต่ละชุดเนี่ยคือเป็นเทศธรรมกันที่1จนถึงกันสุดท้ายกันที่13จบภายใน1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงนั่นนี่นะคือเป็นจบไปเลยแล้วก็ศรัทธาที่ฟังอยู่ก็เข้าอกเข้าใจกันที่1เป็นว่าอายังกันที่2เป็นว่าจะได้กันที่3เป็นว่าจะได้จนถึงกันสุดท้ายกันที่13เป็นสรุปว่าจะได้ใช้เวลาเพียง2 ชั่วโมงแต่วัน1 คืน 1อันนี้ก็ตามยุคตามสมัยแต่ในระหว่างนั้นตุลุงก็บ่ได้ละหิตละหอยก็ยังจะมีเทศธรรมเมืองอยู่อาจจะเป็นธรรมมัทธีกาธรรมนกธรรมกุมารบันกาธรรมมหาราชกาธรรมที่
ที่เพิ่นมีกาบเก้ากาบปาย เดินเรื่องในธรรมนี่ก็จะมีอยู่อย่างนั้นบาละของเก่าบ่เมาของใหม่จนเกินไปพยายามเชื่อมกันแต่เล็กแต่น้อยเนาะความเข้าใจก็เป็นสิ่งจำเป็นตอนนี้ตั้งหน้าวิหารกำลังมีการฟ้อนเตียนญาติโยมเฮาจะพอไปตั้งฟ้อนเตียนก็ได้การฟ้อนเตียนนี่ก็นำมาโดยคุณพนิตาพรหมมินทร์อันนี้ก็เป็นคนบ้านเฮาเนี่ยคนบ้านสันสลีนี่คนบ้านสันสลีนี่แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็ไปอยู่พุ่นแต่งบ้านสัปะตองแม่แต่งเชียงใหม่ก็เป็นสมาชิกในกลุ่มคลื่นสีขาวมีกิจกรรมอันใดเกี่ยวกับงานของคลื่นสีขาวแล้วโยมพนิตาก็บละนะก็บละบะขวางติดตามลำตัวกันโดยตลอดมีงานอะไรอย่างก็คอยติดตามกันช่วยกันเป็นการเข้าตอกดอกไม้ธูปเทียนสถานที่ก็เพื่ออำนวยด้วยดีมาตลอดแต่ว่าบ้านซื้อนี่ก็ไปเป็นประธานเจ้าภาพกฐินที่สถาบันธรรมาภิวัตรบ้านซบเตินอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางพระอาจารย์สาธิตธีรปัญโยแต่เจ้านี่ก็มาที่วัดม่อนจอมพอนี่มายืมมาใจมาร่วมการทำบุญในงานเทศมหาชาติอาจารย์สาธิตธีรปัญโยนี่เป็นผู้อำนวยการสถาบันธรรมาภิวัตรแต่ว่าเป็นมีภารกิจหนักเหลือเกินมีภารกิจมากบ่อาจที่จะมาร่วมกับเขาได้ตลอดงานคนถ่ายรูปพอทั้งหลังด้วยนึกกล้องทั้งหลังก็มีนะบังกล้องเป็นถ่ายทอดสดเลยนี่นะกล้องเนี่ยมันง่ายไปบ่ได้สายไฟมันตึกข้างหนักบอกเอิ้นเชิญชวนตั้งพี่น้องศรัทธาญาติโยมที่อยู่ทั้งบ้านทั้งจองเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็กิจกรรมที่เริ่มเทศธรรมมหาชาติเวสสันดรนั่นยังบ่ได้เริ่มต้นเตื้อเพราะตอนนี้กำลังฟ้อนถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาที่หน้าพระวิหารนี่อยู่หลังจากฟ้อนจบแล้วเขาก็จะได้สมาทานศีลเลยนะเพราะเขาได้ไหว้พระแล้วเดี๋ยวถ้าตุเจ้าเปิ่นขึ้นธรรมาสพระอาจารย์ก็นำหมู่เขาทั้งหลายสมาทานเบญจศีลก่อนที่จะฟังเทศน์ฟังธรรมอาจารย์มหาอาจารย์มหาสมชาติตุลุงมดคิดผมแล้วนะปล่อยลมนักวันพวกเจ้าบ่มีอย่างปล่อยสำหรับนิมนต์ท่านอาจารย์มหาสมชาติเป็นพิธีกรต่อไปหนึ่ง
ทางบ้านที่ได้ฟังอยู่ในขณะนี้เป็นเสียงเพลงออกไปก็คือเพลงเปิ่นฟ้อนผาติดเนาะซึ่งมีลูกหลานจากบ้านสันปะตองแม่แตงเนาะเปิ่นมาฟ้อนเป็นพุทธปูจาคุณครูบาอาจารย์หลวงปู่ด้วยวันนี้มีการตั้งธรรมหลวงก็เลยลูกหลานก็เลยได้ไปมาฟ้อนนะฟ้อนผังปฏิถือจะฟ้อนตั้งในนี่มันกว่าจะไม่เสียอันไม่ที่เปิ่นจะสืบจะตานี่เนอะทางบ้านที่ได้ยินเสียงเพลงบ่ต้องตกใจเนอะเป็นเพลงงานในงานการถ่ายทอดสดนี่ละเนอะวันนี้เหมาะเนอะวันนี้บัดตกใส่มือ วันนั้นตกใส่มือสะดุ้งเป็นกรรมสตาจะฟ้อนตั้งในปุ่นกับกว่ามันไม่อันได้สายศีลนะจะวาบไปเองกันเนาะศรัทธาญาติโยมที่ฟังอยู่ทางบ้านตอนนี้เนอะก็ขั้นได้การลูกหลานเปิ่นฟ้อนเนาะฟ้อนผางผัดติดมีแหมชุดหนึ่งก็ลูกมดแล้วยังมดนั่นแหละตั้งในตอนนี้ปนานพออาจารย์พร้อมเนาะตั้งในจะได้เริ่มประกอบพิธีต่อไปก็เดียวชุดหลังจะเตรียมตีหน้าพระธาตุเนอะชุดหลังนี่จะไปฟ้อนตีหน้าพระธาตุเนาะชุดนี้จบแล้วเนอะจบแล้วเนาะเดี๋ยวจะได้หับศีลเนอะสมาทานศีลหับศีลแล้วก็ท่านอาจารย์พระครูสังวรศิลปิลักษณ์ท่านอาจารย์จะได้ไปแสดงพระธรรมเทศนาเป็นกันแรกสถานปนานมาประเคนขันศีลปนานลูก เป็นการแสดงพระธรรมเทศนาในกันแรกเนื้อสถานเปิดศรัทธาที่ฟังอยู่ทางบ้านเนอะก็เดียวก็จะได้ฟังแล้วเนาะบนานประเกณฑ์การสิทธิ์ปตะปนานดื่มน้ำอารมณ์ดีวันนี้บัดรับคืนหุ่งกับต่อไปก็ขอเชิญคณะศรัทธาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้สมาทานเบญจศีลพร้อมกันไปเปล่งวาจาไปพร้อมกันนะครับมะยัง
พันเตวิสุงลักขนัฏฐายาติสระเนนะสหปัญจยาจามาตุติยัมปีมายังพันเตวิสุงอันเตวิสุงลักขนัฏฐายาติสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตาติยัมปีมายังพันเตวิสุงลักขนัฏฐายาติสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิตุติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิตุติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิตุติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิตุติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิตาติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิตินนาตานาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิอาตินนาตานาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิอาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิมุสาวาตาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิมุสาวาตาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณี
สิกขาปะตังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานนิสีเลนะสุขติงยันติ สาธุ สีเลนะโภกสัมปทา สาธุ สีเลนะนิพุตติงยันติตัสสมาสีลังวิโสทะเย สาธุกับต่อไปพ่อแม่พี่น้องคณะสัตยาทุกท่านจะได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนาดังต่อไปนี้ครับ พระมาเลยอันสหังปฏิมหาพรหมตนเอกอาเจียนจากฟ้าพิมานมีกรรมอันใดดีที่เป็นประโยชน์ผู้ฆ่าน้อยไข้ปนจากโทษแห่งสงสารขอลูกศิษย์พระยายานตนโจบทองแจ้งจอดไข้หูยอดป่าละมีธรรมสาธุอนุกรรมปิมาระโนอนุกรรมปิมังปัจจังโยตัสสะอะหังวันตาคลาบไว้ขอยกเยนเอาเป็นสลานามาบัดเดวอันไม่มีสมณสัทธาและมุราสัทธาตังลาตั้งไปในและไปนอกไปไหนนั้นหมายมีหลวงปู่ท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินเป็นเจ้าอาวาสวัดอรัญญวิเวกิริแห่งงานพร้อมโดยพระภิกษุสามเณรจุตนจุองหนแห่งห้องไปนอกนั้นหมายมีผู้ใหญ่บ้านคณะกรรมการและสาธาพ่อแม่พี่น้องต่างลาก็ได้พร้อมใจกันมาพูดจาฟังพระธรรมเทศนามหาจาตุพระเวสสันดรจาดกในข่าวกลางงานก็ขอทุกจงได้ปากันฟังที่ถอยต่างเด็กหญิงใจยายอันเท่าแก่ชราอาโสจงปากันมาฟังธรรมพระพุทโธอย่าให้มีใจโมตั้งจิตมโนอย่าทำจิตใจไหวหวั่นเสื่องอย่าได้อิงเสาวิหารเตอกักและปังอีกและหนอฟังธรรมอย่าได้เบ็ดหน้าเบ็นหลังจุงปากันทำกิริยาไปหลายแบบบ้าวกวนเอาสองกัด
ผู้ก้มขาบและหนอฟังธรรมยอมมือ10 นิ้วต่างบอนเสสาระนึกตามธรรมจนสุดบาดถ้อยตาสอยตั้งใจเฮือดีเข้ามาฟังธรรมนี้แล้วอย่าเห่อจิตใจนี้ปากันสำรวมอินทรีย์ของตนไว้หือมานอย่ากาดวางไปเสียหนอตาอ้างดีใจจำศีลกินตานหือมดใส่ผ่องแจ้งภัยอย่าได้สำแมงบุญว่าเจ็บหลังและเจ็บแปวมาฟังธรรมนี้แล้วก็ฟังกันไปจนจบจอนนับตามเรื่องราวแนวหนต่างมี8 เส้นหลอนบ่หูเตียงเต้ก็จักเสียหนอและมัวเมาคงจมปูอย่านับมัวเมาสนุกมวนเล่นป่าประธรรมจักมาหนีปากเสียมืดและหนอมัวไปศาสนาก็ได้มากึ่งป่ายภัยได้ฮือปากันตั้งมโนมัยจิตใจเตียงมานอ่านเมืองพระนิพพานนานเป็นที่สุขและหนอใจบานดังพระกล่าวไว้แจ้งบอกข้าอายาสาว่าเมืองนิพพานบ่มีน้ำขวากเสียนบ่ได้ดาบจัดเมียนเหมือนลูกมนุษย์และหนอโจอมปูอามาลามโกยาและอุดรนาคูวิเตหะแห่งห้องตั้ง3 ทิศนานบ่เท่าทิศหน่อเมืองมนุษย์เรานะอ่านโลกนี้หากนี้หลายเต้านักหนาผู้ใดได้กินได้ทานและได้ปฏิบัติไปใจยอมบ่ทุกร้ายทุกสิ่งและหนอตั้งโลกนี้ไปหน้าเมื่อนากายอมบ่ไรยังสมบัติเตียงมานขี่ยาเรานั้นปั่มเป่งนั้นจักตามและหนอตัวไปตานปั่มเป่งแล้วก็อย่าได้2 สายพระผู้ว่าในตั้นไข่กล่าวแก้หากแม่นแต่บ่จุหลอกลวงพัง
ต้านพระองค์นั้นอินดูสัตว์หลายประอากาศพระองค์จริงประทานทลายดวงแก้วเพื่อให้สำเร็จแล้วแก่ผู้ปั๊มเปงนาต้านประทานไว้บ่ได้ข้ามขาปั๊มเป่งมาทุกคนแต่ใส่ต้านกล่าวไว้แล้วแต่เจตนาเลยเมื่อเราได้พบศาสนาก็บอกควรพักเชกัดใจเว้ยเว้ยป้ากันปั๊มเป่งทำไปใจใจบอกควรละศาสนาฮือเป่าหมอองได้บอกกวนฮือเป่าวางยังสามรัตนาปายลาปุกละยิงใจฟังแล้วจำจื่อได้แล้วบอกกวนละศาสนาเตือเล่นนานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัลลนะมะหินิยังพุทธาเสถังนามิมันจะสังคันดานามิตวันเตสารทโวดูราสปุริสตั้งหลายตั้งยิ่งใจหนุ่มเทาตั้งศรัทธาเก้าผู้เป็นประธานมีใจบานจื่นสู่มานั่งอยู่นานนำจุงจักยำทวนทีเราจักจี้จาไขยังพระมาลัยกันเก้าอันอาจารย์เจ้าแหกนำมาบัดนี้และนากิรานดังจากหูมานิสัยปางเมืองพระติไว้สัพพัญญูโตนเป็นครูแก่ลูกคือป้นสุขภัยมานเข้าสู่นิพพานเวียงแก้วเมินล่วงแล้วหลายวาษายังมีพระมหาเถระเจ้าตนหนึ่งลาวชื่อว่าเจ้าติปมาลัยตะรงสินใสสะอาดจบฉราดอภิญญาอุปมากับเจ้าที่ไหวโมกขละก็สำราญยังจอดในอารามยอดเรืองงามในกัมโพชนะคามติดต้องโค้งขีดห้องตะวิบลังกาก็มีอันเล่นนาอันว่าพระมหาเถระเจ้าตนนั้นเตียนอาจุโพยอมไปสู่อบายหันคนหลายทุกยากโดยกรรมวิบากนันนะยอมนำมาบอกกล่าวให้หูข่าวถึงหูแห่งเจ้าจุมปูพี่น้องได้แจ้งส่งหันใสฮือมีใจกึศสอดอุติสัตตอดเตตานแผ่บุญตาลเตื่อมตุมหือป้นจากอีเสียจากต่างเขน
ได้สุขเย็นจื่นจ้อยในผาศาสตร์ซอยเมืองสวงสวรรค์คนลือนันอดเอาว่าพระมหาเถระเจ้าตะลงโกนอาเทยังมีในวันหนึ่งเล่ายามรุ่งเจ้าเรืองไรเจ้าสินใสวิเศษก็ออกจากเขตแดนตอนเดินเตียวหุนบินทบาทบ่ฮือขาดพระเวณีตามพระมุนีสั่งไว้บ่ฮือได้สูญหายยังมีใจคนหนึ่งโสดตุกร้ายโหดอนาถาเต้ารักษาอยู่เฝ้าเลี้ยงแม่เท่ามารดาวันนั้นมันโศกรณีหันดอกนิบนดี8 ดอกพุ่งบานออกวังใสมันมีใจผ่องแผ้วเด็ดไว้แล้วนำมาแล้วไกลกลาปิกขึ้นไปสู่ยังที่อยู่เรือนตอนเดือนเตียวหุนไต่เต้ามาปะใส่เจ้าตีปะไหลมันก็มีใจจื่นยกมือยืนเหนือหัวแล้วก็เอาดอกบัว8 ดอกพุ่งกรีออกงามดีถวายลูกศิษย์พระมุนีเป็นเจ้าแล้วกลุ่มเก้าอธิษฐานว่าด้วยเตชะบุญสมปอเป็นบุญเติมกำเมื่อหลวงล้ำอนาถาข้าเกิดมาภายหน้าของข้าเป็นดีความเคืองขี่อยากไรอย่างได้เล็งหันขอปันได้รอดอมตะยอดมหาเนรปานเด็ดเจ้าตูนบุญกว้างก็กล่าวแองอนุโมทนาว่าเอวังโหนตุดังนี้เป็นต้นว่าดูราอุปาสกาอุปาสกเหยนุ่มนาว่าเจ้าขันนิ่งในภาธนาใดๆตั้งไว้ก็ขอสมไฟใจหมายอย่าได้หายกัดก้อยจุ่มสมไฟหอยมะโนนในเด็ดเตอเจ้าตุนแก้วตีปะมาลัยกึดใจลายปอกว่าจักเอาดอกบวงดีคันทะมีบ่อผ่อนไปไว้บ่อนเด่นใดจักเอาไปที่พัสวัดคาถาเตสนาเรกเก้าเกศเจ้าปัญเจ้าวะเคหรือจักเอาดอกดวงดีพงกี้ไปไว้ที่นิพพานอันว่าสถานเหล่านั้นสายเราหากได้เคยไปกวนเอาดอกงามใสสะอาดไปไหว้พระธาตุจุรมณีบุญมีมักเต้าเกศใจเจ้าศรัทธาการพิจารณาเมียนจอดเจ้าตนยอดเทพมาลายยินมีใจจื่นสู้ก็เข้าสู่จตุทัชฌานมีอภิญญาณเป็นบาทขึ้นอากาศเร็วไวเจนด้านใดใครก็ไปรอดถึงขวงยอดจุรมณีอันงามดีใจจ้าในจันฟ้าตาวติงสางก็มีหันและนาอันว่าพระมหาเถระเจ้าตนบุญกว้างยอมมือต่างสิน3 รอบขาบนอบ3 หนแล้วถอยตนคดออกไปนั่งไปนอกสนามพอเจดีงามบทเศร้าเป็นที่ไว้เกียรติเก้าพระมุนีก็มีหันและนาตาในกาลนั้นเล่าอันว่าเต้าเป็นเจ้าอินตาก็นำเทวดาตั้งหลายมวลหมู่
เข้ามาสู่สนามอันจุรีงามอภิวาทปูจาประตาจุรมณีประทักษิณดีเมียนแล้วเต้าตนแก้วอินตาก็แลตาไปพอหันยาพระมหาเถรเจ้าก็ตอบเล่ากำไปว่าเรามาไก่ต่างนาจากลูกลาจุมปูเพื่อมาดูน้อมไว้ยังแก้วแก่นไทยจุรมณีแล้วก็ไขวาตีถามเราซึ่งเต้าเจ้าอินตาว่าดุรามหาราชสมปานอาจนำหนาอันว่าเทวดาหลายหลากเทวบุตรมากเหลือหลายได้คงขวายบุญไว้แต่ลูกใต้จุมโปบุญนั้นจูส่งยู่มาเกิดอยู่สวงสวรรค์ยังปากันมวลหมู่เข้ามาสู่สนามแห่งจิตดีงามบทเศร้านบน้อมเก้าปุจจาปีนิรันมาจะใจบ่เว้นไว้นี่ไก่เป็นฉันใดบ่ก้ายบ่หูนายต่างบุญนั้นจะนั้นกุตนองค์อาจก็ต้านถอยวาดเจียนจาว่าจากอุปมาเพียบไว้คนลูกไตโลกีเข้าเปลือกมีแต่น้อยตัวซ้ำปล่อยสัวซ้ำปล่อยตุ่มวางมีใจจางขี้ข้านจุเมื่อย่านกระทำการบ่ปอนนานแต่เล่าบ่มีเข้าจักกินคนเตียวดินโลกไตมีเข้าใส่ยุ่งใส่ยาใส่ช้างเพื่อเลี้ยงเมียลูกเต้าบ่มักเต้าทมนากันโอ้สาจะใจแห่เข้าใหม่มารอมสร้างให้จอมติดต่อเข้าเปลือกก็มีมาบอกเครื่องกากันอยากบ่ลำบากนานไปโอ้ป้าใหม่เพียบได้คือแหกมาได้แก่เทวดากานาหลายหลากเทวบุตรมากนานนำได้กระทำบุญไว้แต่ลูกใต้เมืองคอนบุญบันดลจ่องก้องมาเกิดห้องโคงสวรรค์จริงปากันมวลหมู่เข้ามาสู่สนามแห่งเจดีย์งามทัดเจ้านบน้อมเก้าปุจจาเหตุผาธนาใครใดยังบุญใหญ่ถมทองมารอมกองบุญเก่าฮือมักเต้าหลวงลายเฮือได้โสมหมายไฟหอยบอกกาดกล้อยเร็วปันเฮือบุญตันทรงอยู่ได้ตั้งอยู่เมินปลายแม้นมีใจจมจื้นสนุกตื่นเจยจมอาภิรมบอกขาดในภาษาไผ่มานบ่ปากันมาไว้พระธาตุใหญ่ดวงดีแน่บุญมีแต่ก่อนเตียนย่อมอ่อนเบาบางกันบุญจางเสียงขาดย่อมก้อยกาดไปปานอยู่สวรรค์บอดจ้าย่อมได้กว่าลงไปขอเจ้าสินใสบุญใหญ่จุงรู้ควายตามมีเด็ดเตอการขุนอินตากล่าวแล้วเจ้าตนแก้วตีปมาลัยซ้ำถามไปแถมเล่าวัดนอพระเจ้าอริยเมตไตรตนอยู่ในภาษาจันฟ้าอาตุสิดายังจักลงมาขับไว้ยังพระธาตุใหญ่จุรมณีวันนี้จะเลือขุนอินตาเจ้าฟ้าก็ตอบตาไข่กำว่าหนอขุนทำบุญกว้างอันอยู่สร้างตุสิดาเตียนย่อมมาพร้อมพร่ำวัน15 ค่ำดีหลีส่วนดิถีวันนี้สาย
แม่น15 คำควายถึงตันหนอจอมทำบุญใหญ่เตียงมาไหว้มาปูจาดังปกติล่วงแล้วบอกกาดแก้วเสียไหนจะเล่นนาในเมื่อพระมหาเถระเจ้าพุ่งตานเล่าเจียนจากับขุนอินตาปริราชบอดตันขาดวาตีทัดนั้นยังมีเทวบุตรแถมตนหนึ่งเล่ามีนางหนุ่มเน่ากัญญาสังขยาบ่อนน้อยได้ร้อยเป็นปริวารจื้นเจยบานจุภูเข้ามาสู่สนามแห่งเจดีย์แงมประทาตเพื่ออภิวาทปูจาพระมหาเถระเจ้าก็ขันนิ่งเล่าในใจจริงจ๋าไขถามข่าวซึ่งตั้นเต้าอินตาว่าเทวบุตรมาก่อนนาแห่งนางฟ้าสาวสวัสดิ์แม่นหนอจอมทำบุญกว้างมีชื่อแอ้งว่าอริยเมตไตรเจริญคุณอินตาตอบถอยว่าบ่แม่นน้อยซอยยอดซอยจอมทำหากเป็นเทวบุตรสามัญแต่มาไหว้ปูจายังพระจุรมณีมหาธาตุตามโอกาสตึงตันกันขุนสวรรค์กล่าวแล้วเจ้าตนแก้วเตปะมาลัยก็ถามไปแถมเล่าว่าชาติเก่าปังหลังหน้าบุญสังนั่นใสเทวบุตรได้กระทำมาขอใครจะบอกกล่าวฮือหูข่าวเร็วปานคุณสวรรค์ตนองค์อาจก็ต้านถอยวาดใครจะว่าแต่เดิมมาปังก่อนเมื่ออยู่บ่อนเมืองโคนเทวบุตรตนนิสัยตุกอยากไล่เครื่องขี่ขุนนามีปลายแผ่ตอดก้อนเข้าแก่ตัวกาอันบินมาติไกลบุญนั่นไล่ตัวตันมาเกิดในสวรรค์ฟากฟ้าหงแหล่งละตาวัดติงสามีนางกัญญาบ่อนน้อยได้100เป็นปริวารดังโบราณว่าไว้คนลูกใต้ยิงใจมีใจภายเพื่อเพฮือตานแก่สัตตริชานพละบุญตานนั้นไส้นับอ่านได้101ดิเลหากท่านมีแต่เล่าดังกำบะเก่าโบราณใจคนผ่านหิวหอดเอาเข้าตอดตานกาบุญนั่นนาจ่องหอยมีนางฟ้า100เป็นปริวารก็มีอันเล่นนาอันว่าเทวบุตรตนนั้นมารอดแล้วที่ห่วงแก้วยอดจุรมณีก็อัญจุรีน้อมไว้ทวนคบไว้3 หนแล้วนำตนขุดออกไปนั่งไปนอกสนามก็เมียเล่นนาทัดนั้นยังมีเทวบุตรแถมตนหนึ่งองค์อาจมีนางนาถสาวสนมกวนอภิรมจมจืนได้10,000เป็นปริวารก็มายังสถานพระธาตุเพื่ออภิวาทปูจาพระมหาเถระเจ้าบุญใหญ่ก็ถามเต้าไทยอินตาว่าเทวบุตรมาก่อนหน้าแห่งนางฟ้าสาวสรีรัศมีบทเศร้าแม้นหนอพระเจ้าเจริญขุนอินตาตานต่อว่าบ่แม่นหนอตัดสปนหากเป็นเทวบุตรตนหนึ่งใสจักมาไหว้ปูจายังพระมหาธาตุเจ้าดังเมื่อเก้าเดิมตีพระมหาเถระเจ้าเทพมาลัยก็ไขกำไปแถมเล่าว่าชาติเก่าปังหลัง
หน้าบุญสังนั่นไส้เตว่าบุตรได้กัตตมาขุนอินตาตอบทองเจงส่งหันสายว่ามันเข็นใจอยากไรเกิดลุ่มใต้จุมปูใจมุตูหลายแหล่ฮือตานเข้าแก่สามมันเนนการดับเข็นเสียงจาดบุญนั้นบอกขาดตัวตันมาเกิดในสวงสวรรค์ฝากฟ้าโคงแหล่งลาตาวัดติงสามมีนางกัญญาหลายหลักหมื่นหนึ่งหากเป็นปริวารดังโบราณว่าไว้ว่าคนโลกใต้ยิงใจศรัทธาภายเพื่อเพฮือตานแก่พุทธุชนผู้มีตนบทเศร้ารักษาศีลเล่าคืนวานบุญอันนั้นหลายแหล่หมื่นหนึ่งแต่หากเป็นทรางก็มีอันและนาเทวบุตรตนนั้นมาแล้วรอดควงแก้วจุลมณีก็อัญจุรีน้อมไหวทวนคบไว้สามโหนแล้วถอยตนบอกไกลไปนั่งโหนใต้เจดีย์ก็มีหันและนาถัดนั้นยังมีเทวบุตรแถมตนหนึ่งใจมีนางฟ้าได้30,000เป็นปริวารก็มันยังสถานพระธาตุเพื่ออภิวาทปูจาพระมหาเถระเจ้าคันนิ่งเล่าในใจยินสงสัยบ่แล้วจึงถามเต้าตนแก้วอินตาวเทวบุตรมาก่อนนาแห่งนางฟ้าสาวสรีลักษณะดีบทเศร้าแม้นนอพระเจ้าจะเรือขุนอินตาต้านต่อว่าบ่แม่นนอพระมุนีสังกามีบังเกิดเจ้าตนประเสริฐเทพมาลัยก็ถามไปแถมเล่าวัดจาดเก่าปังหลังนาบุญสังบันโสดได้มาโผดด้วยตานขุนสวรรค์ตอบทองว่าเมื่ออยู่ห้องปัทวีศรัทธามีหลายหลากได้เลิกซากทรงสการโสบคนตุกผ่านอยากไล่ได้เที่ยวไต่ตามธรรมเว้นจากกรรมบาปกากันความหน้ามะละนาก็ได้มาบังเกิดในจันฟ้าเลิศบนนี้จะเล่นนาเทวบุตรนั้นมาแล้วรอดควงแก้วจุลมณีก็อัญจุรีขับไว้ทวนคบไว้สามหนแล้วถอยโตนขุดออกไปนั่งไปนอกตามปึงก็มีหันและนาถัดนั้นยังมีเทวบุตรแถมต้นแถมตนหนึ่งใสมีนางฟ้าได้50,000เป็นปริวารก็เข้ามายังลานพระธาตุเพื่ออภิวาทปูจาพระมหาเถระเจ้าคันนิ่งเล่าสงสัยยิ่งจะไขถามข่าวฮือตันเต้าอินตาวเทวบุตรมาก่อนนาแห่งนางฟ้ากัญญาแม้นหนอพุทธายอดซอยนามจินจ้อยอริยเมตไตรเจริญขุนอินตาต้านต่อว่าบ่แม่นหนอพระมุนีสังกามีบ่แล้วเจ้าตนแก้วที่พระมาลัยจึงถามไปแถมเล่าย้อนบุญเก่าสังจาจึงได้มาบังเกิดในจันฟ้าเลิศไปบนขุนอินตาตนอยู่ฟ้าก็ตอบตากำไปเมื่ออยู่ในโลกกว้างมีชื่อแอ้งว่าสัทธาติสราชาเป็นคณิธาน้องนาวแห่งเต้าเจ้าทุทธคามณีเสวยปุรีนั่งห้องในเขตต้องปัทวีลังกาตวิปลังกามีศรัทธาผ่องแผ้วเชื่อในกุลแก้วเจ้า3ประการมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์รักษาศีลงาม85กันความหน้าจากเมืองคน
ก็เอาตนมาเกิดในจันทร์ฟ้าเลิศไปบนบัดนี้แหละนาเทวบุตรแถมตนหนึ่งมาแล้วมารอดแก้วขวงอารามก็อันจุริงามน้อมไว้ทวนคบไว้3 หนแล้วถอยตนขุดออกไปนั่งไปนอกตามเปิงก็เมียและนาทัดนั้นยังมีเทวบุตรแถมตนหนึ่งมีนางกัญญาได้60,000เป็นปริวารก็เข้ามายังสถานพระธาตุเพื่ออภิวาทปูจาพระมหาเถระเจ้าได้คันนิ่งเล่าสงสัยจึงถามไขถามข่าวซึ่งตันเต้าอินตาวเทวบุตรมาก่อนหน้าแห่งนางฟ้าสาวสรีลักษณะดีพอดสาวแม้นนอพระเจ้าจะลือขุนอินตาตอบทองว่าบ่แม่นพยศซอยเจียงจีสังวากามีบ่แล้วเจ้าตนแก้วเตปมาลายก็ถามไปแถมเล่าว่าย้อนบุญเก่าสังจาจึงได้มาบังเกิดในจันทร์ฟ้าเลิศไปบนขุนอินตาตนกวางก็กล่าวแองกำไปว่าเมื่ออยู่ในมนุษย์โลกกว้างเป็นเจ้าจ้างภาปุรีชื่อทุทธคามณียศใหญ่ภาพเสียงควายตะวิบลังกามีศรัทธาเลิศแล้วในกุลแก้วเจ้า3 ประการมีเจตนางามบ่ขาดตานอาวาสศาลาตานมักกาหุนต่างเตียวไตตานเสียงควายจุอันการดับขันก้อยกาดชีวิตขาดเสียตนบุญกุศลดลบันเกิดในจันทร์ฟ้าเลิศตาวัดติงสาบัดนี้แหละนาเทวบุตรแถมตนหนึ่งแล้วมารอดควงแก้วจุลมณีก็อัญจุรีขับไว้ทวนคบควาย3 หนแล้วถอยตนขุดออกไปนั่งไปนอกตามเปิงก็มีอันเล่นนาทัดนั้นยังมีเทวบุตรแถมตนหนึ่งมีนางฟ้าได้70,000เป็นปริวารก็เข้ามายังสถานพระธาตุเพื่ออภิวาทปูจาพระมหาเถระเจ้าขะนิ่งเล่าสงสัยจริงจ๋าไขถามข่าวซึ่งตันเต้าอินตาว่าเทวบุตรที่มาก่อนหน้าแห่งนางฟ้าสาวสวรรค์รัศมีพันเลิศลาดแม่นนอพระบาทสัพปัญญูจะลือขุนอินตาตานโตว่ายังบ่แม่นนอพระมุนีสังกามีบ่แล้วเจ้าตนแก้วเตปมาลัยก็ถามไปแถมเล่าว่าย้อนบุญเก่าสังจาจึงได้มาบังเกิดในจันทร์ฟ้าเลิศโขงสวรรค์จุงไข่ปันบอกเล่าหูข่าวเดิมมาขุนอินตาเจ้าฟ้าก็ตอบตากำไปว่าเมื่ออยู่ในประเทศโขงเขตปัทวีศรัทธามีบทสาวได้บวชเป็นเจ้า3 เณรดับขี่เข็นร้อนไม่รักษาศีลไว้หมดใสกันดับใจกระพากตายเสียจากเมืองคนได้เอาตนมาเกิดในจันทร์ฟ้าเลิศสวงสวรรค์บัดนี้แหละนาเทวดาตนนั้นมาลอดควงแก้วยอดจุรมณีก็อัญจุรีน้อมไว้ทวนคบไว้3 หนแล้วถอยตนขุดออกไปนั่งไปนอกตามเปิงก็มีอันเล่นนาทัดนั้นยังมีเทวบุตรแถมตนหนึ่งใสมีนางฟ้าได้80,000เป็นปริวารก็มายังสถานพระธาตุเพื่ออภิวาทปูจาพ
พระมหาเถระเจ้าตันแล้วเล่าสงสัยจริงจะใครถามข่าวซึ่งตันเต้าอินตาว่าเทวบุตรมาก่อนหน้าแห่งนางฟ้าสาวสรีรคณะดีบทเศร้าแม้นหนอพระเจ้าจะลือขุนอินตาตานต่อว่ายังบทใจหนอพระมุนีสังกามีบอกขาดก็ถามเต้าติราชอินตาว่าบุญสังจาจาดแล้วบอกกาดแก้วตัวตันจริงได้ผันมาเกิดในจันทร์ฟ้าเลิศไปบอนขุนอินตาตนบุญกว้างก็กล่าวอ้างกำไปว่าเมื่ออยู่ในมนุษย์โลกเมืองไทยตุกอยากไล่อนาถาแต่ข้ามีศรัทธาองค์อาจบทได้ใส่บาตรเตตานเต้าจ่าหวานต้านต่อร้องเอื้นเปล่าฮือคนตั้งหลายเจ้าบ้านเจ้าเฮือนที่อยู่ไกลหูแจ้งไว้สัญญาว่าพระมหาพระตุเจ้าพระกุมภิกษุเจ้ามากุมบาทรอดเรือนเราตั้งหลายจุงผ่านผายสังมาใส่บาตรยังพระภิกษุขาสามมันเนนยังภิกขหารเข้าน้ำวัตถุพร่ำปัจจัยมันจะไขกล่าวจีฮือแจ้งที่สัญญาว่าบุญที่ข้าได้กระทำบ่พรากตายเสียจากเมืองก่อนก็ได้เอาตัวเอาตนไปเกิดจันทร์ฟ้าเลิศไปบนบัดนี้แหละนาเทวบุตรแถมตนหนึ่งมาแล้วมารอดควงแก้วจุลมณีก็อันจุรีขับไว้ทวนคบไว้สามโหนแล้วถอยตนขุดออกไปนั่งไปนอกตามเปิงก็มีอันและนาทัดนั้นยังมีเทวบุตรแถมตนหนึ่งมีเทวกัญญาได้90,000เป็นปริวารก็เข้ามายังสถานพระธาตุเพื่ออภิวาทปูจาพระมหาเถระเจ้าหันแล้วเล่าสงสัยจริงจ๋าใครถามข่าวซึ่งตันเต้าอินตาว่าเทวบุตรมาก่อนหน้าแม่นนอนแม่นนอเจ้าฟ้าอริยเมตไตรเจริญขุนอินตาตานต่อว่ายังบ่แม่นหนอมุนีสังกามีบ่แล้วเจ้าตนแก้วเตปมาลัยก็จะไขถามเล่าว่าย้อนบุญเก่าสังจาปาฮื้อได้มาบังเกิดในจันทร์ฟ้าเลิศไปบอนขุนอินตาอยู่ฟ้าก็ตอบตากำไปมันเกิดในเตต้องโขงเขตห้องตะวิบลังกาข้ามีศรัทธาผ่องแผ้วเชื่อในกุลแก้วเจ้าสามพระการมีเจตนางามบทมีเจตนางามสะอาดไปสู่พระธาตุเจดีย์แล้วข้าก็เอาดอกกันนิกาดีน้อมไว้อธิษฐานไว้ไปในเอาหัวใจตั้งไว้ตั้งเตรียมใต้ปุจจาเอากีสากิจกาวแตนดอกกะมุดเล่าเอาบุญสองตาหมุนว่าเว้นตั้งแตนกลมไฟแป่งใจใสสะอาดปูจาพระธาตุเจียงจีการดับอินทรีย์มวยมางจากโลกกว้างมนุษย์เมืองโคนก็เอาตัวไปเกิดจันทร์ฟ้าเลิศไปบนจ้าและนาเทวบุตรนั้นมาแล้วรอดควงแก้วจุลมณีก็อัญจุรีน้อมไว้ทบความไข้สามหนแล้วถอยตนขุดออกไปนั่งไปนอกตามเปิงก็มีอันและนาทัดนั้นยังมีเทวบุตรแถมตนหนึ่งมีนางฟ้าได้100,000เป็นปริวารก็มายังสถานพระธาตุเพื่ออภิวาทปูจาพระมหาเถระเจ้าข้านิ่งเล่าสงสัยจริงจะใครถามข่าวซึ่งตันเต้าอินตา
ว่าเทวบุตรที่มาก่อนหน้าแห่งนางฟ้าสาวสวรรค์มีรัศมีพันผ่องแผ้วแม้นเจ้าตนแก้วอริยเมตไตรเจริญขุนอินตาตานต่อว่ายังบ่แม่นหนอพุทธายังสังกาบ่แล้วเจ้าตนแก้วเทพมาลัยจิ้งไขกำไปถามเล่าว่าย้อนบุญเก่าสังจาจริงนำมาบังเกิดในฟ้าเลิศสวงสวรรค์ขุนอินตาตนอยู่ฟ้าก็ตอบตาไขขานว่าข้าแต่เมื่อนานเมื่อก่อนเกิดอยู่บ่อนเมืองคนตุกทาลนกันอยากบ่เว้นจากศีลธรรมใจบอกกระตำฮึกหยาบเว้นจากบาปจุประการจุอันวันหนึ่งอันโปอันหนึ่งอันโปอาบติตาราบดอนทรายหันทรายหลายขาวผ่องแสงส่องต้องเอาใจมีวันไววะวาดเป็นดังจาดเงินขาจิ้งขุนเอากองก่อทรายฮื้อเป็นโจทย์เจดีศรัทธามีผ่องแผ้วน้อมไหวแก้วเจ้าสามประการการฆ่ามรณาก้อยกาดจีวิตขาดเสียตนบุญกุศลนั้นดลมาบังเกิดในจันทร์ฟ้าเลิศสวงสวรรค์ก็มีอันเล่นนาเทวบุตรตนนั้นมาแล้วรอดของแก้วจุลมณีก็อัญจุลีทบควายสามหนแล้วถอยตนคุดออกไปนั่งไปนอกไปหลังดังได้เทศนามาก็มีโดยพระการดังกล่าวมานี่แหละนะโมราศรัทธาเราเจ้าข้าทั้งหลายที่ได้ปากันมารวมฟังเทศในค่ำคืนนี้ขอจะได้ปากันพมาดลาสาจงปากันหาโอกาสรีบสร้างบุญสร้างกุศลสืบต่อบุญกุศลเหล่านั้นจะกลายเป็นเสบียงเป็นข้าวห่อเมื่อยามเดินทางเป็นสะพานกายขึ้นเมืองฟ้าลูกนี้ลูกหน้าจักสุขใจเป็นกำหายใจลาบที่นักปราชญ์ท่านผู้หูว่าเป็นใจยะมงคลอันอุดมยิ่งกว่าสิ่งใดๆโดยสาเหตุนี้ก็อย่าได้ปากันพมาดละสาตังดีปากันรีบเร่งสร้างปารมีไปใจก็เตียงว่าจักได้สุขได้บานในอนาคตการไปหน้านั้นจุงจักมีเตียงแต่ดีลีเดเตอนิติตังขียาสังวันนาวิเศษจะห้องเหตุยังปฐมมาลัยต้นก็บางโคมสมเรศดีสาธุสาธุสาธุมุยเนอะเอาดังๆหลายๆรอบหลวงปู่มิเนี่ยกันมาลัยต้นเหรอครับวันนี้เจ้าเข้าเจ้าศรัทธาพรศิริกันทวงศ์ครับได้ครับนี่ปอบุญธรรมสั่งคำฟันFC ของท่านพระคุณเจ้าครับพรศิริสุเวศกันทวงศ์ครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิสิตังปฏิตังตุมหังเกปาเมวะสมิสตุสเปปุเรนตุสังคปาจันโทปนรสโสยถามณิโจติละโสยถาเอวังหุนตุสัมปติสามีดีละอาจารย์ในวันนี้ก็หาเป็นวันดีติทีอันวิเศษเอว่าหมายมีสมณะศรัทธาและมุราศรัทธาเราเจ้าข้าทั้งหลายอันหมายมีท่านหลวงปู่ท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินเพิ่มพร้อมด้วยศรัทธาญาติโยมอันมีพระประสิทธิ์สุเมธโสนายสุพันธ์นางจันนอนนาคนายสุเวทนางพรสิริกันทวงศ์พร้อมกับโดยศรัทธาเราท่านทั้งหลายได้พร้อมใจกันน้อมนำมาซึ่งเข้าตอกดอกไม้ลำเตียนมาปูจาฟังพระธรรมเทศนามาลัยต้นพร้อมกันนั่นก็ได้น้อมนำมาซึ่งจตุปัจจัยไทยวัตถุทานมาถวายเป็นการเทศการธรรมในค่ำคืนนี้ด้วยอานิสงส์ผลบุญกุศลอันเกิดจากการตั้งอกตั้งใจฟังพระธรรมเทศนามาลัยต้นและอานิสงส์อันเกิดจากการถวายจตุปัจจัยไทยวัตถุทานอันเป็นการเทศการธรรมในค่ำคืนนี้เจ้าภาพและญาติมิตรขอถวายอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหาเทพบุตรเทวดาพ่อเกิดไม่เกิดเจ้ากรรมนายเวรญาติกาวงศาที่เขาเจ้าเหล่านั้นได้ล่วงลับดับขันไปจงได้มารับพัฒนาอนุโมทนาในผลบุญผลกุศลในข่าวครั้งนี้บุญกุศลที่สมณะศรัทธาและมุราศรัทธาเราเจ้าข้าทั้งหลายได้กระทำแถมส่วนหนึ่งนั้นก็ขอจงเป็นภรวะปัจจัยเป็นบุญเป็นกุศลได้กลับย้อนมาปกปักรักษาอย่างสมณะศรัทธาและมุราศรัทธาเราเจ้าข้าทั้งหลายก็ขอให้ได้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขในพระบวรพุทธศาสนาก็ขอทุกท่านจงมีอายุมั่นยืนยาวมีวรรณะผิวพรรณผ่องใสมีความสุขกายสุขใจมีพละกำลังมีสุขภาพแข็งแรงมีความคิดมีความปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปในทางชอบธรรมก็ขอสมดังกำกึดกำปรารถนาของมูลราชดาจุยิ่งจุประการนั่นจุงจักมีตั้งแต่กาลนี้ไปเหมือนนาก็ขอได้จำเริญไปโดยกายยิกสุขทางกายจิตและจิกสุขทางใจคิดปรารถนาสิ่งใดๆก็ขอสมดังความมุ่งมาปรารถนาจุยิ่งจุประการนั่นจุงจักมีสมดังบาทบาลีว่าสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโลโกวินาสันตุมาเตภวตันตรโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทานสิลิสนิจังวุฒาปัจจายโนจตารโรธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังถูครับตั้นพ่อแม่พี่น้องได้ฟังธรรมเทศนาจบลงไปกันมาลัยต้นครับของท่านพระคุณเจ้าท่านพระครูวัดศรีสายมูลตำบลแม่กาอำเภอสันป่าตองก็ครับครับต่อไปก็คงจะเป็นธรรมมาลัยป่ายก็ครับครับครับท่านพ่อแม่พี่น้องคณะศรัทธาจะได้ฟังพระธรรมเทศนาแถมผูกที่2ก็ติดตามมาโดยธรรมมาลัยป่ายแสดงธรรมโดยท่านพระคุณเจ้าท่านพระครูชลทันพิทักษ์ท่านเจ้าอาวาสวัดแม่ฮอกไข่ครับอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ครับนี่ก็เป็นพระนักพัฒนาโอ้ปากันพัฒนาหน้าที่ดอยนางแก้วพ่อแม่พี่น้องไปมาก็จะหันพระธาตุสักดวงตัวกันครับก็ส่วนหนึ่งก็ท่านพระครูชลทานพิทักษ์
เป็นเจ้ากำลังใหญ่ตั้งเจียงใหม่ผู้ที่รวบรวมพลพรรคมาสร้างตัวกันกับพี่น้องเวียงป่าเป้านะระหว่างดอยสะเก็ดเวียงป่าเป้าครับครับเพื่อบ่ฮือได้เสียเวลาในตอนนี้ก็จักได้พ่อแม่พี่น้องคณะสัทธาก็จักได้ฟังพระธรรมเทศนาผูกต่อไปก็คือมาลัยปายเป็นลำดับต่อไปครับพรหมาเลยตนองค์เอ็นภาพต้องเต้นกระดานตองทำมันใดทัดทองถูกต้องเป็นกองแห่งนักปราชญ์ผู้ข้าน้อยนาฏขออาราธนาธรรมธรรมมุตตมังปัจจังอาราธนังกะโรมาสุลานันตุพลโตฟังลาโสตุจันนาตั้งหลายเฮ้ยกล้าอันเอากันมาจมเจยจุโพจุงมารับทราบรู้แห่งวินัยกองอันบวรสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เตสนาโกดเงื่อนเก้าดังมาไลเก้าว่าไปนั่นนามาถึงมาไลไปเป็นที่แน่นที่นามูลศรัทธาจุงตั้งใจฝังยังมหาชาติเจ้าจะเป็นบุญกับตนนานแล้วฟังตั้งแต่เก้าตลอดถึงปลายต้านตั้งหลายก็จักได้สะเวยบุญใหญ่กว้างตามตาตั้งอมตะมหาเนรปานก็มีโดยในยะภาการดังกล่าวมานี้บ่ญาจาและเดนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตะตาอาลิญะเมตไตโยโปติสัตโตติสาธะโวดุลาสัพปุริสะตั้งหลายเมื่อนั้นมาหาเทนเจ้าเตปะมาลัยก็ไข่กำไปบทจ้าว่าโคน
ตั้งหลายลุ่มฟ้ายิงใจก็ตามบุญหลายมากกว้างตามใจไฟอ้างเจตนาพ้องก็สร้างมากาตั้งไต่ปลูกต้นไม้ไว้เป็นตาลพ้องก็สร้างวิหารอาวาสศาลาบาทกุดีวัตถุมียกยืนโดยใจชื่นเจยบานพ้องก็ได้เงือตาลเข้าน้ำพ้องก็เงือวัตถุพร่ำปัจจัยพ้องก็หักษาสินใสอยู่จะใจตั้งยิงใจลุ่มไตได้กระทำบุญต่างๆนานาตามศรัทธาไฟอ้างต่างพาธนาจุข้ามเจ้าว่าเมื่อมหาราชเจ้าลงไปโพดเวไนยโลกฮือโป้นโศกเครื่องขี่ขอบุญมีจุ้งได้ไก่ได้น้อมไว้ฟังธรรมขนหนานำน้อยใหญ่พาธนาไว้สันเดียวดังนี้แลนากันมหาเทนเจ้ากล่าวแล้วเจ้านอแก้วอริยะเมตไตรก็ยินมีใจชื่นจ้อยจิ้งกล่าวถอยไข่กรรมว่าแม่นคนหานามน้อยใหญ่พาธนาไขว้จอมกันมักไข่หันยังคาในวันเมื่อนาปลายโลนจุ้งปากันกระทำบุญวิเศษตามกาลเขตมีมาคือฟังยังมหาเวสสันตละจาตกะหือใดวันหนึ่งไขว้สุดปลายด้วยเครื่องตั้งลายตามจารีคือพติดปันดวงดอกบัวหลวงดอกป้านวางเป็นทานจังก้อนพักตบซอนอย่าได้ผ่อนวางไว้เป็นบ่อนเป็นกองดอกกาสลองหอมยิ่งแต่ละสิ่งก็จงมันมีปอปันใส่เนื้อคันตั้งไว้เตียนน้อยเตียนใหญ่ตัวจอมจ้อตุงหอมหลายหลากปันนึ่งหากเป็นตลาแล้วเล่งดาอย่าได้ผ่อนเข้าปันก้อนดีงามล่ำดับตามคบไข่แล้วน้อมไว้ปูจาอาราธนาตุเจ้ามาเตศยังมหาเวสสันดรอันประวรหลายหลากกถามากถึงปานคืนกับวันหนึ่งใส่เมียนไข่สุดปลายคนตั้งหลายน้อยใหญ่กระทำใดตามธรรมเป็นดังกรรมเรากล่าวลูกข่าวขี่ยาเตี้ยงสมภาธนามักไฟหอยบอกการก้อยแผ่พันจักได้หันตัวคาในวันข้างหน้ามาเกิดเป็นพระพุทโธขออย่าได้มีใจโมโหโลภอำนำเอาของต้านมาเป็นของตัวจุ่งปาการเมาหมูตานหักษาศีลเมตตาฟังธรรมไปอยู่ใจใจก็จักได้ปันลอดจอดเถิงเวียงแก้วยอดอมตะมหาเนรปานจักได้หันตัวแห่งคาอันเกิดมาเป็นพระโพธิโลกปายนาจะและนาอริยะเมตไตรโยโปติสัตว์เจ้าจักวันนาเรายังปาละมีบัวละมวลมีคบไกวอันตนใดปั้มเป่งมาจิ้งจักจาตานเราซึ่งมหาเถรเจ้าเตปะมาลัย
ว่าข้าแด่เจ้าสินสายผ่องเพวอันว่าป่าละมีแก้วเจียงคาน30 ประการคบไข่คานี้ก็ได้ปั้มเป่งมาเหมือนนำนาหลายหลาก16 อสงไขยหากเป็นไม้ยังมีปลายมากเต้าแสนมหากาเล่าเป็นประมาณได้เหอตานจุสิ่งทวนยิ่งนานำเหตุนั่นนาเมื่อคาลงลุ่มฟ้าเป็นสัพพัญโย คนจุมปูหนุ่มเท่าจิ้งมากเต้าหลวงลายย้ำจักถวายยกยืนคาใจชื่นยินดี7 ขัดสีสะอาดยิ่งเป็นสาพระยิ่งเป็นประสาทเตตานย้อนสมปานนั้นใสเมื่อข้าได้เป็นสัพพัญโยคนจุมปูน้อยใหญ่บ่อยากไล่ขี่มองสมบัตินองหลายหลากตามใจหากภาธนาข้าก็มีศรัทธาจมจืนยามจักยกยื่นยอตานยังปูจนาหารเสื้อผ้าพร้อมทวนนาหมู่ปัจจัยข้าก็มาคัดสีไข่อาบน้ำไข่เสียงซ้ำอินทรีแปลงใจดีผ่องแผ้วดาแต่งแล้วยอตานย้อนสมปานนั้นโสดเมื่อข้าได้เป็นพระโพธิโลกาคุณนานาน้อยใหญ่ยิ่งงามไข่ยิงใจญาจกกลายมาลอดข้าก็ย่อมตอดเตตานยังโปจนาหารเข้าน้ำวัตถุพร่ำตามมีบอกใครว่าที่จุลายบอกว่าลายสามานด้วยสมปานนั้นใส่เมื่อข้าได้ตรัสพัญญามีคนปาลาเงาใบหูลวกไข่ยิงใจเพื่ออันแลนาแท้ประการหนึ่งข้าได้ฟังธรรมด้วยคบยำบ่ผ่อนขาดนี้บ่กึดบ่อนอันบ่ดีข้ามีวาจีที่ถอยตามกรรมอันหนอคุณทำคุณกว้างหากกล่าวอ้างไข่ปันเข้าปากันจุ่มเจือนปีติตื่นยินดีกันเดือนปีมาลอดบ่ละตอดปางหลังย่อมตั้งใจฟังบ่ขาดยังมหาจาดเรื่องไหลกือเวทสันตละใสบ่เศร้าตั้งหนุ่มเท่ายิงใจกันจุติตายกราภาคลาละจากเมืองคนก็ย่อมเอาตนไปเกิดห้องฟ้าเลิศปลายบนจุคนก็มีหันแหลนาโสตลิโตส่วนใจตุกตะหนุ่มเนาเลี้ยงแม่เท่ามารดามีศรัทธาหลายแหล่เตียวมาแต่โบกรณีนำดอกนิลบนดี8 ดอกพงกี้ออกบานงามเตียวมาตามตั้งเตียวไตมาปะใส่เจียงจีโตนทะลงสินดีบ่เศร้าคือมหาเต้นเจ้าเตปะมาลัยมันก็มีใจจมเจือนยกดอกยื่นยอตานโดยสมปานนั้นใส่จูช่วยใจตัวตันกันดับขันความนาเตี้ยงไปเกิดในจันฟ้าตาวติงสามีนางกัญญาหลายหลากแสนนึ่งหากเป็นปริวารสุขสำลานบอกขาดในภาษาดอกนินละบนกันว่าย้ายตนเตียวต้องไปสู่ห้องแดนใดดอกงามใสหอมหืนพดมาลับปื้นป่าตา
กินกันทาดอกไม้ตลกไข่ตาว่าติงสาคุณอินตายดยาวโตนภาพดาวโหงสะวันได้เล็งหันยินหลากจิ้งออกปากจะถามว่าดอกนินละบนงามบ่เศร้ามีมากเต้านำหนาโพดออกมาบอกขาดตัวรับบาดยามเตียวไปหอมเอาใจบ่พรแต่ชาติก่อนปางหลังกระทำบุญสั่งมากกว่าจุ้งกล่าวอ้างหันแจงทีบ่มีตีสงสัยเตว่าบุตรใครบอกกล่าวว่าฮือรู้ข่าวจุอันคุณสะวันรู้แล้วใจผ่องเพียวยินดีปีติมีลำมอกจิ้งเอาดอกนิลบนแปรตามหนโลกไตคือหากมาได้ดอกบัวเขียวเสด็จเร็วไววาดไปปูจาพระธาตุจุฬามณีก็มีหันแหลนาโสเตวบุตโตส่วนอันว่าเตวบุตรตนองค์อาจอยู่ในภาษาเจียงคานสุขสำราญข้ามเจ้าตลาบต่อเต้าในกาลบัดนี้แลตุมเหภวันตาต้านตั้งหลายมวลหมู่อันนั่งอยู่นำหนาจุ้งจกจักจำชื่อไว้เป็นไม้ไตสองตั้งเตียวจุ้งรีบเร็วก่อสร้างนาบุญกว้างสมปานคือหือตานจะใจรักษาศีลไว้กับตัวอย่าได้เมามัวมืดเศร้าตุกค่ำเจ้าภาวนาบุญจับปาหือใดสุขพร้อมไข่สามประการมีพระนิพพานเป็นที่แล้วในสำนักพระตนแก้วอริยะเมตไตรตนเรื่องไล่ล้ำเลิศอันมาเกิดปลายลูนบญญาจะเล็ดนามูลละศรัทธาตั้งหลายเฮ้ยจุ้งเอากันจมเจยเสพสร้างยังป่าละมีธรรมอันงามสะว่างเป็นบุญกว้างนอนนาข้อมูลลาศรัทธาจุ้งปาการฮือตานหักษาศีลเมตตาภาวนาไปหนอดใจก็เตี้ยงว่าจักได้ปันลอดจอดถึงเวียงแก้วยอดอมตะมหาเนรปานก็มีโดยประการดังกล่าวมานี้บ่ญญาจะและนานิทิตังขีญาสั่งวันนาวิเศษจาห้องเหตุยังตุติญะมาลัยผูกปายก็บังโกมโสมเลศสเด
ใจเข้าครับท่านพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนามาลัยป่ายโดยท่านพระครูชลทานพิทักษ์ครับวัดแม่หองไก่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ครับต่อไปได้รับพรจากพระคุณเจ้าครับเตรียมลำหยาดเน้อยะถาวาลิวหาปุราปาริปูเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมินชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาเอวังโหตุสัมปติสามิบัดนี้หมายมีคุณบุญธรรมสุวรรณดีคุณนันทชัยกาวิตะคุณพัฒสิทธิการคุณจรูนหาเงินคุณอัมภัยสุริยะชัยยาคุณบุญมีคิดอ่านพร้อมโดยครอบครัวไผ่มันต่างคนต่างหาได้ยังไตยะวัตถุตานตั้งหลายมวลฝูงนี่มัทะปันนาปูจาพระธรรมเทศนาขององค์สลีทรัพย์ปัญญูพระพุทธเจ้าดวงชื่อว่ามาไล่ปายวาสนีแต่ดีเจโตปนิธากรรมกัมภาธนาของท่านทั้งหลายมีด้วยประการชันใดดังอันก็ดีสมินชันตุจุ่งฮือปันอุดมสมสละบุตธิจุเยี่ยงจุภการบุญกินบุญตานทั้งหลายมวลฝูงนี้ขอจุ่งเป็นปรโมปกตุเป็นอุปนิสัยเป็นปัจจัยกัมจูส่งยู่ฮือเจ้ามูลศรัทธาอันได้กิตนากล่าวนามมาแล้วเฮืออยู่ดีมีสุขมีอายุมั่นขวัญยืนอยู่กัมจูดูยังวระพุทธศาสนาดูตั้งกินดูตั้งไว้ดูตั้งใจจ่ายเตตานในศาสนาแห่งพระโกตมะเจ้านั่นจุงจักมีเตียงแต่ดีหลีสัพปีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโกวินาสันตุมาเตภวัตวันตรโยสุขีตีคายุโกภวะอภิวาตาณสีริสนิจังวุธาปจาญิโนจัตตาโลธรรมาวัฏทันติอายุวันโนสุขังปะลังครับก็กราบขอบพระคุณท่านพระคุณเจ้าครับวันนี้ถ้าจะนอนวัดดอยจอมพอนี่เนาะครับ ครับต่อไปก็คงจะเป็นทำคาถาปันนะครับแสดงโดยเทศนาโดยท่านพระมหาสมชาตินันทธรรมิโกท่านเจ้าอาวาสวัดหนองยาวนะครับจักได้เป็นผู้องค์เทศนาให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ฟังกันนะครับก็แล้วไปส่องผูกนะครับค่ำคืนนี้ต่อไปจะเป็นผูกที่3เป็นบาลีล้วนๆนะครับทำคาถาปันนี่มี3ผูกด้วยกันครับผูกที่1ผูกที่2ผูกที่3ผูกที่1นี่โดยท่านพระมหาสมชาตินันทธรรมิโกท่านเจ้าอาวาสวัดหนองยาวเป็นผู้ที่เทศนาธรรมให้กับพ่อแม่พี่น้องหมู่เฮาได้รับฟังกันนะครับเพื่อบ่ให้เสียเวลาเนาะณโอกาสนี้กระผมก็ขออนุญาตที่จะอาราธนาธรรมในโอกาสต่อไปนี้ครับ
มะปาตุมบุภามาลาดวงดอกไม้ผู้ข้าปนบน้อมไว้วันตาฝูงหมู่ศรัทธามาใหญ่น้อยและหมู่ใจยิ่งบัดนี้ขอลูกศิษย์พระภูมินตนจบทองแจ้งเจตคืนนั่งเหนือธรรมาสแก้วแล้วเตสนาธรรมสาธุอนุรักษ์กิมมารโนโอ้นะโตจงฟ้าลามลาสัทธาเจ้าตั้งหลายตั้งเด็กขายิงใจหนุ่มเท้าเทพมารวมใจการฟังธรรมในคืนนี้ละจคนเปื่อวางเอาส่วนบนอันเป็นกองกัวสได้บันดลบนกุศลปรมิธรรมอันแก่กล้าขอตานตั้งหลายจงตั้งใจฟังดีนาสเป็นธรรมกาตาปันผูกที่หนึ่งนอนเนื้อดีฟังธรรมมหาจัดดวงนี้
อาจนี้ศกมีมากปวงหลวงหลายดังอานถึงพร้อมด้วยโภกะสมบัติข้าวของเงินคำนั้นทลาบถึงอมตะมหาเนลาปานนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตอะพันเตสุวรรณมาลายา มายาตวังโปจิโนอาสิเตนะไมหังอุเลโหตุมาลาปุญเยนะเนมิตาติญาเตทะตมเหหิปูจาไมหังปาติติตาตาญาอิจันตุตุมมากังยาถาวปัตนาตถาติสามานิสัมมานาคุตตาภิกขุนีภิกขุทาสิกาธรรมาเจวาสุธรรมาจาสังฆาทาสิจะสัตตมาหิเหมาจะอุปัลลาวันนาจะปาตะจานาจาปิโคตมีธรรมทินนามหามายาวิสาขาจามปีสันตามาติพุสติวาลาวันนาเพวาลาสุทันสัทธาวาเลปาทพญาจาลุปุพพังขียังตุยหังมานาโสเปยาอาติเทวาลาจานาโมตายาทุกิงปาปังปะกะตังมายาลัมมาจาเวสิมังธานาวาโตธารานิรุณหันตินาเจวะเตกะตังปาปังนะเจเมตวามติอาปิยาปุญญัญจะเตปาลิกินังเยวะตวังวันตามิหังสันติเกมลานังตุยหังวินาภาวติปาวิสาติปาติคานาหิเมเตวะเรทาสาปาเวจะโตติวารันเจเมอาโทสากาสัปปะปุตตานาเมสาราสิวิลาจัสสะพันทันเทตัสสะอะหัสสะนิเวสาเนนิแลนเตนิลาเนตานิลาพามโมนิลากิยาธามิงเคพุสตินามะนะเมนาตันทาสังปุรินทานทาพุทธังลาเพทาวาละทางยาจะโยคังอามาชาเลงปูจิตังปานติลาจูหิกินติมิตัง
ยะสันตินังคับพังเมธาลายาอันติยามัติมักกังอาโนตังกุจจิอาโนนาโตอาสะจะปังวาลาคิตังสัมมังทานาเมนะปาวาตยงปาลิตาเตนาจันทุวาสาวากาเยลาจอนะลิมเปทาวันจาปีปะโมจะเยมายุลาโกนจาพิรุเตนาลีวาลาขณายุเตคุณชาเจลาวากาคิเจสุทาคามาทาลาวานิเตติตารักขาเลลุคุสิเตสุรามังสัพปะโพธานเนสิวิลาจานสาภะทันเตตานสาสังมาเหสียาติเยเตทานสาวันลาทินนามายาปีสัมพังคาโสภะเนสีวิลาจัสสาวิจาเตเตสัมเพเตลัจจาสิวาลาเตติตามาทังปังกาเซนโตสัทธางาอิทังวัดวานามขวาเทวาลาจาสุจัมปาติพุสติยาวาลากทันตัวอนโมติทะวะสะโวติทะสาวาลาคาถานิทิตาขีญาเก่ายังกาถาในกันทศพร10 เก้ากาถาก่อนแล้วเป็นห้องหนึ่งก่อนแลต่อไปมาปาม134ปางกาถาตะโตจุตตาสาพุสติคาติเยอุปัญจานตาเชตุตารัมหินากาเลสัญจายานะสัมมาคัมมิทัสสามาเสทลายโตกาลนตีปุลาปาทักขินางเวสานางวิธิยามเจนะเจสีพุสติมามังนะไม่หังมาติกังนามังนาปิเปติกะสัมภาวังจาโตมาหิเวสะวิทยาตาสัมมาเวสันตโลอาโหยาทังตาลาโกมิจาติยาอันทาวาทิโกตาธานิสัญจาปัจจเตทานังทาทุงวิจินตะยิงอัทยังทะไทยังจักขุงมังสังปิลุทิลังปิจะทะไทยังกายังสาเวโตยาติโกยาจันเตมามันติสะภาวังจินตะยานตันสากัมปิตามาสันติตังอากัมปิตัทธะปัทวิงสีเนลุวานาวะกังสากาทิปาลุนหะการจานะคาโลมาปังกาทันตาลาจันศิลาปะไคหายานักขีนังพาหงกิงมังยาจันติพระมนาติราตานังเทวายาจามาสิวินังลาทาวาจยังทานทารังปะวะรังนากังหิสาทันตังโอโลนหะวันติทันทามินาวิกัมปามียังมังยาจันติประมาณา
าพินนางกุจลังทันเตอุปะคุยหังคายโยตะมันติหาทิกะขันธาโตโอลุยหะลาจายาจาคาทิมานาโสพรามมานานังอาทานานังสิวินังรัตวัจันตินังปาตนะปะมาทังปะกาเซนโตสัทธาอาหะตะทาสิยังพิงสานากังโลมะหังสานังหาทินาเคปาตินนาติเมตานิสัมมากัมปัฏฐาตาทาสิยังพิงสานากังตาทาสิโลมะหังสานังอาตินาเคปาตินนัมหิคุณพิทธนคารังตาทาสาบแม่กูลังผู้ลังอาสีโคโสเจ้าวีปุโลมหาหัตถินาเคปาตินนามหิสีวินังลัทธวัชชาเนติอาเทนทาวัตติสัทโธโตมุโลเพลาวมหาหาทินาเคปาตินนามหิคุณพิทธนาคารังตะทาอาเททาวัตติสัทโธตุมุโลเพลาวมหานาทินาเคปาทินนามหิสิวินังลาทาวาจาเนทิอุกาจะลาจาพุทธาเจ้าเวสียานาจาพระมนาตาโลหะกีการทาลาธิกาปาติลกกาเตวาโลจาปินิขโมสีวิโยจาปิสัมมาคาตาเตสุวานากังนิยาปาดนักเทลันยอปาดนิเวทายงเวทามานังทาเวเตระทังโปโตเวสัตโลตาวากาทังโนหัตถินังตัจจานาคังลาทัสสะปูจิตังกาทังโนกุจลังทัจจาอิสาตันตังอาโลนาวังเขตันยงสัปปายุทานนางสัพเพจัพพะเสตังขายุตะมังปันตุกัมพัลละสัญชันนางปะพินนางสัตตุมัตตานังทันติงสวาลาวิเจเนงเสติงเกลาสาสาที่สังเสตับชับตังสุปัตไทยังสาทัพพานังสาหัตที่ปังคักอัคขยานางลาจาวาหิงพรามนานางอาตาติตานางอานาปานันจาโสทจาวานจาเสนาสานานิเตจาเอตังโคทานาปฏิรูปังเอตังโคพระมานารังอายังเตวังสาลาจาโนสีวินังลาทาวาจาโนกาทางเวสันตารพุทโธกาจังพาเทติสัญจยาสัจเจตุวังนากาลิสัสสิสิวินางวาจายังทิมังมันเยตังสหพุทธเตนะสิวิหัตเถกริสเรติกามังจานาปาโทมาสิราทันจาเปเวนัสสันโตนังสีวินังวาจานาลาจาปุตังอาโทสกังปาปาจายังสการัตถาปุตโตเอ
มาโอระโสกามังจานาปะโทมาสีรัตันจาเปเวนะสันตุนังเสเวนังวาจานาลาจาพุทธังอัตโตสกังปะปะจายังสการะธาพุทโธหิมาอัตตระโจนะจังตัสสะเมงโตภัยยังอริยสิวะโลโตหิโสอิสิโลโกปิเมอาสาปาปัญจปะสะเสปะหุงกะทางเวสัตรังปุดังสะเทนะคตะยามานะเสติมานังทันเดนาสัทเทนานาโสปันธานาระโอปัมภาเจสิจานังรัตาวังเกวาสตุปัมปะเตติเอโสเจสิวินังจันโทจันตังนาปโนนามาเสอิมังโสวาสโตรติงกาเมจะปริปุญจตุตาโตรติยาวิวาสเนสุริยสุขมานังปฏิสัมมัคคาสิวิโยหุตวารัตตาปะปัจจายันโตตันเตตมะทังปะกาเสนโตสัทธาหาอุเทกเทตารามโนขันตัวเวสัตลังวัฏาสิวิโยเทวะเตกุณธเนกามาจาสมณคตาอุคาจารจาพุทธาจาวีเวสียานาจะพลัมมานาธาโรคานิกัทารักิธาปฏิการกาเกวโลจาปินิคโมสิวิโยจาปิสมาคตาสมารัตยาวิวาสเนสุริยสุขขมานังปฏิสมัคคาวิสิโยตวารัฐาปภาจติตังโสกัตวาตาลามโนโสภาสิวิราชเนเปสิโตอโมตตมาสะภาภารโนสุวัตโธจันทะนาโพสิโตสิสันนาโตอุตเกโสอโมตตมานิกุณตโลโอปากาเมปุลังลามังเวสันตลานิเวสานังทัทันทัสสะกุมารังโสรัมมะมานังสเกปุเลปาลิกินนังอมาเจติทัสานังวะวาสวังโสตัทะคันโตลามานานังกตาเวสันตลาลามัพพวิทุกขังเตเวทายตสามีมาเมกุจารเทสภาวานทิตวโรธามานโสกตาราชานามารภวิพัตตาเมสิมหาราชาสภากามาลาสารโอทุกขังเตเวทายตสามีตทางอาสายาอันตุมังสิวิโยเทวเตกุฏาเนคามาจาสมาคตาอุคาจารจาพุทธาจเวสิยานาจพระมเนตาโรหาอานิกัตธารติกาปฏิการกาเกวโรจาเปเนคโมสีวิโยจาปิสมาคตาสมาลาตายาวิวาสเนสุริยาสุสมกนังปัตติสมคาสิวิโยตวารัฐาปภาจันติตันติกาสปิเมสิวิโยกุตายโยนาปัสสามิกุตกังตังเมกัตเทวิยาจิกากัสมาปภายาติมันตุอุคาลาอุคาจะลาจาพุทธาจะเวสิยานาจะพระมนาหันตาโรหา
อเนกถาลาติกาปฏิยาลกานาคาทาเนนาคียันติตัสสมาปปายันติตันติหัตถยังจักขุปิหังทัจจังกิงเมปะหิลกังทนังหิรัญญังวาสุวรรณังวามุตตาเวทุลิยามณีทักขินังวามะหังพาหุงทิสวายาจักกะมะคะเตทะทยังวิกรรมไปยังทาเนเมลามติมโนกามังมังสีวิโยสัพเพปปะเจจันตุหานันตุวาเนวาตานาวิลามิสังกามังชินทันตุสัตตะธาติเอวันตังสีวิโยอาหุเนขมาจะสัพมาคาตาโกนติมาลายเนติเลนังกิริมารันละจังปติเยนาปาพาติตายันติเตนะกัจจตุสุภโตติโสหังเตนะคามิสามิเยกัจจันติทุสกาลตินติวังเมขมัทยาวะทานังตถามิอันติตมะทังปะการเสนโตสัตถาอาหะอมันตยิทาลาจนังมิทิงสะพังคะโสปานังยังเตกินจิมายาทินังทาทันทานาทันนัญญาวิจติหิลัญญังวาสุวันนังวามุตตาเวทุลิยาปะหูสัมพันตังนิทาหายาสิยัญจะเตไปยัญจะเตเปติกังธนานติธรรมภวิราชปุติมาทีสัพพังคณะโสภานากุหิงเทวานิทายาสิตังเมอาคาหิปุจิโตติสีละวันเตสุทัตเชสิทานังมัทิยธารหังนาทิธานาปรังอาทิปติธาสัพพปานินันติปุตเตสุมัทิยาเยสิมัทิยาเยสิสัตสุยาสัตสุรัมหิจโยจตังพัตตามันยญะสักกัจจันตังอุปัฏฐหิโยเจตังพัตตามันยญะมายาวิปาเวเสนาเตอัญญังพัตตารังปริเยสิมากิลิลัทธมยาวินาติอาหังมิวัจนังขมิสามิโรหังภาลามิขายุตังสังสโยจีวิตังไมหังเอกัสสะพะหเวเนติตัมมะภวิราชาปุติมัทีสัพพังคาโสภานาอะภุมเมกทังนุภเนสิปาปะกังวัตตะภาเสสิเนสะธรรมโมมหาราชยังตวังคัจชัยยาเอกะโกหังปิเตนะคัจฉามิเยนะคัจจสิคติยามะละนังวาตะยาสัตถิงชีวิตังวาตะยาวินาตเวทะมะละนังสายโยยันเจชีเวตะยาวิญญาอักขิงโอจาลายิตวาเอกจาลสมาหิตังตัทเถวะมะละนังสายโยยันเจทีเวตถาวินายถาอลัญญิกังนาคังทันติอันเวติหัตถินิเทสตังคิริทุกเหสุสเมสุวิสเมสุจาเอวันตังอาโนกัจจามิพุทเตอัทยาปัจฉโตสุภลาเตภวิสามินะเตเหตสามิทุพราติอิเมกุมาเรปัสสันโตมัจจุเกปิยาปานิเตอาสิเนวนาคุมพัสสมิงนาราชสะสริสาสีอิเมกุมาเรปัสสันโตมัจจุเกปิยาปานิเนกิรันเตวนาคุมพัสสมิงนาราชสะสริสสีเมกุมเรปัสสันโตมัจจุเกปิยาภาเนภานิเนอัสสเมลมานิยามินาราชสะสริสสี
อิเมกุมาเรปัสสันโตมัชชุเกปิยาภานิเนกิลันเตสเมระเมนราชสาสริสรีเมกุมาเลปัสสันโตมาลาธาลีอาลังกาเตสเมรมณียามหินาราชสาสาริสสีเมกุมาเลปัสสันโตมาราธารีอาลังกาเตกิลันเตอสเมรเมนราชสาสริสทิยาธาทักษินัตจันเตกุมาเลมาลาธาริเนอสเมรมดัมยามีนาราชสาสริสติยาธาทักขสีนันจะเตกุมาเลมาลาธาเลนิกิรันเตสเมรเมนราชสาสริสติยาธาทักขสีมาตังคังกุจจลังสัตติหายนางเอกังอารัญเยวิจารันตังนาราชสาสริสสิยาธาทักขสิมาตังกุญจลังสัตติหายานางสายังปะโตวิจารันตังนาราชสาสริสทิยาธาการเรนุสังคสะอยู่ทัสสะปุระโตวจังโกนยังกหาติมาตังโคกุจจโลลาทิหายาโนตัสสะตังนะทะโตสุตวานาราชสสริสติอุปโตวนาวิกาเสยธาทักขสิกามากะกามะทังวันเนภาลามิกากินเนนาราจันสาสริสาสิมิกังทิสวาสัญญาปัญจลิติมาคตังกิงปุริเสนะนัจจันเตนราชสากริสสิยธาโสสสินิโคสังสันธมานาญาสินทุญาคิตังกิงปุริสานันจาราชสสริสติยธาโสสสินิโคสังคิริขภะละจาริโนวานามานาสาอุรุกัสสนาราชสสริสติยธาสีหสะปยุคหัสสะขักขัสสะขวะขยัสสะจะวาเนโสสสิพลนางนาราชสสริสสิยะธาโมริปริกินังวรานิกังมัทกาสีนางโมลังทักขสีนัจจยังนาราชสาสริสติยะธาโมริปริกินังอาจจังจิตาเปขานังโมลังทักขสีนัจจันตังนาราชสาสริสวาสียะธาโมริปริกินังนิราคิวังสิกินตินางโมรังทักขสีนาจตังนาราชสสริสติยธาทักขสีเหมันเตปุปิเตชารนิรุเหสสุรหิสัพพวายันเตนราชสาสริสติยธาเหมันตะเกมาเสหริตังทักขสีเมทะเนงอินทะคอปะปากะสัญชันนางนาราชสาสริสติยธาทักขสีเหมันตังปุปิเตธารณีรุเหกุญจลังพิมพาจารัญจาปุพิตังโลธาปัตมังสุราภิสัมปวายเตนราชสะสุริสติยธาเหมันตะเกมาเสวานังทักขสิปุพิตังโอปุพานิปทุมานิราชสะสริสิติหิมวานเนคาถานิติตาขีญะเก่ายังในหิมปามอันมี134คาถาก็แล้วเป็นห้องตัวหนึ่งและนาต่อไปตานขัน209คาถาตามาทังปากาเสนโทสัทธาเตสังลาลาปิตังสุตวาพุทธสสุนิสายะจักลูนังปริทเวสิราชาพุทเตสานาสีนิสัยโยวิสังเมฆาติยังปาปตาปัปไตยจังลัจจุยังภามาปิยัง
ยังกัสสะเวสันตลังพุทธังปัปปชันเตอทุสกังอัจจยิกังตานาปติงยาจะโคยังอมัชชาริงภูจิตังปฏิราชุหิคิติมันตังยะสัตสินางคัสสมาเวสันตลังพุทธังปะปะเจนติอทุสกังมาตาเปติภาชังจันตุงกุเลเจธาปัจจายินางคัสสมาเวสันตลังพุทตังปะปะเจนติอทุสกังลัญโยหิตังเทวาหิตังยาตินางสาคีนางหิตังสัพพะสารตัสสะกัสสมาเวสันตรังพุทตังปะปัญจเตหิอทุสกันติมัทโทเนวาปลิตานิอัมภาวาปฏิตาชะไมวาหิสติเตระทังปะพาเจนติอทุสกังหังโสนาคีนะปะโตวาปัลลาลาสมิงอโนทะเกอปัสสิโธอมาเจหิเอโกราชาวิหัญญาสีต่างๆพรูมิมหาราชาทอเตมาอุปจักขมานางสีวินางวัจนาปปเชสีอทุสกันติธรรมสาปจิตังกุมมิงสิวินางวินยังทัชังปปเชมิสากังพุตังปานาปิยตโรหิเมยาสาภุเพทัชคานิกะนิการะวะปุปพิตายาจันตะมโนยายันติสวัชเชโกวะคามิสวติยานสาปุเปทัจักกานิกาลาวนานิวายายันตามนุยมนุยายันติสวาจเชโกวะคมิสติยาสาปุเพอนิกานิการาวะปุพิตายายันตามนุยายันติสวาชเชโกวะคมิสติยาสาปุเพอนิกานานิอนิกานิกาลาวานานิวายายันตะมนุยายันติสวาเชโกวะคมิสติอินทะโคปนาวันนาภาคันตะลาบันดุกัมภลายายันตะมนุยายันติสวาเชโกวะคมิสติโยบุเพหัตถินายาติสิวิกายาราเทนะจะสวัทชเวสันตโลราชากทังกัจจติปฏิโกกทังจันทนาริตังโคนัจจคีตัพพะโพธโนคะละชินางภาราสุนจะคาริกาจัญญารติกัสมานาปิหารายานติกัสวาจินานิจะปริสันตังพหาลัญญังกัสมาจิลังนาพัชเลกะทางโนจิรังทาเรนทิราชาปาปาทิตาจนากะทางกุสมายังจิรังมาทีปาลิเทเหตสติกายิสานิปเรเทตัวโคมะโคทุพรานิจักกุสจิวรานิธารติกทางมัทีกริสติไวหานิปริยายิตวาสิวิกายาราเทนะจะสากาทัชชาโนจังคีกะทางขจติปฏิกายาสามุตุตลาหัตถาจลานาวาสุเขติตาสากาทัชชาอนุจังคีปะทังขจติปฏิกายาสามุตุตลาปทาจเลนาวาสุเขติตาปทุกาหิสุวเนปิลามนาวะคัจฉาติสาทัชชะคะอนุจังคิงปะทังขจติปฏิกายาสุอิทธิสวาสะปุระโตขจติมาสินีสากทัจจาอนุจังคีวานังกัจจติเอกิกาญาสาสิวายาสุตวามโหงโอตลาสเตปุเลจะกะทัจจาอนุจังคีวานัง
คัจจติพิลูกายาสาอินทสะโคตัสสะอุลุนกัสสะภวาสโตสุตวานะนาธาโตพีตาวารินีวะปะเวตติสากัตจานุขังกีวันนังกัจจติพีลูกาสกุณีหะตะพุทธวะสุญญังทิสวากุลาวกังจิรังทุเขนะชายิสังอคัมมิมังปุลังสกุณีหะตะพุทธวะสุญญังทิสวากุลาวกังกิสาบันตุภวิสามิปิเยปุเตอปัสสติสกุณีหัตตาพุตตาวาสุดยังทิสวกุลาวกังเตนะปวาวิสังปิเยปุเตอัสสังสติกุลุลีวะหาตัชฉาปาสุญญังทิสวกุลาวกังจิลังทุกเขนะชายิสังสุญญังอาคัมมิมังปุลังกุลุวิละหาตัชฉาปาสุญญังทิสวากุลาวกังกิสาบันตุภวิสามิปิเยปุเตอปัสสันติกุรุรีวะหาตัชฉาปาสุญญังทิสวากุลาวกังเตนะปทาวิสังปิเยปุเตอาปัสสติสานุนะจากขาวากิวาปัลลังลัสสะเมงอโนกเทติลังทุเขนะชายิสังสุญญังอาคัมมิมังปุลังสานุนะจากขาวากิวาปัลลังลัสสะเมงอโนกเทกิสาปันตุปวิสามิปิเยปุเตอปัสสติสานุนะจากขาวากิวาปัลลังลาลาสามิงอนุทะเกเตนะปทาวิสังปิเยปุเตอปัสสันติเอวันจะเมเวลาปัญญาเวลาปันติญาลจาปุตังอทุสกังปปเจสีนะนางรัฐามันเจหิสามีจีวันตันติตามาตังปกาเสนโตสัทธาอาหาสัทธาตัสสาลามิตังสุตวาสภาเตปุเลอโหพยาปักไขหาปักกันทุงสิวิกัญญาสมาคตาสาลาวาสัมปมัตติยามาตุเลนะอปมัตติตาเสนาพุตาจะทาลาจะเวสันตรานิเวสัตนิโอโรธาจะกุมลาจะเวสิยานาจะพมนาปหาปักไขหาปักกันทุงเวสันตรานิเวสะเนอาตาโลหะอากีกันตาลากิตาปะพาลากาพหาปักไขหาปักกันทุงเวสันตรานิเวสเนตโลตัตโตลาติยาวิวาสเนสุริยันสสุขมานังปฏิอัทเวสันตโรราชาทานังทาตุขมติวัตตาหิวัตกามานังสอนตานางเทธาวาดูหนึ่งโปชะกังโพชะนัตถีนังสัมมาเทวาปเวชธามาจักจีวินิภเกเหทายิทาอิทาคะเตตะเปทานตะปาเนนาคาจันติปฏิปูทิตาเตสุมัคคากิรันตาวะสัมปตันติวินิภกานิขามันเตมหาลาเจสีวินังรัฐวัชเยอเจชุงวัตโพลุกขังนาภละทะนังทุมังยถาเวสันตลังลาธาปปะเจนติอาทุสกังอาชาเจตุงวัตโพลุกขังทานังภาละทะทังทุมังยถาเวสันตลังลาธาปัปปะเชนติอาทุสกังอัจฉัยยุงวัตโพลุกขังชพะกามะทะทังทุมังยถาเวสันตลังลัทธาปัปปะเทนติอทุสกังอัจเชชุงวัตโพรุขังสภกามะลาสาลังยถาเวสันตลังลัทธาปัปปะเชนติอทุสกังเยวุธาเยจะทหาราเยจะมัชฌิมโปลิสาปหาปักไขหะปักไขหะปักกันทงนิขมันเตมหาลาเจสีวินังลาทาวาจะเยติยาคาเวสวรายิตาคาราจ
จาลาจิโนปะหาปะไกหาปะกะตงคิกนิกมันติมหาราเจสีวินังลาทัปเวจติติโยปิตัทปะกันตุงยาตามหินกรยาหุงนิกมันเตมหาลาเจสีวินังลาทาวาจเนเยพระมนาเยจะสมนาเยปิวานิวานิภากาภาหาปะไกหาปะกันตุงอัฏฐมอกิลโพอิติยถาเวสันตโรราชายาสมโนสเกปุเรสิวินังวัจจันนัตเถนะสัมหารัฐานิจราธิตัสสาติสเตตตวาสภะลังกราภูสิเตโสวานาคาเทมาตังแคมากัปปนานิเวสยาลุลละเหกมานิเยหิโตมลังกุสภาเนหิพิเอสาเวสันตโรราชาสัมหารัฐานิลาจติตาสาสัตเลทัตวาสัพพาลังกลาภูสิเตอาชานิเยจะชาติยาสินทวามาเนสิหกวยเนอลุละเหขมานิเยภิอินทริยาจาปาทะลิภิเอสาเวสันตโลลาจาสัมหาลัทธานิรัจติสัทธาอัฏฐาลสเตทัตวาสันนัตเทอุสสิตัจเทธิโพอโถปิวัคไคเยสัพพลังกาลาภูสิเตอลุลเหขมานิเยจาปทเทหิวัมปิหิเอสาเวสันตาโลลาจาสัมหาลัทธานิราชติสัตตอิทิสัตเตทัตวะเอกเมกะละเทหิตาสันนัทธานิคาลจูสุวันเนนาลังกาตาปิตาลังกาลาปิตาวัฏาปิตาภะละนะภูสิตาอัลลาละปะมุขาหะสุลาสุสัญญาณะตะโนปมัชชิมาสาเวจันตโรราชาสัมหารัฐานิราชติสัตตเทนุสเตตัตวาสภาคิงสุปทาริโนยสาเวจันตโรราชาสัมหารัฐานิราชติสัทธาทาสีสเตทัตวาสตาตตะสตาสัสสานิจะเอสาเวสันตโลลาจาสัมหารัฐานิราชติหัตถีอัตเสละเททัตวนาลิโยจะอลังกตาเอสาเวสันตโลลาจาสัมหารัฐานิราชติตถาสิยังพิงสะนะกังตถาสิโลมหังสนังมหาธาเนปาทินามหิเมธานีสัมมกัมปทัตตถาสิยังตถาสิยังพิงสมณกังตถาสิโลมหังสนังยังปัจชาลีกโตลาจาสัมหาลัทธานิลาจติเอตถาวัตติโยสัตโตโตมุโลเพลาโวมหาธาเนนตังนิหารันติปุณะปุนังทตาติโสติตามะทังปะกาเสนโตสัทธาเตสุมัตตากิลันตวาวาสัมปตานติวันิภากานิกมันเตมหาลาเจสีวินังลัทธาวัชเนติตมะทังปะกาเสนโตสัทธาอิทาลาจานังสัญญานังธรรมิกังวลังอวุโรตัสสิมังเทวาวะกังคัจฉามิปัปปตังเยหิเกจิมหาลาจาปุตตาเยจาปวิสาเนอติตาเยวากาเมกาจันติยามะสาธนังโสหังสกิอาปิสสิงชยาจามโนสเกปุเลสิวินังวัจจนเทสัมหารัฐาเนรัชหังอาคันตังปฏิเสวิสังวเนภาลามิกาคิเจคักขะทิปินิเสวิเตอหังปุญญานิกโรมิตุมเห
ตังกามีเสเตตาติอนุชานาหิมังอัมมะปะพัชชามะมะลุจจติโสหังสเกอภิสิงชยามโนสเกภูเลสิวินังวัจจนะเทนะสัมหารัตถานิราชหังอคันตังปฏิเสวิสังวเนภาลมิคากินเนคัคคะทิปินิเววินิเสวิเตอหังปุญญานิกโลมีวะกังกัจจามีปปตานเตียโนจามิตังปุตตาปัจจปัปพะชาเตสมิจฉันตุอายัญจามัทธิกัลยาณีสุสุญจตนุมัชฌิมาอัจจตุสหพุทเตหิกิงอรัญเยกริสติตินาหังอกรรมาทสิมปิอรัญญังเนตุนุสเหสัจเจมังอิจจติอเนวตุงสัจเจเนจติอัจฉตุถิงตมัทังปกาเสนโตสัทธาอาหตโตสุนังมหาลาจายาจิตุงปฏิปัชชาทะมาจันทนะสมาจเลละโชชันละมะทยาญิกะสียานิปทาเลตัวกุสจิละมาทยายิทุกโควาโสอลัญญสมิงมาหิตวังลักขาเนคเมติตามะพาตานับลาวิลาจาปุติมาทีสัพพังคโคโสภานานาหันตังสุขามิจฉายังเมเวสันตลังวินาติตามัปลวิมหาลาจาสิวินังลาทาวัฒโนอิงคามัทีนิสาเมหิวาเนเยหอนเตตุสสะปะโหติกาปตังคาจะมักกะสามาตุมัคขิกาเตปิตังตถะหิงสยุงตันเตทุกขารังสิยาอัปปะเลปัสสะสันตเพนะทิมุปะนิเวสิเตสัปปาอาจากลานามาวิสาเตมหาปลาเตมโนสังมิกังวาปิยาพิจาสันตนามาคตังกาเนสันเนสิเนสุปคิสุสุเนเตวาปหารัญญาตทิงกิงขัตตุมิจฉติมรภวิราชาปุติบัติสัพพังคะโสภนายานิเอตานิอัคคาสิวเนปฏิพยานิเมสัพพานิอภิสามโมสังคัจฉันเยวะระเทสภากาสังสุกังโปตะกิลังภูมิมาภูมยาจะปริสุมพนาทัตวาจะโนปฏิกรรมติปะหงทุกขังอนัปปกังเวทาพยังอตุกังโลเกคัจฉันเยวะระเทสภาสุกันชวีเวทาเวราทัตวาสุภคามานามิโนนักขานาทิอนุตกานาคังรัชังอาลาทิกังอัตถิปิวิทวานักขายสาพีทัสสะภาตารอเก่งกิตติมาตังเวเทวาปสังสันเทตุกรังหิกโรติสาสามิกังอนุพันธิตังสัทธากายสายะวาสิเนปัทพญาภิอภิชันตยาเวทพยองมหาลาจาสีวินังลาทาวาทโนสาดินามโนทานังพุทธวาสุจิมาสุปเสจะนางลูกขพลาทินิปุญจตากะทังกาหันติธารากาพุทธวาสัตตปัลละกังเสโสวันเนสตลาจิเกลุขปเตสุปุญจตากะทังกาหันติธารากากาสิยานิปัทาเรตวะโคมะโกทุมพะลานิจะกุสะจิลานิทาเรนตากะหังกะหันติธารากาไว้อาหิปริยายิตวาสิวิกายระเทนาจาปา
ธิกาปฏิละวันตากตังกาหันติทาลกากุตาคาเลสยิตวานิวัตเตพุสติตะเคสยันตาลุขามุมลาสมิงกทางกหันติทารกาตามะทางประกาศเซนโทสัทธาอาหะธรรมปวิราชาพุเตมัทีสัพพังโสพนามาเทวะปาลิเทเวสีจะมังตุวังวิมโนอาหุยถามายังพระพิสามาตถาเหสันติธารกาอิตังปะกามิมาติสัพพังคาโสภานาสิวิมาคัทเรนะอันเวสีพุเตอาทยาลคนาติตะโตเวสันตะโลลาจาตานังตะตัวคติโยปิตุมาตุจวันติตัวกวัตตัวจะนางปัทกินังจตุวาหิงละทางยุตังสีขะมลุยหะสินทวังอาทยาพุทธาทาลัญจาวะกังปยาสิอโรคาโหตุญาแต่โยตินิคมิตวานครานิตวิตวาวิโลกิเตตถาปิปะทวีกัมปิสิเนลุวะนะวะตังสกาติอิงคะมัทธิสิเนมหิรัมมะลูปังวะทิสติอาวาโสสิวีสิวีเศทัสสะเปติกังภวะนังมะมันติตมะธังปกาเซนโทสัทธาหะตังปรามานาอันทวาขมงเตตังอเสจะยาจิงสุญาจิโตปฏิทยาเทสิจตุนังจตุโรหเยติอิงคามาทีนิสามเหหิจิตารูปังทิสติมิคาโรอิตาวานเนนาทาคินาสวันติมาติเอตถาปัญจโมอาคาโยยังราธรรมยาจัตตัสสตังปฏิยาเทสินะนาจัตสุปะหะโตมโนตะโตเวสันตะโลลาจาโอโลเปตตัวสกังชะนังอัสสายสีอัสสะระถังประมนัสสะทาเนโสทาเนสิโนติตวังมัทธีกันหาที่นางคันหาหิละหุกาเอสากานิทกาอาหังชาลิงคาทิสามาคารุโกปาติโกหิโสติตมะทังปะกาเสนะตอตานตั้งลายจงฟังอดีตทอยอยากเรื่องมหาญาติเวสสันดรเนลาจงเมขันติอดทนตั้งมาบนตีหาตันตั้งหลายได้ฟังธรรมมาญาตินา
เมมากปวงหลวงหลายหนองามดีมาเป็นวัฒนธรรมป่าเวณีของเจ้าล้านนาของเอาดังได้ช่วยการสืบสานไปนั้นได้รวมใจการตั้งใจเอาบุญกุศลนี้นาตันตั้งหลายตกน้ำตึงบ่อไหลตกไฟตึงบอบไม้ดังจะติดตัวไปทุกภพทุกชาตินาติดตามตัวเฮาไปหนอเหมือนดังเงาหนอเนอดีเสียงเฮาแหบแห้งแล้วเดลีบ่เคยเตดกาตาปันดวงดีเป็นภาษาบาลีสักเตือเนิดยาวมันเตดยากแต่ยากว่านาลาวก็ขอว่าหนอว่างลองและดีนิติตังกิญาสังบันนันนาวิเศษจาห้องเหตุขาตาพันผูกทวนหนึ่งก็บางคอมสมฤทธิ์สาดีเต็มอกเต็มใจตุลุงอิดดิ เอาเจ้าภาพกันได้แล้วเดี๋ยวหนูแจกก็ได้หนูมาเจ้าของกันเต็ดกาถาปันแต่ถ้าเราฟังด้วยจิตใจที่มีสมาธิฟังด้วยจิตใจที่มีความมั่นคงแล้วนะบุญกุศลมันก็เกิดศรัทธาญาติโยมนะต่อไปฮับปอดนึยะถาปฏิบาหาปุราปาริปุเรนติสากลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปัตติตังตุมหังกิปะเมวะสมิจจันตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปันนะระโสยถามณิโจติระโสยถาเอวังโหตุปัตนีหมายมีปัทมะโมราสัทธานางสาวพันนิตาพรมนิน
เป็นก็พร้อมด้วยครอบครัวก็ได้สนองคงควายหาได้มายังเขานำปัจจัยแต่อย่าวัดทุตานทั้งหลายมวลฝูงนี้เขาตอกดอกไม้และลำเตียนนำมาหน่อมเกณฑ์ตัดทรงหน้าตนตัวแห่งข้าอาตมาก็มีปฏิฆาหกหับเอาแล้วทำบุญตานอย่างนี้จักขออุทิศะส่วนบุญส่วนกุศลกุศลนาบุญตานแห่งการฟังรัศธรรมเทศนาเจ้าดวงนี้ไปรอบไปเถิงยังเตพระพุทธเทวดาแม่ธรณีเจ้าติเจ้าแดนเจ้ากรรมในเวรทรัพย์ผาสัตว์เจ้าทั้งหลายประเกิดแม่เกิดว่าจันนี่แต่ทีดีหลอนว่าตนตัวแห่งเตพระพุทธเทวดาแม่ธรณีเจ้าติเจ้าแดนเจ้ากรรมในเวรทรัพย์ผาสัตว์เจ้าทั้งหลายประเกิดแม่เกิดอยู่ฐานะตัดตีแห่งหนใดก็ดีก็ขอขึ้นมาหับพัตตาอนุโมทนาตาในวันนี้ยามนี้จุงจักมีเตียงแต่ตีร้อนว่าแต่หับพัตตาอนุโมทนาตาเลี้ยวจุงมาสัมภิกปะอาสางแต่ตนตัวเจ้ามหามูลศรัทธานางสาวพันนิตาพรหมมินพร้อมด้วยครอบครัวพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเพื่อป้อนจากสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรสัพพกังวลอนทลายทั้งหลายก็ขออย่างได้เกิดมีตั้งแต่นี้ไปหน้าก็ขอให้มีจกปีจกเดือนจกวันจกยามอายุปีอายุเดือนอายุวันยามตลอดปีไปใจสมดังกรรมกัมพาตนาจุยังจุปการสัพปีติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโกวินาชันตุมาเตภวัตมันตารโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาตานาสีลิสานิจังวุฒาปัจจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลาคันรายการสกรรมเนอะโยมน้องพันนิตาเนาะเพิ่นได้มีตะกี้มีผ้าห่มกุมกับทุเจ้าอันเด้อ ศรัทธาหันหนาวอยู่เดี๋ยวจะแจกเสื้อนะเอาพานใส่เสื้อไปแจกให้ศรัทธาที่อยู่ไทยเนอะ หมู่ที่หิ่งไฟทั้งนอกหิ่งไฟอยู่ฮะนะมันต้องมา พระจานนี่ก็ พระจานนี่วันนี้อันตัดกับนิมนต์หลวงปู่ลูกหยากก้าเสื้อขึ้นสีขาวให้หลวงปู่แจกว่ะปูมาลุกมา หลวงปู่ลุกมาแจกโอ้เก็บผ้าให้อาจารย์พ่ออาจารย์เก็บขวาให้อาจารย์จิ้มหลวงปู่มาเพ่หลวงปู่มานั่งเพ่นั่งเรียบร้อยไปหน่อยนั่งเพ่เอาศรัทธายืนอะไรเอามาเลยเอ็มมาฮับเนอะเสื้อไผ่น้อยก่อนแหลกกันแล้วเนอะเต่ากันหมดกันเสื้อคลื่นสีขาววันผูกใส่เนอะวันผูกทาห้อนใส่โอ้แม่ชีบ่ได้ใส่ก็เป็นนะโอ้แม่ชีหนาวก็โอ้บันหนาวบุญนักบันหนาวโยมแม่ชีกันธนีไปแอวอินเดียมาได้ของมาฝากเน่นน่ะหลวงปู่แจกวันนี้วันเกิดโยมน้องพันนิตาวันที่13เพิ่นไปตานกฐินที่สถาบันธรรมาภิวัตน์เนาะได้นำของไปแจกโดยอันนี้คนอยู่ทางในนี่โจกดีมูติหิ่งไฟมาเหมือนตันนะ มูติหิ่งไฟว่าเป็นยังพออยู่ใส่เข้าไปไปใส่ไปเด้อมาอยู่หลังให้ไรโอ้บุญเนอะศรัทธาบุญได้เสื้อไปเป็นเสื้อคลื่นสีขาวนะตื่นพอละที่ได้ไปตื่นพอละงามก็งามตื่นพอเนอะนะตื่นพอเลยเสื้องามเสื้อคลื่นสีขาวของเฮาเนาะก็เป็นสัญลักษณ์ครอบครัวคลื่นสีขาวปนานเดี๋ยวจะน้อยใจเห็นมั้ยเดี๋ยวจะหนีไปบ้านเห็นมั้ยนี่ครูบาแจกเสียงที่ไผ่
เอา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 จบข่าว จบข่าวในราชสำนักนี่ทำยิบมือกับให้หากันนี่เอ้าอาจารย์ว่าต่อครับต่อไปขอคงจะเป็นทำคาถาปันผูกที่สองครับตะกี้ผูกที่หนึ่งโดยท่านพระมหาสมชาตินันทธรรมิโกท่านเจ้าอาวาสวัดหนองยาวเป็นองค์เทศนาธรรมฮือกับพ่อแม่พี่น้องคณะศรัทธาได้ยินได้ฟังกันนะครับสุดสูสังละพระเตปัญญังฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญาครับพ่อแม่พี่น้องฟังแล้วได้ปัญญาฟังแล้วได้รับอานิสงส์จากการฟังครับการฟังอานิสงส์ของการฟังธรรมนะครับหนึ่งผู้ฟังย่อมได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟังสองฟังแล้วเข้าใจชัดสองฟังแล้วไม่เข้าใจชัดย่อมเข้าใจในสิ่งนั้นชัดสามบรรเทาความสงสัยเสียได้สี่ทำความเห็นให้ถูกต้องได้ห้าจิตของผู้ฟังย่อมผ่องใสครับท่านได้ฟังน้ำฟังธรรมไปย่อมได้รับอานิสงส์จากการฟังครับต่อไปนี่ก็เป็นภูกที่สองท่านพระคุณเจ้าตนใดที่จะได้เทศนาครับโดยขณะนี้ก็เวลา22:51 นาทีครับ10:51 นาทีเกือบจะ11 โมงแล้วครับก็โดยการเทศธรรมประจำปีของวัดดอยจอมพอท่านพระคุณเจ้าตนใดครับมานิมนต์ครับคืนนี้จะเป็นคืนการเทศธรรมของบริวารและวันพรุ่งนี้เป็นธรรมเนื้อมหาชาติมหาเวสสันดร13 กันด้วยกันครับทศปรหิมปานตานขันวันปเวทตุจกจุลโปนมหาโปนกุมารมัทธีสักกบันสักกติมหาราชนากรจะได้เทศนาเป็นลำดับการต่อไปนะครับณโอกาสนี้เชิญพ่อแม่พี่น้องได้ฟังธรรมคาถาปันผูกที่สองเป็นลำดับการต่อไปนะครับนะรานะรินโทปาวะโลทะเปโตมุนิราสะธรรมังธรรมมุตตะมังธรรมเตสิตังอนุกัมปีมังปะจังอาราธนังกโรมาต่อไปท่านจะได้รับฟังคาถาพันผูกที่สองเนาะตอนนี้ก็ขอตามสะดวกสบายเนอะตามอริยบทเอาตีสบายว่า ได้ก็ฟังเกิดสมาธิฉะนั้นก็ได้ตั้งอกตั้งใจรับฟังเนอะ นะโม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วานาปาเวทา17 กาถาญาติเกจิมานุชชาเยติอนุมัคเคปาติปาเทมาคเตปาติปุชฌามากุหิงวังกาตาปะปะโตเตตัตถะอัมเหปัสโสสิตวากาโลนังปาริเทวายุงทุกขันเตปาติเวเทนติทุเรวากาตังภัปปะปะโตติยาติปัสสันติปาวาเนธารกาภาริเคทุเมเตสังพลานังหิตุมหิอุปาโรทันติธารกาโรทันเตธารเกติสวะอุปิกาวิปุลาทุมาสะยะเมโวนามิตวานาอุปาคัญจันติธารเกอิตังสันเทอัจเชระกังดิสวะอาภูตังโลหะหังสะนังสาธุการังปวัตเตสิมาติสัพพะคาโสภนาอัจเชรังวัตตาโลกัสสมิงอาภูตังโลมาหังสานังเวสันตารัสสะเตเชนะสยะเมโวนาตาทุมมาติสังคีปิงสุปาทังยัคขาอนุกัมปายาธาราเกนิขันตาทิสวาเสเนวาเจตารตามุปาขมุตติตะมัตตังปะกาเสนโตสัทธาอาหาเตกัตวาทิคามัทานังเตนราธามุปาขมุงอีทังวิตังชนะปะตังปะหูมังสังสุโรธากันติตมัตถังปะกาเสนโตสัทธาอาเจติโยปาริการิสุทิสวาราคานามาคาตังสุขุมาลีอายังอายาปฏิกาปาริทาวติวาอิปาริยายิตวาสิวิกายาราเทนะจัสสาชามาติอารัญญสมิงปฏิกาปาติทาวติติตามัตถังปะกาเสโตสัทธาอาหาตังดิสวาเจตาปะโมคาโรธรรมานาอุปาคามุงกันติโนเทวากุสลังกิจิเทวะอานามายังกาจิปิตาอารโกเตสิวินัญจาอานามายังโกเตภัลลังมหาราชโกนุเตระธรรมทัลลังอนัสสโกหระธาโกดิกามาทานามาคาโตปะจามิเตหิปะกาโตอนุปาโตสิมังดิสันติกุสลันเจวะเมสัมมาโหสัมมาอานามายังอาโทปิตาอารโกเมสิวินัญจาอานามายังอาหังหิกุจารังนัจจังอิสาทันติอุโลหะวังเขตันยงสัพพายุทานังสัพพะเสตังคาจุตตามังปันถุกรรมภาลสัญจาฉันนังปาพินนังสัตโตมัทธะนังอันติสวาลาวิชานิงเสตังเกลาสาเกลาสาสาทิสังสาเสตจันตังสุป
ฉันมีปะพาตังโอกาสังสัมมาชานาทาวาเนยทาวาเสมาเสติสวากาตันเตมหาราชอาโทเตอาทุราคาตังอิสโรสิยานุปัตโตยังอีทันทีปาเวทายะสากังวิสังพาตุมังสังสุทธาสาลีนะโมทะนางปาริพุทธมหาราชปาหุโนโนสิอาคาโตติ ปาติกายตังยังดินนังสัพพสังอาคียังกาตังอาวารุธาสิมังราชาวกังกัจฉามิปะพัตตังโอกาสังสัมมาชานาทาวาเนยทาวาเสมาสิติอิเทวตาวาอาคาจันโตอาคาจันโสเจรัฐารัฐายัสสะพายาวะเจตาข้ามีสันติรัญโยสันติกายาติจิยุงนิชาเปตุงมหาราชังสีวีนางพระทวานะวัฒนังตังเจตาปุราคิตวาปิติการตาปัจจยาปาริวาเรตวานาคันจันติเอวังชานาอิกาติยาติมาโวโรจิตาขะมะนังรัญโยสันติกายาจิตุงนิจาเปตุงมหาราชังราชาตถานาอิสโรอากุคาตาอิสิวิโยภัลลคาเนขมาจาเยเตปะทังเสตุมิจันติราชานังมะมะการนาติสัจเจสาปาวะเตทารัตตัสสมิงรัตวัฏเนอิเทวะรัชชังการิเขเตหิปาริวาริโตอิตังภิตันจินตังรัชชังอิโตชนะปะโตมหามาติงกาโรหิตวังเทวารัชสะมนุสสาสิตุนตินะเมฉันโตมาติอาทิรัชสะมนุสสาสิตงปะภาจิตัสสะรัตตัสสะมาเจตาพุทธาสุนาทะเมอตุถาสิวิโยอาจุภัลลคาเนขมาจาเยปะภาชิตัสสะรัตตัสสะมาเจตาราเจวิสัจยุงอาสัมโมทิยาภิโวอัสสะอัจจยันตังมาการนาสิวิกาพันธะนันจาปิวิกาโหเมนารุจติอาทัสสะพันธะนังโครังสัมปาหาโรอานาปะโกเอกัสสะการนาไมหังอิงสิอิงไสยาปะหุโกชะโนปฏิกายตังยังทินนาสัพพสะอาคิยังกาตังอาวารุตาสิมังราชาวะกังกาจามิปะปะตังโอกาสังสัมมาชานาทาวาเนยทาวาเสมาสิติตาตาตาคาเตมะยามะขามายาถาปิกุสลาตถาราชิสียะตาสัมมันติอาหุตันทีสัมมาหิตาเอสะเสโลมหาราชปัปปะโตกันดะมาทะโนยัตตาตวังสาพุเตหิสาภาริยายาอาจาสิตังเจตาอนุสาสิงสุอาเจสุเนตารุธรรมุขาอิโตขจามหาราชอุจุงเยนุตตะรามุโกอาตาตาคาสิหัตถันเตวิปุลังนามะปะปะตังนานาทุมาคานากินนังสีตัญชายังมโหรามาทังตามาติกามะพันตัตเตอาตาตาคาสิอาปะกังนาติงเกตุมาติงนามะกัมบีรังกิริกัมภะรังปุโลลามะวัชชากินนังสุปฏิตังมโหทะกังตัตตาโนอาตวาเปียวิตวาจาอาสาเสตวาสัพพุตตะเกอัฏฐาคาสิปัฏฐเต
นิโครระชังมาโทวิภาลังลัมภเกสิกาเรชาตังสีตัญชายมโนรามังอาตาทาคาสิพัทธันเตนาลิกันนามะปะปะตังนานาทิจาคานากินนังเตลังกิงปุริสายุตังตัสสะอุตตะราบุเพนะมุจจาลินโดนามะโสสะโรพุนทาริเกยิจันจันโนเจเสตัสโสคันติเยหิจาโสวานังเมฆะสังกาสังทุวังอาริตาสัทธะลังสีโหวามิสาเปขีวาวะนะสันทังวิกายยะบุปาลุเกสันชันนังภาลาลูกเกจุพยังตัทธาพินดุสาราวาคูนานาวัตนาภาหุทิชากุชันตะมุปะกุชันติอุตุสัมปุปิเตทุเมขัตวาทีริวิตุกานิปานาดิทางปะภาวานิจะโสทัคคะเนโบคารานิงการาจากาโกทายุตังปุตาโลมะภามัจจากินนังสุปาติตังมโหตกังสัมมัญจะจตุรัสสัสสันจาสาธุงอาปติกันทิยังตัสสะอุตตาราปุเพนะปันนาสาลังอามาปายะปันนาสาลังอามาเปตวาอุจาจาริยายะอิทาทาติอามันตะอิตวาเทวิโตสวิสุกัมมังมาอิติกังอัสสะมังสุกตังรัมมังปันนาสาลังอามาปายะรากัสสะวัจจันนังสุตวานาวิสุกัมโมมาอิติโกอาสมังกุสุกตังรัมมังปันนาสาลังอามาปายะปะปะจิตตะปริคาเรมาเตวาวนาสัพพโสอาคาเรตาเรทาระเกอนุราคันตาอาสุญโยติอัสสะโมมัตติภะลังอาราติโปเสติจะตะโยชะเนติตะโตเวสันตะโรราชาปัจจศีลานิราคาติอังคาชามิพระหาวะเนอโรคาเตมาสุขาติวานาปเวสนากาตานิจิตาขียังกล่าวยังกาถาในกันวันนาปเวท57 คาถาก็แล้วเป็นห้องหนึ่งก่อนแล จูจก79 คาถาอาหุวาสิกาลิงเกสุจุจักโกนามะพระมโนตัสสะปิตาราภริยานาเมนามิตตาปนาทานังตตากาตาโวจุงนาทีอุตการิยาทิโยนังปาริภาสิสุงสัมมากัตตวากุตุหาลาอามิตานุนาเตมาตาอามิโตนุนาเตปิตาเจตังทิทันนิฉันชาปาตังสุเอวังทาริยังสติงไอตังวัตเตยาติมัตตามันตายิงสุราโหคาตาเตตังชินนาสาปาตังสุเอวังทาริยังสติงอุตกังวัตเตยานิมัตตายิสุงราโหคาตาเยตังจินนาสาปาตังสุเอวังทาริยังสติงปะปะกังวัตเนยานิมันตายิงสุราโหคาตาเยตังจินนาสาปาทะสุเอวังทาริยังสติงอามะนาปังวัตาเตยาติมัตติยุงสิราโหคาตาเยตังชินนัสสะปาทุป
ปาทังสุเอวังทาริยังสติงามานาปวาสังวาสิงชินเชนะปิตินาสายาตวาตวังวาสสิชินนัสสะ มาตันเตชีวิตาวารังไนนุนาตุยังกันลยานิพิตามาตาจาโสภาเนอัญญังภการังวินดีสุเยตังชินนัสสะปะตังสุเอวังตายริยังสาติงทุยิตัตเตนาวามิยังอากาตังอากิกุตตะกังเยตังชินนัสสะสะปะตังสุเอวังตาริยังสติงสัมมาเนพระมะเนนุนาพระมจาริยาปรายเยนะยาตวังโรเกอาภิสัสสิศีลาวันเตภาอุสุเตยะเตาตวังวัสสสิชินนัสสะเอวังดาริยังสติงนาดุกังไงนาทัตถังนาดุกังสติยาตังตันจาทุขันจติปัญจยังปัสเสจินนากังปฏินันทิกาคิทาทาติราติชินเชนาปฏินาตานาติอาลาปัสสะลาโภจักขีตุมปินาโสภติยะถาปิเอทาโรธาราจามันตะยิงสุราโหกาตาสัพเพโสกาวินาสันติเยเกจิหาทายานิสิตาหาระตวังตวะตวังรูปาวติปุริสานังวิปติตาคัญจายาติกุเลอาจากิงจินโนกิงชินโชรามาจิสติเต นาเตพระมานาคัจฉามินาทิงอุตการิยาทิโยมังปาริภาสิงสุตยาชิเชนะธรรมนาเตมาเมตวังกาอาการังกัมมังมาเมอุทกามาริอังอุทกามาหิงหิสังมาโพติกุมปิตาอาหุติมาอันตัมมิกุเลจาตายังตวังอุตกังมาริเอวังพระมนาชานาหินาเตวัชชามิหังคะเรสัจเจเมธาสังธาสิงวานานาจิสัสสิพระมนาเอวังพระมนาชานาหินาเตวัชชามิสันติเกตินาทิเมสิปะชานังวาทนาทัญญัญจาพระมณีกุโตหังทาสังทาสิงวาอายัญจิสามิโพติยาอังโพติงอุปาติสังมาโพติกุปิตาอาหุติเอเตอามังคิดสังยะถาเมวาจานังสุตตวังเอสาเวสันตะโรราจาวังเกวัสสติปะปะเตตังตวังคันตวานายาจันสุทาสังทาสินจาพรามนาโสเตทัสสติยาจิโตทาสังทาสินจากันติโยเตชินโชหามัดมีทุปาโลจิโกจันทาสันทาสุขุตกาโมมาโพติปาริเทเวสิมาโพติวามานาอาหุอาหังโพติงอุปาทิสังมาโพติกุมปิตาอาหุเตจัตถาอากาตวาสังฆามังอาหุยุเทธาปาริจิโตเอวเมวะตวังพระเมอาการวาวะปาราจิตโตสัจเจเมธาสังทาสิงวานานาจิสัสสิพระมนาเอวังพระมนาจานาหินาเตวัชชามิหังคะเรอามานาปันเตการิสามิตันเตดุกังภาวิสตินากันเตอุตุปุเปสุยาธามังทาคาสิงคาสีลังกตังอันเยสัตติงรามานังตันเตดุกังภาวิสติอาทัสสเนนะไมหังเต
จินนัสสะปาริเทวะโตพินโยวังกาปาริตาจาปาอุงหิสันติพระมนาเตตมัตถังปะกาเซนโตสัทธาตาโตพระมาพรามมโนพีโตพระมณียาวาสานุโกอาทิโตกามาราเคนะพระมานิงเอตามาราเวปาไทยยังเมกาโหติตวังสังโกโลสังโกลานิจามาตุปิติตะหิกาสุกตาโยสัตุปตัญจาพระมณีอานายิสังเมถุนังเกอุปภาสกุมารเกเตตังปาริจาริสันติรัตตินทิวามาตตินตาติตมัตถังปะกาเสนโตสัทธาอิทังวัตวารามณพรหมตุปฏิมุนจิอุปาหะนังตโตโสอามันตะยิตวานามาริยังก็ตัวปาติอุปาทักขีนังปะกามิโสรุกามุโขภามโนไสตโพสีวินังนาการังภิตังทัสสะปาริเยสนังจารันติตมัตถาปะกาเซนโตสัทธาโสตัทธาคตัวอาวาจาเยสัทธาสงสมากตากุงิงเสเวสันตโรราชากตาปัสเสมุกติยังโสจะโนตังอาวาจาสิเยตัทธาสุงสมากตาตเมพระเมปะกะโตอติธาเนนะขันติโยคัตติโยปะภาจิตโตสการัตถาวังเกสวะสติปะภะเตตุเมหิพระเมปะกาโตอติธาเนนะกันติโยอาทายะพุทธทารัญจะวังเกวัสสิวัสติปะภะเตติตมัตถังปะกาเซนโตสัทธาโสโจทิโตพระมานิยาพระมโนกามาคินทิมาคาอาคันตังปฏิเสวิตาวาเนภาละมิกากินเชกะคาทิปินิเสวิเตอาทายะเวลุวังทันทางอาคีอุตตังกามันทะลุงโสปาวิสิพระหารัญญังยะตะอโสสิกามทังตังปวิทังพระมาพระหารัญญังโกกานังปริวารยุงวิกันติโสวิปันนันโถทุเรปัฏฐาอปักกะมิตัตโตโสพระมโนคัตวาโภคาลุโทอาสัญญโตวังกโสราระเนนัทโถสุนาเคปาริวาริโตรุกัสสมินจานิสินโนวะอิมากาถาอาภาสธาเตโกราชปุตตังนิสพังชะยันตามาปาระจิตังภะเยเคมัสสธาตารังโกเมเวสันตะรังวิทูโยจาจะตังปาทิตาสีภูตานังทะระนิวิริวะทะรันโจปะมังมหาราจังโกเมเวสันตะรังวิโทวิทูโยจะยาจะตังคติอาสิสวันตินางวสากะโรอุปทุปามังมหาราจังโกเมเวสันตรังวิทูกาลยานาติทังสุปีวังสีตุทากังมโนระมังปุถาลิเกยสันชันเนยุตังกินชาการเรนุการาทุปาราทูปามังมหาราชังโกเมเวสันตารังวิทูอาสัตถังวาปะเทชาตังสีตัญชายังมโนระมังสันตานังวิสะเมนตานังกิลันตานังปาติกังตาทูปามังมหาราชังโกเมเวสันตารังวิทูนิโคทังวะปะเทชาตังสีตันตัชชายังมโนระมัง
สันตานังวิสะเมนตานังกิลันตานังปาติกังตานุตาถุมปมังมหาราชังโกเมเวสันตารังวิทูอัมพังวิยาปเทชาตังสีตัญชายังมโนรมังสันตานังวิสะเมนตานังกิลันตานังปาติกังตาถุปะมังมหารังมหาราชังโกเมเวสันตารังวิทูสารังวิยาปาเลชาตังสีตัญชายังมโนระมังสันตานังวิสาเมนตานังกิลันตานังปฏิกังตาถูมะปะมังมหาราชังโกเมเวสันตารังวิทูสาลังวิยาปเทชาตังสีตัญชายังมโนระมังสันตานังวิสาเมนตานังกิลันตานังปฏิกาขหังตาโถมปะมังมหาราชังโกเมเวสันตารังวิทูทุมังวิยาปเทชาตาชาตังสีตัชชายังมโนระมังสันตานังวิสะเมนตานังกิลานตานังปฏิกังตาถูปะมังมหาราชังโกเมเวสันตารังวิทูเอวันจาเมวิราปโตปวิทันสะพระหาวานีอาหังชานันติโยวัชานันทิงโสชานาเยมะมะเอวันจะเมวิระปะโตปาวิทันสะพระหาวานีอาหังชานันติโยวัชานันทิงโสชนะเยมะมะตาตายะโสเอกวาจายะปัสสะเวปุญญังปุญญังอนาปกันติตามัตถังปะกาเสนโตสัทธาอาหาตัสสะเจโตปฏิโสติอารัญเยทุธาโกจะโรตุเมพรามเมปะกะโตอติธาเนนะกันติโยปภาจิโตสักการัฏฐาวังเกวะสติปะภัตเตตุมีพระเมปะกะโตอติธาเนนะคันติโยคัตติโยธาอาทายะพุตตะธารัญจะวังเกวสติปะภัตเตอกินจาการิทุเมโทรัฐาวิวานามาคะโตราชาพุทธังกาเวสันโตปะโคมัชฌาวิโวคะเกตัสสะตถะตยาหังนะทัสสามิชีวิตังอิทาพรามะนะอายังอิเตมายานุโนสโนปัสสติโลหิตังสิโรเตวัชชะยิตวานาหะทะยังเฉตวาสะพันทะนางปันทะสักขุชังยาสิสามิตุยังมังเสนาพรามนาตุยังมังเสนาเมเทนะมัทธะลุงเคหะพรามนาอาหุตังปะกายสามิเฉตวานาอาทะยังตวาตะวะตังเมโสยิทังสุตังตุยหังมังเสนาพรามนาพรามนานาจตาตวังราชาพุทธสาภาริยังพุเตนะเนสติติ อวัชโชพระมโนทุโตเจตาพุตตะสุโนอิเมตัสสมาทุตังนาตันติเอสะธัมโมสนันตโนนิชาคาสีวิโยสะเพปิตานังนัสสุทัตโทมิชติมาตาจะทุพาลาตัสสะอาจิราจักขุนิชินยะเรเตสาหังไปโตทุโตเจตาพุตตาสุโจหิเมราชาพุตตังนายิสามิยาติชานาหิสาสังสะเมเตปิยัสสะเมปิโตทุโตปุณณปัตตังทัธามิเตอิทันจะมะทุโนตุมพังมิคาสันทินจาพรามนาตันจะเตเทสมัคคิสังยัตถาสัมมติกามาโทติชูชะกัตถานิทิตาขียากล่าวยังคาถาในกันจูโจก79คาถาก่อนแล้วเป็นห้องหนึ่งก่อนแล้วจุลละปน35คาถาเอสาเตโลมหาพระเมป
ปะพะโตกัตถมาทะโนยตาเวสันตโรจาราชาสหพุตติสัมมาติทาริโตพระมนาวันนังอาสาทันจะมาสัญจตังจัมมาวาสีขะมาเสติชาตาเวทังนามัสสติติเอเตนีลาปะทิสันตินานาภะละทะตาทุมาอุคาตาปะภะกุตาวานีลาอาชนะปะภะตาทวัสสะกันนาคทิราสาลาพันทะนะมาลุวาสัมปเวเทนติวาเตนะสกิงปีตาวะมาจะวาอุปาราหิทุทะปาริยาเยสุสังคิติโยวะสุยยาเรนะจุหะโกกิลาสังฆาสัมปตันติทุมาทุมังอาวะหายันเตวะคัจจันตังสากาปตาสามิริตารามายันเตวะอากันตุงโมทะยันตินิวาสนังยะทาเวสันตโรราชาสาพุตติสัมมาติทาเรนโตพระมานาวันนังอาสาทันจะมะสัญชะตังจัมมาวาสีชะมาเสติชาตะเวตังนามัสสติเตอัมภากาปิตาหาปนาสาสาลาจัมภูเวสัชัมภูวิเววิเพทการิตากิอามะลกาอัสสัทธาพันหัตรานิจะจารุติมพระรุขาเจธานิโคทาจากาปิทานามะทุมาทุกาเทวันตินิเจปกาจตุพรามปาเรวัตตาวัยยาจามุติกาจามาทุติกามาทุงอเนชะอาเนลักกังตถา สกามาทายาพุชาเรอัญญทะมุปิตาอภะอัญเยติทันติโทวิอัญเยมาจะปกาจะพิงควันจาตาทูพยังอเทธาเหถาปุริโสอาภาปกาติกาติอามานิเจวาปกานิวันนาคันทะระสุตตมาอาเทวะเมอาจาริยังอิการโรปฏิภาติมังเทวานะมีวาอาวาโสโสภาตินันทนุปโมวิเพทกานาลิเกราคันจุรีนางพระอาวานิมาลาวะคันติตาทันติตาจักขาเนวะทิสะเรนานาวันเนนานาวัตเตหิปุเพหินาพังตาราติตามิวะกุชิกุทธะตัตขราปตาริโยจาบุพิตาปุณาคาขิริปุณาโคขิริปุณาคาโกวิลาราจาบุพิตาอุทาลกาสมารุขาคาการุภาลิยาภาหูปุตตาสีวาจักุกุกะจะกุกุชาอาสนาเจตาบุพิตากุชาสารนากุชาสระรานิปาโกรัมวาลาพุชาทราสาราจาบุพิตาตัทปัลลาลคาละสันนิพาตัสสาวิทุเรโวคารณีผู้มีภาเขมโนระเมปทุปัลลาสัญชันนาเทวามีวานันทะเนอเทตะบุพะลัสสะมาตาโกกิลามาจุภานิกาอภิปวาวาเทนติตังนวะนางอุตุสังบุพิเตทุเมพระสันติมะการันเตโบคารายโบคารามาทารุอาเททวาตาวายันติทักขินาอัตถปัจฉิมาปัตุมาภิกมากินจาคาเรคะเรโนหิโกกินโนโอเตอัสสะโมทุ
ทุลาสิงคาตากาเจตสัสสาธิยาปัสสาธิยาปัจจกัญชาปัจจาวิทาพาหูเจธามุปายานากามาทุพิงเสหิสาวิสาวัติคิราสัมปิโมลาลิภิสุราภิตังวานังวาตินานาคันทะสะมิริตังสัมโมทิเตวะกันเทนะบุปาสาคาอิตังวานังพายมภามาราบุภาคาเทนะสัมมันตาภาพินาทิตาเอธาตาธาสกุณาสันตินานาวันนาภาหุติจาโมทันติสาภาริยายอัญญมัญญังปาพุชิโนนันทิกาทิวาพุตตาจะพุตตะชีวาปิยาชิโนปิยาพุตตาปิยานันทาทิชาโภคารานิฆรามาลาวะคันธิตาทันติทาจาคาเนวะทิสะเรนานาวันเนหิบุเพหิกุสเลวะคันธิตายะทาเวสันตโรราชาสหพุเตสัมมาติธาเรนโตพระมานาวันนังอาสาตัญจามาสัญจตังจามาวาสีจามาเสติจาติเวตังนามาสิสติเตอิทันจาเมสันตุภัตตังภาทุนาปฏิทิตาสุกตายโยสัตุภัตตังทาทามิเตเตตุเอวาสัมภลังโหตุนาหังอิจฉามิสัมภลังโออิโตปิพรามายขันหายคัจฉาพรามเมยะถาสุขังอายังเอกปะทีเอติอุชุขฉันติอัสสมังอิสีปิอาจุโตตัตตาปังกาทันโตราชสิโรทาเรนโตพระมานาวันนังอาสาทันจามาสัญจตังกจัมมาวาสีชมาเสติชาตะเวทังนามัสสสะเตตังตวะตังตวังกัตตวานาพุชันจุโสเตมาคังปาวากาติติตมัตถังปะกาเซนโตสัทธาอีตังสุตตวาพระมะพรันโทเจตังกัตตวาปาทักขินางโอทาคาจิตโตปะกามิเยนะสิอจุโตอิสิเตจุลาวันนากาธานิทิตาขียากล่าวยังกาถาในกันจุลปนอันมี35กาถาก็แล้วเป็นห้องหนึ่งก่อนและมหาปน80กาถาคันจโตโสภรัตวาโจอัทัสสะอัจจุตังอิสิงทิสวานาตังภรัตวาโชสัมโพธิงอิสินาสหะกันจินุโพโตกุสัลลังกันจิโพโตอานามะยังกันจิอุยเทนะยาเปตะกันจิมุพัลมูลาพัลลาพระหูกัจจิทัสสาจามกัสสะอปะเมวะสิริงปะปะสะวะเนภาลามิกากินเทกันจิตาวาวิจันติเตกุสลันเจวะโนพระมายอะโถพระเมอะนามายังอะโถอุนเชนะยาเปมิอะโถมูลพัลลาภาหูอะโถทังสาจามกัสสะอัปปะเมวะสิริงสัปปะวะเนภาลามิกากินเนกินเชหิงสาไมหังนาวิชาเตภาหูนิวัสสะปุคานิอัสสะเมสัมมาโตมามาภานาพิชานามิอุปนังอาปาตังอามาโรอามาโนรามังสาวะคาตันเตมหาพระเมอะโถเตอาทุราคาตังอัตโตปาวิสาพันธันเตพันเตปะเทปะขาลายันสุเตตินทุกานิปิยาลานิปะทุเกภากาสมาริโยพัลลานิกุทากัมปานิพุจจพระเมวะรังอิทิ
อิทังปิปานิยังสีตังอาภาตังคิริรัมภาราตโตปิวะมหาพระเมสเจตวังอภิกังคาสีติปฏิกายตังยังดินนังตัปปัสสะอาคิยังกตังสัญชาเสียสาสกังพุทธังสีวิงวิปาวาสีตังตามหังทัสสมานาทัสสะนะมากาโตยติชานาสิสังสังสเมตินะภาวะตังเอติปุณณทังสีวิรัสชาสัสนังมันเยภวังปัทยติโตปัทยติรัญโยภริยังปฏิปัตตังมันเยกนาจินังทาสิงชาลิงถ้าสัญจาอิชาสีอัทวาตโยมาตาพุเตอรัญเยเนตุมาคะโตนัตตสาโภคาวิชันตินัทนะทันยัญจะพรหมนาเตอกุทธารูปังโคโตนาหังจาจิตุมาคะโตสังทัสนะมะริยานังสันนิวาโสสัทธาสุขโขอาทิทาปุโพสีวิราชาสีวิหิงวิปวาสิโตมาตามาทะปะตามาหังทัสสนะมาคาโตยาติชานานิสังสะเมเตเอสะเสโลมาหาพระเมปปัตโตคัตถมานะโนยัตถะเวสสันตโรราชสาปุเตหิสัมมาเตทารินโตพระมันนาวันนังอาสาทันจามาสัญชาตตังจัมปะจามาวาสีชะมาเสติชาตาเวทังนามาสติติเอเตนีลาปฏิสันตินานาภะลาทัตลาทุมาคุคตาอาภากุตาวานีลาอาชานาปปัตตาทวัสสกันนาคาธิราสาลาพันธานามาลุวาสัมปะเวเทนติวาเตนะสกิงปีตาวะมานะวาอุปาริทุทะปริยาเยสุสังคีติโยวะสุยาเรนะจุหะโกกิลาสังกาสัมปติเตทุมังอาวายันเตวะคันจัตตังสาขาปัตตาสามิริตารามยันเตวะอาคันตุงโมทยันตินิวัสนังยะทาเวสันตโรราชาสาพุเตหิสัมมาทิทาเรนโตพระมะนาวันนังสาสะทันจามาสัญจตังจามาวาสีจามาเสติชาตาเวตังนามาสติกะเรริมาลาวิตตาภูมิคภาเขมโนราเมสัทธาลาริตาภูมินาตัถุทังวะเตราโชมะยุราคีวะสังกาสาตุตพัตตะสะมูปัสมาตินานินาติวัตติสัมมัตตาจารุรังคุลาอัมภาชัมภุกปิถาจานิเจปะกาจุทุปาลาปาลิโภเคหิรุเคหิวานันตังรติวันทะนังเวรุริยะวันนสันนิพังมาชาคุมภานิเสวิตังสุจีโสกันดังสลิลังอาโปตตาปิสัทันติสันทติตัสสาวิทุเลโภคารณีภูมิภาเคมโนรามิปัทุมุปัฏฐาลันปัทุปาลสันชันนาเทวานามิวานันทะเนตินิอุปลาชาตานิตัสสมิงสราสีพระมนาวิจิตานิลาเนกาสิเสตานิโลหิกตานิจาติโคมาวะตัทธปัทุมาเสตาโสกันทิเยหิจากาธรรมภาเกหิสันชันโน
สัญชันโนมุลามุจจลินโทนามาโสสาโรอาเทตาปตุภาภูหาอาปาลิยตาวะทิสเรกิไมมันตกาบุลาจันตุตกะภุคาธาสุลาภีสัมปวายันติวิจิตราผู้พัลลสันทิตาภะมาราผู้ภากันเทนะสมตาภาพินาทิตาติเออัทอาเททัตอุทากันตัสมิงรุขาที่ฐานติพระมนากาธรรมภาปาตาลีพุลาโกวิลาราจปุปิตาอังโกราอาชิการาจปาริสัจจายาจปุปิตาวรณาวิยานารุขามุจจารินทมูภาโตตารังสิริสาเสตปาริสาสาตุวายันติปตุมากัตปาตุมากานิคันติสารานิคันติอาสนาเจตาภูปิตาปังกุราภากุลาเสสาโสพัญชนาจาภูปิตาเกตกากานิการาจากราวีราจภูปิตาอจุนนาอจุกันนาจมหาจะมหานามาจาภูปิตาสุภูปิตันตาทิตันติปัจจลันเตวะกิงสุกาเสตาปันนิสันตาปันนากันทะลิโยกุสุมภลาธนุตาทการิบุเพศีลาภาวารายภาวารณายจาอจิปัสสีภาลีโลกาสัลลกิโยจาภูปิตาเสตัเคโรตาคาริกาภาสีมัสสิโกธากุลาวราธาราสุขาวุธาจะอากากุติกาเจธาภูปิตาอัสสมังอุปโตทันติยาคารังสมัตโตติอาเทธาอุทากันตัสมิงพาหูชาตาพานิจกามุคาติโยการันติโยเสวะลังสิงสกังพาหูอุทาภวตังอุลิกตังมัคคีนาหิงโคชาลิกาทาสิมากันจโกเจตาพาหูนิเจกาลาภกาเอลัมภาลุขาสันชันนาลุขาทิตันติพระมานาสันตังทาริยามานังอนุเตสังนาจิตติอุปัตโตสารัญจามุจารินดังวปาทิตันติภาคโสอิทาวาวาเยอิทาวาเรสันชันนางวานันตังอุปาโสภิตังอัฏฐมาสังทาริยามานังกันโตเตสังนาจิสันตินีละภูปิเตตวารีภูปิตาคิริกันนิกากะเรรุเกสันตันนังวานันตังตุไลสีจโมทิเตวะกันเดนะบุปาสาคาทีตังวานังหามาราบุปากันเทนะสัมมัตตาพินาทิตาติติกะกาโรชาตานิสัสสมิสาราสีพระมนาอุกุมภามาตานิเจกานิมูรามาตานิวะอุโปติเอเททัสสาสะโปภาโกนาทิโยอาริเอตายุโตอาสิตาละวะทินทันติเฉชาอิทะวราภาหูอโพตาสุริยวัลลีจักาลิยการิกามาตุคันทิยาอโศกามุทายันติจาวัลลีโหคุนทาบุปิโสโกรันทกาอโนชาจาบุปิตานากามัลลิกาลุกามาลุหาทิทันติพุลกิงสุกาวาวันลิโยกเตรุหาปวาเสนโตทุโยติกามาตุกันทิยานิริยสุมานาพันธิโสนหติปาตุมุตตโรปาทาปาตาลิสมุตตปาสามุทกปาสีกานิการาเจ้าบุปิตาหิมาชาลาวาทิสันติรุจิราอากิสิขุปมายานิตานิจาบุภานิทาลาชานุทกานิจาส
สัพพานิตัตถาติสันติงสันติเอวังรัมโมมาโหทาติติอัฏฐสาโภคารณีนิยาพะหุกาวาริโกจารโรหิตานาลาเปติงคุคุมพีลามะการาสุสูมัทุจะพามันทุราธิจาตาริยาจาปิยังคุกาคุตาชาพัทธพุทธาจาสัตตาปุปาจาโสจะโลลุปาสุราพีมารุตตะคาราพหุกาตุงขาวลายโยปัทุมกานาราธาโกธาชามกาจาเรนุกะชุกากะทะรินทกาคันดาเสลาวิเวลาจะตังคลาวิเพทกาโปรักโกธากาปุวะกาปุราจกิการิงคุกาฮิโพสาเทสมิชันติเอวังรัมโมตะโมตะโพวะเนติอัตเถทาสีหาพันนาคาจาปุริสาลุจาติโยเอเจนจายะปัสสตาเจวาโรหิตาสราภามิคาโคทาโสชาสุโนปิจตุลาลิยานาลาสันนิพาจามารีจารานีรังกีชาปินามะกตาปิจุกากตากตามายาจาอิกิกาโคชาสิราภาหุกตาวาราหานากุลากาลเกธาภาหุตาโสมหิงสาโสนางสิงคาลาจัมปกาจัมปกาจาสมัตตโตอากุจฉาจะปาลากาจาจิตตารกาจาปิธิปิโยเจลกาจาวิคาสาธาสีหาโกกานิสากตาตักกาอัฏฐปาทาจามุราจาปภัสสราจากุกุกุทากาจังโกรากุกุตานาคาอัญญมัญญังปกุจิโนภกาภาลากานาชูหาทินีทีทินทิภาโกจาวาชิกาพยัคขินักษาโลหาปิตาจัมปัตกาชีวากากาปิชัตราติราโยกุลาวาปฏิกูทักขามัทธาลกาเจลาเกโลภาตุติติรานามกาเจลาวกาปิงคุยาลายโยโหทกะอังคาเอกาการาวิกาจาสักขาจาอุการาจากุกุหานาทิชากานาทิชาคานิกินนังนาสะรังนิโกจิตันเตอาเททัสกุณาสันติสาลิกามัจจุภานิกาโมทันติสาภาริยาอิอัญญมัญญังปกุชิโนอาเททัสกุณาสันติทิชามัจจุสาราสิตาเสตาติคุตาภาราคาทาชาติราเปคุณาเททัสกุณาสันติทิชามัจจุจาราสิตาติคินทีนีลักขิวาหิยะอัญญมัญญังปกุจิโนกุกุกถากุลิลกาโกธาโภคาราสากตาการะวัยยาภลิยขากทัลลากถาภาสุวัลสาลิกาหาริธาโรหิตาเสตาเอเทธานาลากาภาหุวารานาพิงคราชาจักทภาสุวโกกิลากุกุสากุรุราอาสาสาอาตาปริวาเทนติกาจากหังสาอติพลานาชูหาชีวากา
ปะเรวตารวิงสาจากาวากะนาทีจาราวารนาพิรุธารัมมาโอโภกาลุปุกุชิโนอาเถทาสกุณาสันเตนานาวันนาพาหุทิชาโมทันติสาภริยายอัญญมัญญังปกุชิโนอาเททาสกุณาสันเตนานาวันนาภาหุทิชาสเพมัจจุนิกุจันติมุจลินทะมุขะภะโตสรังอาเททาสกุณาสันติการะวิกานามะเตติชาโมทันติสาภริยายอัญญมัญญังปกุจิโนอาเททาสกุณาสันติการะวิกานามะเตติชาตาเพมัจโชนิกุจันติมุจลินทามุภะโตสรังเอเชยาปัสสาตากินชังนาคสังฆานิเวสิเสวิตังนานาลตาอิสันชนังกันทะลีมิคานิเสวิตังเอทาอาเททัสสะมาภาอุกานิวารโรวาระโกภาอุสาริอัฏฐาปะโกจะอุชุนตันทะอนาปะโกอายังเอกปาทิเอติอุชุงคันจติอัสสมังกุณทังกุทิวิสปาสังอรติงตัทธาปโตนะวิทัติยัทธเวสันตโรราชาสาพุเตหิสัมมติทาเรนโตพระมนาวันนังอาสาทันจะมะสัญชะตังจัมมะวาสีชะมาเสติชาตะเวทังนะมัสสติเตตมัทธังปะกาเสนโตสัทธาอีตังสุตตวาพระมานาพรามพันธุอีสิงกตวาปัทกินังโอทาคจิตโตปะกามิยะถาเวสันตโรอาหูติมหาวันนากาธานิทิตาขียากล่าวยังคาถาในการมหาปน80คาถาก็แล้วเป็นห้องหนึ่งก่อนแล กุมารวัน101คาถาอุเทชาริปาทิติธาโบราณังวิยาทิสติพระมะนังวิยาปัสสามินันทิโยมาภิกิระเรติอังปิตาตาปัสสามิโยโสพระมาวาทิสติอธิโกวิยาอาญามิอติทิโนภวิสติติกะกันจินุโพโตกุสลังกันจิโพโตอานามายังกันจิอุเชนะยาเปทะกันจิมุภามูลาหัลาภาหูกันจิตัสสะจามากาสะอาปยะเมวะสิริงสปาวะเนภาลามิกากินเตกันจิอิงตานาวิชันติติกุสลันเจวะโนพระมะเนอาโถพระมะเนอานามะอานามะยังอาโถอุเชนะยาเปมะอาโถมูลภาลาภาหูอาโถทัสสะจะมะกัสสะอาปะเมวะสิริงตปาวะเนภาลมิกากินเจอิงสามยังนาวิชติสัตตโนมาเสวะสัตตังอารัญเยชิวิโสโกกีนางอิทาปิปัทมังปัสสามิพรามนังเทววัตินังอาทายะเวรุวังทันทังอาคิหุตังกัมมัทะลุงสวาคาตันเตมหาพระมะเมอะโถอะโถเตอาทุรากตังอะโตปวิสพันตันเตปะเทปะขาละยันตุเตตินทุกานิปิยาลานิมาทุเกกาสะมาริโยภาลานิกุทกปานิพุชฌะปะเมวรังอีทางปิปานิยังสีตังอาภาตังคิริคัมหะลาตโตปิวามหาพระเมสัจเจตวัง
สเจตวังอภิกังคสีติอาทาตวังเกนาวันเนนะเกนาวาปะนาเหนาเหตุนาอนุปาโตสิภาหารัญญังตังเมอัลคาอิปุจิโตเตยะถาวาริวาโหปุโรสัพพะกาลังนาคิยติเอวันตายาจิตากันจิปุเตเมเทจิยาจิโตติทัธามินาวิกัมปามิอิสโรนายะพระมนาปาโตคาตาราชาพุติสายังอุชาโตเอหิเตเการติงวัสิตวานาปาโตคาจาสีพระมนาตัสสานาเตนะอุปสิงคาเตอัฏเมมาละธาริเนเการติงวัสิตวานาปาโตคาจันติพระมนาบุเพหิสันชันเนนานากันเทภูสิเตนานามูลพลากินเนคาชินสาทายะพระมนาเต นวาสมาภิโรจามิกามานังไมหังเปโรจติอัตตรายโยปิเมอัสสาอาคาจันเยวรัตเถสภะนาหิตายาจโยคีนังอันตรายสการิยาอิทิโยมันตังชานันติสัพพังคนันติวามะโตสัทธายาทานังทาหาโตมาสะพันทะคีมาตารังอัตตรายังปิสากิริยาขฉันเยวรัตเถสภะอามันตยัสสะโสเตปุเตมาเตมาตารมัทธาสุงสัทธายาทานังทาทาโตเอวังปุญญังปวัฏติอามันตยัสสุเตปุเตมาตารมัทธาสุงมาทิสัสสะทานังทัตตวาราชาสังฆังคามิสติติสัจเจตาวตวังนิจชาเสทาตุมาภาริยังปฏิปตังอายากัสสาปิเมเทหิชาริกันนาจินาจุโพอิเมกุมาเรติสวนามาจุเกปิยาภานิจิเนวิติโตสุมาโนจิตโตภาหุงทัสสติเตทะนันเตอาเชนะตัสสะภายาวิราชาพุตตาตุโชมิเมราชาทันทายะมังทัชชาวิเกชัยยังนายนะหะในยังวาชินโนทะนันจาทาเสจะคาไรเยสะพระมพัญญาติเมกุมาเรติสวนามาชุเกปิยาภาจิเนธเมทิโตมหาราชาสีวินังรัฐวัฒโนรัฐปิติโสมนัสสะภาหุงทัสสติเตทะนันตินาหันตัมปิกริสามิยังตวังอนุสาสสติธาระเกวะอาสังทาระเกวะอาหังเนสังพระมณียาปริจาริเกเตตะมัทถังปะกาเซนโตสัทธาอาหาตโตกุมาราภยักติตาสุตวารุทัสสะภาสิตังเตนะเตนาปาทาวิสุงชาริกันหาชินาจุโพติ เอหิตาตาปิยพุตตาปุเรทะมาปาระมิงหาทายังเมพีสินเจทะกโรทาวจานังนามามายานานาวาวะเมโหทาอาจลาภาวาราคาราชาติปารังตาริสามิสันตาริสังสาเทวะกันเตเอหิอามาปิยาทิตาปิยาเมธานะปารมีหาทายังเมพิสินเจทะกโรทาวจานังมามายานาวนา วะเมโหทะอาจลาภวัสสาคารังชาติปรังตาริสามิอุตาริสังสาเทวกันติตามัตถังปะกาเซนโทสัทธาอาตาอาหา
ตโตกุมาเรอาทายาชาริกันนาจินาจุโพพระมนัสสะอาทาทานังชีวีนังทัตถาวัฒโนตโตกุมาเรอาทายาชาริกันนาจินาจุโพพระมนัสสะอาทาจิตโตพุตตะเกทานามาตุมังตาทาสิยังพิสานังกังตาทาสิโลมาสานังยังกุมาเรปาทินันติเมทะนีสามากาปทาตาทาสิยังวิสังนากังตาทาสิโลมาหังสานังยังปัจจาริกาโตราชกุมาเรสุขาวาจิเตพระมนัสสะอาทาทานังชีวินังรัฐวัฒโนตมัตถังปะกาเซนโตทัตถาอาหตโตโสพระมโนรุโทรตังทัตเตหิจิตติยารัตายาเทพันธิตวารัตายาอนุมาเทอัจฉาทะตโตโสราชุมาทายะทันทะทันจายะจาทายะพระมโนอาโกตะยันโตเตนิติสิวิราชสาเปคาโตติตามัตถังปะกาเซนโตสัทธาอาตโตกุมาราปกามงพระมนัสสะปะมะปาโมจิยะอาโสปุณเนหิเนเตหิปิตาโรโสอุทิคาสิเวธรรมสัทธาปัตตังวัตวิตุปาเทพิวัตติปิตุปาทานานิวัติตวะอิตังวัจนะมัตตาวีอัมมาจาตาตานิคตาตะวันจโนตาตาทัสสสิยาวะอมังปีปัสเสมุงอัตโนตาทัสสสิอัมมาจาตาตานิคันตาตะวันจโนตาทัสสสิมาโนตวังตาตาอาทายายาวะอามาปิเอหิโนตาถายังพระมโนกามังวิกิชาตุหานาตุวาหาลังกาปาโทอันธนาโคอาโทโอพันธพิธิโกทีโคตโรโถจะปะโลกะลาโลภคะนาสะโกคุมโพธะโรภคาปิติอโทวิมาวิสะมะจักกุโกโลหามาสุหาริตาเกโสวาลีนังติละกาหะโกพิกะโลจาวินะโตจาวิกะโตจาพระหาคะโร อาจินานิปิสัทธนาโทอะมานุโสภยานะโกมานุโสอุทาโลหายาโขมังสะโลหิตะพุชโนข้ามาอารัญญมาคามะทะนันตังตาตะยาจตินิยะนิยามานาปิสาเจนะนินุตาตะอุทิคัสสิอาสามานุนะเนเตหาทายังอายาสาทลาพันธนังโยโนพันเทนะชานายนะชานาสิพระมาเนนะนาเนสินาอาจายิเกนะลูเทนะโยโนคาววะสุมภาติอิเทวะอาจตุกันหานาสาชานาติกินสมินจะมีขีวะขีระสัมปัตตายุทายนาวะกันดาติเตนะเมอีทังตัทธาทุกขังลาภาหิปุโมนา อีทังยัญจะอันมังนะปัสสามิตังเมตุกัตตารังอิโตนะเมอีทังตัทธาทุกขังลาภาหิปุมาปุมุนาอิทังยัญจตาตังนะปัสสามิตังเมทุกขตารังอิโตสานุนากะปัตนาอามาจิรัง รัตตายารุจติกันหาชีนังอาปัสสติกุมารินจารุนสนิงโสนุนากาปัญโชตาโตจิรังรัตตายะรุจติกันหาชินัง
อาปัสสะโตกุมาริจาโรจตนิงสานุนกาปนาอมาจิรังรุจติอัสสะเมกันหาชินังอปัสสติอาปัสสันติกุมารินจารุทัสสนิงโสนุนากาปานโนตาโตจิรังรุจติอัสสะเมกันหาชินังอาปัสสันโตกุมารินจารุทัสสนิงสานุนากาปมานาอามาจิรังรัตตายารุจติอัทารเตวะรเตวานาทิวะอาวาสุขติโสนุนากามโนโชตโตจิรังรัตตายารุจติอัทารเตวะรเตวานาทิวะอาวาสุสาสติโสอิเมเตจัมภุการุกาเวทิสาสิตุวาดิตวาริตาวิวิธานิสุขชาตานิตานิอาจาจะหามหาเสอาสาสัทธาปนาอาสนาเจเมนิโคทาจักิปิจักปิธานาวิวีธานิพลาชาตานิตานิอัจฉามชะหามหาเสอิเมอิทันติอารามาอายังสีตุทากานาทีเจตัสสะสุบุเพกิลามาตานิอาจามหาเสนาวิวิธานิบุปาจาตานิอัสสมิงอุปาริปภเตยาสัสสุบุเพธาเรมาตานิอาชาหามหาเสวิภานิพัลลาชาตานิอัสสมิงอุปาริปภเตยานัสสะบุเพบุชามาตานิอาชาชะหามหาเสอิเมโนอาทิกาอัสสาภาลิปัฏฐาจโนอิเมเยหิโสบุเพกิลามาตานิอาชาสหามหาเสติตัมวัฏถังปะกะเสนโตสัทธาอานิยามานากุมาราเตปิตารังเอตามาภาวงอามังอาโรขยังวัจจาทิตวันจตาตะสุขีภาวะอิเมโนหติกาอัสสาภาลีพัทธาจโนอิเมตานิอมายาทัชชานิโสกันเตหิเวเนสติอิเมโนอาทิกาอัสสาภาลีภาทาจโนเมอิเมตานิอมาอุทิกขันติโสกังปฏิวิเนสติติตมัตถังปะกาเสนโตสัทธาตะโตเวสันตโรราชาตานังนัตตวานากติโยปันนัสสารังภวิสิตวกะลูนังปาริเทวยิติกาตวัจชาตาตาสิตาอุปารุเชนติธารกาสายังสังเวสนากาเรโกเนสติโภชนังกาวัจจาตาสิตาอุปารุเชติธารกาสายังสังเวสนากาเมอมัจฉาตมาเทนะโนกันธานุปถังพระถังขจันติพุตตะกะอนุปานาสันตาสุเนหิพระเทโกเนอาเทคายสติกาธานุโสนารัชชัยยะสัมมุขาปหารังมาอาทุสกานังพุตตานังอารัชชีวตาพระวัมมโนโยปิเยทาสีทาสัญจะสาสัสสะอัญโยวาปนาเปสิโยตัสสาปิสุวินัสสโกรัชชีปาริหริสติ
วาริสัชเสวะเมสโตพันทัสสะกุมิโนมุเขอโกสติปหารติวิเยพุเตอปัสสโตติอาทูจาปังไกตัวนากัทังพันธิตวาวามาโตเอเนจามิสเกพุเตพุตตานังอิวาโททุกโขอัฏฐานาเมตังทุกขโรปัญญากุมาราวิหันจาเรรสสันสัตัญจธรรมมัญญายะโกทัตวะอโนตาปฏิเตสัจจังกิเรวะมหากิเรวะมาหังสุงนาราเอกจิยาอิทัสสะนาทิสกามาตายาฐานาทิตาเทวโสเอหิกันหิมาหิมาริสามนาทโถชีวิเตนะโนทินนามาปิชานินเทนะพระมนัสสะทะเนสิโนอาจายิกัสสารุทัสสาโยโนคาโววะสุภาติอิเมเตจัมภูการุขาเวทิสาสินทุวาริตาวิวิธานิรุขาชาตาตานิกันเนชะหามหาเสอัสสาธาปานาสาเจเมนิโคทาจากาปิธนาวิธานิภาลาชาตานิกันเหชะหามหาเสอิเมทิทันติอารามาอายังอิสีตุทากานาทิยะทัสสุปุเพกีลามาตานิกันเนชะหามเสชะหามหาเสวิธานิปุพาชาตานิอัสสมิงอุปาริภปะเตยานัสสุปุเพทาเรมะตานิกันเนชาหามหาเสอิเมโนหะธิกะอัสสะภาลิภัตตาจโนอิเมเยหิสุปุเพกิลามะตานิกันเนชนะชาหามหาเสติตมัตถังปะกาเสนโตสัทธาอาหานิยามานากุมาราเตพระมนัสสะปมุตติยะเตนะปะทาวิงจุจาริกันหาจินาจุโพติตมัตถังปะกาเสนโตสัทธาอาตาโตโสราชูมาทายะทันจาทายะพระมโนอาโกตายะโตเตนิติเสวิราชจาเปคาโตเตตามัตถังปะกาเสนโตสัทธาอาตังกันหาชินาโวจาอายังมังตาตาพระมโนราติยาปฏิโกเตติฆะเรชาตังวะถ้าสิยังน่าจะยังพระมโนตาตะธรรมิกาหนติพระมนายโขพระมนาวันเนนะเชนะขาทิตุงตาตะเนติโนนินยามานาปิสาเจวันกินนุตาอุติคาสิติอิเมโนปาทุขาทิโคจันโทสุทุกขโมนิเจโวลาภาเกสุริยาพระมโนวาตาเรหิติโนโอกันธามหาเสภูตานิปภาตานิวานานิจัสรัสสะสิรสาวัฏฐามสุปฏิเถจะอาปาทะเกติลาลตานิโอสะโทยาปภัตตานิวานานิจะอามังอารขยังวัชชาทะอะยังโนเนติพรามโนวัชชันตุพนโตอันมันทิงอัตมากามาตารังสเจอนุปติตุกามาคิปังอนุปาไตยโนอะยังเอกาปาติเอติอุชุงอาคาจันติอัสสะมังตะเมวะอานุปาไตยาสิอาปิปัสเสสิโนละหุงอาโหวัตะเรจตินิวะนามุลาภะลาริยาสุญญังท
ทิสวานะอัสสะมังอัสสะมังตันเตทุกขังภาวิสติอติเวลังนูนะอามายะอุชฌารัตถังอานัปปะกะปะกังยาโนพันเนนะชานาติพรามะเนนะทะเนสินาอัจฉายิเกนะลุเทนะโยโนคาววะสุภติอาปาภาอาปัชชะอัปมังปัสเสมุงสายังอุชชาโตอาคาโตอาคาตังทัชชาอัมมาพระมานัสสะพลังกุเทนะมิสกังตาทายังอาทาสิโตชาโตนาภาละหังตะไรยะยยะโนสุนาจะวัตะโนปาทาภาละหังตาราติพระมโนอิติตัทธาวิละปิงสุกุมารามาตุกิทิโนติกุมารกาธานิทิตาขียากล่าวยังกาถาในกันกุมารบาล101กาถาก็แล้วเป็นห้องหนึ่งก่อนแลสาธุที่อดฟังกัน ถ้าแผ่นดินไหวเมื่อคืนนี่สิครับ ตาลายมันน้อยละเนาะ ขออนุโมทนาสาธุมีกันนี่ก็รับกันหมดก็จบแล้วโยมต่อไปก็ฮับปอนเนาะคือนี่เนสันชิกนะรับมานอนกันละ เอาคืนห้องกันต่อ มีชีนี้อยู่ปุ่นอธิษฐานอยู่ก้าเนสันชิก เอาตั้งอกตั้งใจเนอะขันตีบารมีเนาะขันตีถึงคนเตะถึงคนฟังก็เป็นกุศโลบายของครูบาอาจารย์เนาะตั้งอกตั้งใจจะแผ่เมตตาให้ใครที่ไหนก็ตั้งอกตั้งใจอธิษฐานเนอะยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจันโตสัพเพปุเรนโตสังกปาจันโทปนะระโสยถามณีโชติระโสยถาภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาสันตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาตานะสีลิสะนิจังอุทาปจายโนจัตตารโอธรรมาวะทันติอายุวันโนสุขังภะลังสาธุ
ก็จะเป็นโพกสุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับกถาปันโพกที่3ยัมมาหิอาคาตาติอาหังปตินจาปุเตจาอาจาริยะมิวาอามานะโวอนุทิตาเทวารติงชาทินีพัมมาจารินียอันอาชินานิปริทาทิตัวหิตัวมวานามูระภราหาริยาวิจารามิทิวารติงตุยหังกามาหิอาปุตตกาอิทังสุวรรณอาหาริทิงลิทังอาพาตังปุณทูเวรุวังคุคะปากานิจาหาสิงอิเมโวปุตตกีรานิปุตตกีลานาอิทังมูลาลิวันตะกังลสาลูกังชินยะชินชาโลทะกังพุชาคุเทนะสังอายุตังสหพุเตหิคติยะอาปาทุมังชาริโนเททิกุมุทังปนากุมาริยามาริเนปัสสะนันนาจันเตสีวิปุตานิอาวะหายะตะโกกันหาชินายาตินานิสาเมหิลาเทสาภามาชุสาลายาวาคุยาอิอัสสะมังอุปาคชันติยาสมานาสุขาททุกขมหาลัทธาปภาชิตาอุโภอปิสีวิปุเตปเสสีชาริงกันหาชินันจุโพสามะเนพรมเนนูนาพรหมจริยาปารายะในอาหังโลเกอภิสาสิงสีระวันเตพาหูสุเตภารตายาชาพุเตนะปัสสามิชาริงกันหาชินันจุโพติอิเมเตชามาภุการุกาเวทิสาสินทุวาริตาวิวิธานิรุคาชาตานิเตกุมารานาทิสะเรอสัสสาปนาสาเจเมนิโคทราจากปิทัตนาวิวิธานิภราชาตานิเตกุมารานาทิสะเรอิเมติทันติอาราเมอายังสีตุทกานาทียาสัตยาธาตาสุปเพกิริงสุเตกุมาเรกุมารานินาทิสาเรวิวิธานิปุภาชาตานิอิสัมสัพมิงอุปาริภัตาภัตเตยานาสุปุเพทาริงสุเตกุมารานาทิสาเรวิวิธานิภราชาตานิอิมัสมิงปุอุปาริปาภาเตยัสนัสสุปเพพุชินสุเตกุมารานาทิสาเรอิเมโนหัตถิกาอัสสาภาริภาธาจะโนอิเมเยหิสุปุเพกิริงสุเตกุมารานาทิสาเรเลติอิเมสามาสารารุกาพาหุกาสกัทาลีมิคราเยหิสุปุเพกิริงสุเตกุมารานาทิสาเรอิเมหังสาจะโกนจาจะมะยุราจิตาลาเปคุณาเยหิสุปุเพกิริงสุเตกุมารานิทิสาเรติอิมาตาวนาคุมาพาโยปุพิตาสัพพาการิกายาทัสยาทัสุปุเพกิริงสุเตกุมารานาทิสาเรอิมาตาโปคารณีรัมมาจากาวาคุปาคุชิตามันทาราเคหิสัญชันนาปาทุมมูปาปาลาเกหิจายันทัสุปุเพกิริงสุเตกุมาราจาทิสาเรนะเตกุทกาธานิทาพินนานิเตนาเตอุทากามาพาตังอักกิปิเตนะหาสิโตกุนามาโทวานาวาชายะสีอปิโยปิเยนะสังคัมมาสัมโมหังพยาปหันทติสตยัญชพุเตนะปัสสามิชาริงกันหาชินันจุโพปตินะโคโนเทโวปัสสามิเยนะเตนะหาตามาตากาโลกลาปินะวสัตติมาตาเมนูนาธรากา
นาโคโนเทวปัสสามิเยนาเตหินิหตามาตาสากุณาปีนาไวสันติมาตาเนนวดนาธารกาติตะมาทังประกาศเซนโตสัทธาอาหาสาตัทธาปริเทวิตวาปาภาจตานิวานานิปุจาปุนาเทวสมังคันตัวสามิกสันติโรทตินาโคโนเทวปัสสามิเยนาเตนีนาหตามาตาการโรโกลาปินาวิสันวสันติมาตาเมนุนาธารกานาโคโนเทวปัสสามิเยนาเตนีหตามาตาสากุณาปีนาวสันติมาตาเมนุนาธารกานาโคโนเทวปัสสามิเยนาเตนีหตามาตาวิจารันติลูกขามูเรสุปุภะปะพะเตสุคูสหาสุจาอิติมัทีวารโรหาราจาปุติยาสัตนิสินีพาหาปะไคหากันทิตวาตถาวะตาปฏิตาชะเมมาติตามาถังประกาศเซนโตสัทธาอาหายตายาชาปุตังอาราชาปุติงอุทาเกนาพิสินญาจิทะอาสาตาทันนางวิทิตวานาอาทานังเอตามาภาราวิติอาทิเยเนวะเตมะมาทิทุขังอากามูอาคาตุมิชินทังอาทาริโทยาจักโกพุทโธพามโนคารามาคาโตตาสาธินามายาปุตตามัทธิมาพายิอาสาสีมังอาปัสสามัทธิมาปุเตมาภาราหังปาริเทวยิสลัญชามาปุเตชีวันตาอาโรคาจาภาวามารหาเสปุเตปสุญจะธรรมทันชันจายันจะอัญญังคะเรทานังทันนาชาภสัพปุริโสทานังอธิสวายาจักมาคาเตอนุโมทาหิเมมาทิปุตเกธานามุตัตมันติอนุโมทามิเตเทวปุตเกธามะมุตตมังทัตตวจิตตังปัสสาเทหิพิโยนานาทานังทัตโทภายะภาวะโยตวังมัชเชราภูเตสุมนุเสสุอาชนาธิปัตชีปาพมานัสสะอาทาทานังสีวีนังรัฐวัตติโนอาตินินทานินนาทิตาเตปะทวีสัทโธเตติทิวิติทิวังอาคาโตสัมมันตาวิชุตาอาคูคิลินังวาปฏิสุตาคตาสาเตนุอนุโมทันติอุโปนาราธาปะพาตาอินโทจะพัมมาจะปะชาปติจะโสโมยะโมเวสวันโนจาราชาสัพเพเทวาอนุโมทันติตาวติงสาสะอินทากาอิติมัทิวารโรหาราชาปุติยาสาสายสินีเวสนาตาราสาอนุโมทะธามิอาปุตเกธานามาตุตมันติกล่าวยังกาธาในกานามาติเก่า10 ภาคาถาก่อแล้วเป็นห้องหนึ่งก่อนแลต่อไปสักบัน43 ภาคาถา ตามาตังปะกาเซนโทสัทธาอาหาตโตรัตตายาวิวาสะเนสุริยสุขมานังปฏิสักโกภามนาวันเนเนนาปาโตเนสังอาทิตายาธาติเกตกันจามากาสาอปเมวาสิริงสปาวเนภารามิคากินาเนกันจิหิงสานาวิชาติติกุสารนาจาเจวาโนภเมอาโทภเมอานามายังอาโทอุเชนายาเปมาอาโทมุราภลาภาหูอาโททังสาจามากาสาอปเมวาสิริงสปาวะเนอภารามิคากินเนอหิงสาไมหังานาวิชาติสัตตาโนมาเสวันสัตตังอัญญาอรัญเยชีวิโสกินางอันอีทังปิทุติยังปัสสามิพมนังอาเทวมันนินังอาทายะเวรุวังอาทันทังอาทาเรนตังอาชีนาคีปิขีปังอาสวาคันเตมาพาหาพระเมอาโทเตอาทุราคะตังอันโตปวิสาพันทันเตอาปาเทปะคารายสุเตตินทุกานิปิยารานิมาทุเกกาสะมาริโยภรานิคุทากปานิพุชาพระเมวารังอวรังไอธรรมปิอาปานิสังยังเอาสีตังอาร์พตังคิริภักขพลภาตาโตปิวะมหาพระเมจาเจหตวังอาภิกังคาสีติอาทาวตวังเกนาวันเนนาเกนาวาปนาเหตวนา
เหตุนาอนุปติโตสีพระมหารัญญังอันตังเมอาคาหิพุทธิโตติยาถาวาริวะโหปุโรสัพพะการังนาคียาติไอวันตังอาจิตาคัจจิงจะภาริยังเมเทหิยาจิโตติธาธามินาวิกัมปามิมายังมังยาจัตสีพัมมนาสานาตังนาปฏิคุยหามิทานเนเมรามาเตมาโนติตมะทังปกาเสนโตสัทธามาทิงาหาเทคาเหตวานาอุทากสามบากามนาทารุงาทัพพมนัสสะอาทาทานังสีวินังอารัฐวัตโนตาทาสิยังพิงงานสนากังอาทะตาทาสีอารมังโลมหังสนังมัทถิงปริจชันตัสสะเมทะนีสมกัมปทาเนวันสามัทิภาพุกุติอนาสันทิยาตินาโรทาติอเปขตาเตเสวัสาตุยหิยาเอเตนาทาชินาติยังวรันติชารีกันหาชินังทิยาตังมัทิงเทวังเทวิงปฏิภาตังจัตชามาโนนาจินเตสิงโพธิยาเยวะการานานะเมเหสาอุโภอปุตตามัทิเทวีนาอาปาติปิยาสัพพพัญญูติตังปิยังไมหังตัสมาปิเยอะทารหันาติโกมาริยาสหังภาริยาสามิโกมามาอิสโรยาไสนาเสตสังมังทิสาวิกีเนยาหาไทเนยวาติตมะถังปกาเซนโตสัทธาหาเตสังสังกาปามันเยยายาเทวินโทเอตมาทรวีสัพเพชิตาเตปัจจุหาเยทิพาเยจามนุสานินนาทิตาเตจปาทวีสัทโธเตติทิไววังคาโตสมันตาวิชุตาอาคูคิรินังวาปฏิพุสุตาตาสาเตนุอนุโมทันติอุโภนาราธาปาภาตาอินโทจะพระมาจะปชาปฏิจะโสโมยะโมเวสวันโนจราชาสเพเทวะอนุโมทันติทุกรังหิกาโรติโสทุทาทังทัทมานังนังทุการังกัมมนากุภตังอาสันโตนานุกุกพันติอาสตังธรรมโมทุรานวายโยตัสมาตัสสะยะไสตัญจาตัสสะสาจานามะนานาโหติอิโตขติอาสันโตนิรายังอายันติสันโตสักขะปารายนายะเมตังกุมาเรอาทาธาภริยังอาทาธานวาเนวะสังพมายานะมะโนกัมมะสักเขเตตังวิปัจจุจตุติท่าทามิอาโพโตภาริยังอามาทิงสัพพังคาโสพระนางตะวันเจวามัทธิยาฉันโนมัทธิจะปฏินาสหายาถาปโยจะสังโฆจะอุโภสมาณวันนิโนเอวังตะวันจะมัทธิงาจะสมาณมานะจะเจวะตาสาอารุวรุทุเทธาอารัญยิตสมิงอุโภสัมมาทาอาสมัยคติยาโคตาสัมมาปันนาสุชาตามาตุเปติโตยะถาปุญญานิการิกะยิลาธาอาทาทันตาอาปาราปารันติสักโกหามัสสะมีเทวินโทอาคาโตสามีตาวาสันติเกตวรังวัลสุลาชิสิวะเลอัฏฐทาธามิเตติวรันเจเมอะโทสักกาสัพพะภูตานามิสาราปตามมังอนุโมทัยยาอิโตพุทธังสกังครังอาสาเนนะนิอามันตยาปทาเมตังวรังวเรปุริสสาวะทังนาโรจยาอปิกิพิสาการะกะลากังวัชังวรัมหาโมยจยังพุติเยตังวรังวเรเยบุทธาเยจัตหะทหาราเยจามัชชิมาโปริสาเมมะเมวะอุปาชิวยุงตติอาเยตังวรังวเรปาราธารังนาคชัยยังสถาปะระปาสุขวโตสิยังทีนางวารสังนาคชัยยังจตุเททังตาวรังวเรพุเตเมกาสกา
ชัยยาเทสยาทาโสจาทิคายุโกสิยังธรรมเมชินาชิเนปะทะวิงมาปัญจเมตังวารังวาเรทโตรัตยาวิวาสเนสุริตยสาสุขมานังปฏิทิพยาภิกขาปาตุภาวัยยุงฉัตถะเมตังวารังวาเรทะคทะโตเมนาคีเยทะเททัตวานานุตปยาหังทาทังจิตังปัสสะทยังสัตตาเมตังวารังวาเรอิโตวิมุจจันวิมุนนาจานมานาหังสักขกามีวิเศษคูวานิวัตติตโตอสังหาทะเมตังวารังวาเรติตมาทังปกาเซนโตสัทธาอาหาตัสสะตังวาจะนังสุตวเทวินโทเอตมาภาราวิอาจิลังวตาเตตาโตปิตาตังทัธามาภสติติอิทังวัตวานาเมฆาวาเทวาราชาสุชามาปฏิเวสวันตารัสสาวารังทัตวาสักขากายังอปกามิติสักกะภาพาตาคาถานิทิตากิญญากาวยังคาถาการนาสักกะบันมี43พระคาถาก็แล้วห้องหนึ่งก่อนแล้วต่อไปกันมหาราชเนอะ กาเสตังมุขามาภาติเมเหมังวุตตามาคินานิกังวาชาตารูปัสสาอุกามุขังปะหังหาสิตังอุโภสาธิสาปะจังอาคาอุโภสาธิสาราคนาชาริสาสาธิโสเอโกเอกากันธาชินายาธาสิหาวิราวาในคันตาอุโภสัมมาปฏิรูปกาชาตารูปมาเยยาเยวะอิมาอิเมทิสันติเทธาไรละกาติภูโตนุตวังภารัตวาชาอิเมอาเนสิทารเกอาชารธรรมานุปโตกุโกโตอาคาชิอาภมานาติอาไมหันเตอากาธารกาเทวทินนาจิเตนะสัจชายาอาชาปนารสารติตยโตเมสัทธาธารกาติเกนาวาจายาปยานาสัมมายาเนเยนะสัทธาเหโกเตตังอาธานามาธาธาพุทธเกธานะมุตันตามันติโยจาจะยังยาจะตังอปฏิทาสิภูตานังธารานิไลวาโสเมไวสันตาโรราชาพุเตธาสิวาเนสวาสังโยจาจะตังข้าตังอาศิสวันตีนังวาสาคาโรโสเมไวสันตาโรราชาพุเตธาสิวาเนวัสสาวาสนาติทุกตังวตาโกโพรัญญาสัทเทนาคารเมสินากาทันนุปะพุเตตะเกหาทัถินจากุชารังทัชชากทังนุปตยเกทัชชาสุวรรณังราชาตังอาศิลังมุตาหาเวรุริยามะนิปปาภาราหารัตนังทัชชากทังโสทัชชาธาระเกติยาสานาสาคาเรทาโสอาสาโสวาสาตาริสละโทหาทิจากุชาโรนาโคกิงอาโสทชาปาปิตามหายาสานาสาเมสีลังอาสุวรรณาราชาตังมานิงาปภารตังนางเจวะกิงโสทชาปิตามหาติอาธานามาสาปาสังสามานาวานินทามาโปตกาคาถวนนาหัวหาทายังอาสิตุมเหทัตวาวานิภาเกติปิตาไมหังมหาราชาอัมมเหทัตวาวานิภาเกสุตวานาการุณังวาจังอาจากันหายาภาสิตังทุกขสาทะยังอาสิอุโภอุณหังปีอาตาสาสิโลหินีเฮวะตัมหักขีปิตาอสุนิวัติตายีติยันตังกันหาชินาโวจะยังมังตาตาพมโนรัตถิยาปฏิโกเตติคะเรชาตังวะทาสิยังอาจาจายังพมโนตายีติอาโทอุโภอโรคาเตเทวมาตาปิตามาอาโทอุเฉทเชนายาเป็นติอาโทมูราภราพาหุอาโททังสาจมากาสาอปเมวาสิริงสปามวาเนพระอาลามิขากินเนอหิงสาเนสังอนาวิชติ
นาขันนันนาตารุกาลัมพานิวิลาลิกตักกาลานิลาโกลัมพราตะกังเวรุงสาโนอาหันจะโปสิสติยันนาเจวาสาอาหะลาติวนามูราภราหาริยาตันโนสเพสมาคันตัวรติงภูชานามาโนทิตวาอัมมาจะโนกิสาปันทุหาราตันติมุทุมาพลังอวตาตาเปนาสุขุมารีปะทุมังหัตถคตามิวาอัมมายังตะปะตะนุเกสาวาจารันตยาภาพามหาวาเนวะเนภาระมิขากินเนขัตถาทีปินิเสวิเตเกเสสุชะตังพันธิตวากันเชชารามาธาลาติธาเรนโตพามานาวานังอาสะทันจาสะมัญญสัญชาตังกจัมมาวาสิชะมาเสติชะตาเวทังนามาสุอาสาติติปุตตาปิยามนุสานังโรกสมิงอุปัชชิสุงหานาหินุนามหากังอายกสาปุเตสิโนโหสิเนโหอาชายาถาติอาทุกันนาทันจาหิโนปะโปทาภูนาหันจังอากาตังมะยังโยหังอาสีวินางวาจนาปาภาเชสิงอาทุสกังยังเมกินจีทาอัตถิชาธนาทันชันจาวิชติเอตุเวสันตโรราชาสิวิรัตเถปัสสาสาตุตินาเทวะไมหังวาจเนวาจนาเอหิติสิวิสุตโมสยะเมวะเทโวคณะตวานาสินจาโพเคนาโพเคหิอาตาราชันติตะมาถังปกาเซนโตสัทธาอาหาตโตเสนาปฏิงาราชาสัญชาโยอันนาชาภาสัทธาอาหาทิอาสาราธาปฏิเสนาสนาหายันตุอามังอเนคามาจะมังอันเวนตัวพมนาจะปุโรหิตาตโตสัทธิสาหัสสานิอโยทิโนจารุทัสสนากิปมายันตุงอาสนานาธานานาวัตเรหิอาลังกตานิลาวันทะวัฏานทาราเนเกปิตาเนเกนิวาสิตาอัญเยโลหิอาตาหุนหิสาสุธาเนเกนิวาสิตาขิปมายันตุสันนัทธานานาวัตเถหิอารังกตาหิมวายะธาคันนาทโรปภโตคันธามาทโนนานารุเขหิอาสัญชันโนมหาภูตคานารโยโอสะเทหิจาทิพายหิเทสาภาติปวาติจาคิปมายันตุนาสันนาธาทิสาพุทธพัตตุปวันตุจตโตนาคาสหัสหานิอายาชายันตุจตุทัสสาสุวรรณกันเชมาตังอาเคเหมากปานิวาสาเสอารุระเหขมานิเยหิเยกิอาโตมารังกุสาปานิพิคิปะมายันตุสันนาธาหัตถิกาคันเทหิทิสาสิตาตโตอัสสาหาสานิยาโยชาตัญยันตุอาจตุทัสสะอาชานิเยจะชาติเยสินทะเวสิขวาหะเนอาหาลุอาเขขมานิเยพิอินลายาจาปาทาปลิภิกิปมายันตุสนาธาอาสาปิเทอารังคตาตาโตราทาสาหิหัสสานิโยอาชายันตุอาจาทุทัสสะโยสุวรรณาจิตาราโภคเรอาโรเป็นโตทะเรเชตถาจัมมานานิอากาวาจานิจาวิภาเรนตุจาปานิอาทัลหะทาลหาธรรมังปหาริโนคิปะมายันตุสันนาธาเลลาเทสุอาราธาชีวิโนติราชาอัตุโลกิยาปุภามาราคันธาวิเรปนาอาคียานิปาทิทันตุอาเยนามะเขนาอาหิติอาคาเมคเมเนชะตังภูมิกุมภามารายาสาสาลายาจามะคามิยาตปฏิทันตุเยนามะคายเคนิอาเอหิติมังเส
มังอาสาปูบาจะมังสังกุริยากรรมมาสามาชาสังนายุตามาคาหิปฏิทันติปฏิทันตุเยนามาเคนาหิติสปีเตรังอาทาทิขีลังกังคูปปิถาพาหุสุรามานาคัมปีปาติกาทันตุเยนามาเคนาเอติหิติอาราลิกาจาสุธาจานาทนาทตระกาทิขายิกาปานิสาราคุมภาพุถูนิโยมันทิกาโสกะชายยิกาอาหายันตุอาสาภาวีนาโยเพริโยเทนทิมานิจัคารามุทาคานิทามันตุนะทันตุเอกปุคารามุทิงาคาปนาทวาสังคาโคทาปริวันวาเทนติกาทินาทิมานิจาหันนายานาตุอากุมตุมหาทินทิมานิจติตมัทังปกาเซนโตสัทธาอาหาสาเสนามหาติอาสิอาอุยุตาหาสิวิภาหินิชารินามาคานาเยนะวะกังปาเยสิปะพะตันติกุญจังอานาทัตติอมตังโคภุชโรสันนาทีหายะโนกันนาชายาพันชะมานายะกุญจังอนาถาทิตวาละโนอาชานิยาหาสิสันติอเนนิมิโคโสอาชายทานะพังราโชอัญชาเทหิอุยตุตยุตาสิวิภาหินิอาสาเสนามหาติอาสิอาอุยุตาหาระหารินิชารินามาคานาเยนะวังกังปายาสีปะพะเตปะพะตังเตปาวิงสุภามหารัญยังพาหุสาคังมะโหทะกังปุภาลุเขหิสัญญังสัญญันนังภาราลุเขหิจูยภะยังตัทธาพันพินทุสสลาวะคูนานาวันนังพหุทิสากุชันนาตะมูกุชันติตุตุสัมปุพิเตทุเมเคเตอาคันตวาทิกามัทานังอโหรัตนามัจเจจเยปาเทสันตังอุปาคาจุงอายัตถาเวสันตโรอาหุติมหาราชปภาคาตานิติตาขีญากาวยังกถากันมหาราชได้69ภาคาถาก็ได้เอา1ห้องก่อนแลต่อไปสกติ36คาถาตามาทังปากาเซนโตสัทธาอาหาเตสังสุตวานานิโคสังอาภิโตเวสันตาโรอาหุปปะตังอาภิลุยหิตวาภิโตเสนังอุทิคติอิงอาคามาทีนิสาเมนิโคโสโหยาทิโสวาเนอาชานิยาสิสันติทาชคาเนวาทิสเรอิเมนุนาอารัญญมหิมีคาสังอาสคานิอารุทกาวาคุราหิอปริคิตวาโสปาเพปาเตถาตาวะเทวิโกสมานาติปาหิหันติเนสังวารังตถามายังอาหุทูสกาอันรัญเยวาวะรุทกาอามิตาหาตาทาสาคาตาปัสสาปุภาลาคาตากันติอมิตานาปาสหายุงากาคิวาอุทากันเนวาตเทวาอัตวังวิจินเตสิอาภิอาโสธิอิโตสิยาติตมะทังปะกาเซนโตสัทธาอาหาตาโตเวสันตโรราชาโอโรหิตวานาปะเพตัตปะพตานิสีทิอาปนาสาลายังอาทันละหังกัตวานามานาสังอาตาโตมาธิราชาปุเตโหโรหิตวานาปะพาโตปะพาตานิสีทิปนาสารายังอาลันทันหังอากาตวานามานาสันติงอัตมาทังปะกาเซนโตสัทธาอาหานิวัตตาติตวานาละทังอาวุธาเปตวานาเสนิโยเอกังอารัญเยวิหารันตังอปิตาพุตตังอุปาคามิหัตถิงหัตถิกาขันธาโตโอรุยหาเอกังอโสปัญชาลิงากาโตปาริกินโนอามินอามันเจเทอาปุตังสินจิตุมาคะมิอาตัทธัทธาสะกุมารังโสรามารูปังสมาธิตังอสนิสินนางปันนาสารายังอายชายันตังอากุโตพยันติอาตันจิตานาจาทิตัวสวานาอายันตังอปิตารังพุตตาคิทินางสเวสันตโรจามาทิจาปุจ
ปัญจุขตวาจาวันที่สุงมัทิจาสิลาสาปาเทสัสุรสาภาวิวาทะยิมัทิอาหตาเจเทวาปาเทวันธามิเตหิเตหุสาเตสุตัทธาปาริชันนาสาปานินาปาริมาเชทากันจิอโวกุสารังพุทธกันจิพุทธาอานามายังกินจิกันจิอุเชนาหยาเปทากันจิมูราภาราพาหุกันจิทังสาจามากาสาอปเมวาสิริงสปาวะเนอภารามิคากินเนเกียกันจิหิงสานาวิชติติอัติโนชีวิกาเทวาสาจายาทิสิอากีทิสากิกาศิราชีวิกาโหมาอุญญาชาจาริยายาชีวิตังอนุนิธินางมหาราชาทเมตยัสสาสังวาสารถิตายมหานิธิกาทันตาอาสามิธิอาทะเทเมตรีโนอาปิโนกีสานิมังสานิปิตุมาตุอาทัสนาวารุธานังมหาราชาอรัญเยชีวิโสกินันติเยปิเตสิวิเศษทัสสาทายาทัปตะมานาสาทชาริกันหาชินาจุโพพามนาสาวาสานุภาอาจาจายิกาสารุทัสสะโสโยโนอาคาววาสุมภาติเตราชาพุทธิยาเตปุเตยทีชานาทาสังสทาปาริยาปุณนาทาโนคิปังสปาปัทังทังวะมานะวันติเอเตกุมารานิกีตาชาริกันหาชินาจุโพพามนัสสะทะนังทัตวพุตตะมาพายิอาสาสิติอากันจินุตาตากุสรังจากกันจิตุตาตานะมะยังกันจินุตาตะเมมาตุจักขุงนาปาริหายาติติกุสารันเจวะเมตปุตตาอาโทปุตตานามายังอาโทจาปุตตามเตตะมาตุจักขุอานาปาริหายาติติกันจิอโรคังสุโยคันเตกันจิวะหาติอวานาหนังกันจิปิโตชานาปาโทกันจิวุติอานาชันเจติติอาโทอะโรคังอโยคัมเมอาโทวะหาติวะหานังอาโทปิโตชานาปะทังอาโทวุติอานาชาติชาติติมัตตมัตถังปะกาเสนาโตสัทธาอิเจวะมันนาตายันตานังมาตาเนสังอธิสัพทาราชาพุติคิรินดาทิทวาเลปัตติกาอนุปหานาตันนาจาทิสวานาอายันตังอายันติงมาตารังพุทธคิทินางเวสันตโรจามัทีจาปุจาปัจจุคาตวาตะวันทิงสุอามาทิจาสิสลาสาปาเทสัสสุยาอภิวายทะยิอามาทิอาหันจิหิเตอายาปาเทวันธามิเตสุสาติเตสุตัทธปริญชาปานีนาปาริมาชาทมัทถิงปัจจปุตตกาทิสวาธุระโตโสทิมาคตากันทันตาอภิทาวิสุงอัตภิทาวิสุอวัชชาภารวามาตารังมัตถิจาปุตตะเกทิสวาธุระโตโสทิมาคาเตวารินีวะปะเวเทนติทธานาธาราพิสัญชะจาธาติตามัตถังปะกาเซนโตสัทธาอาหาสมคาตานังยาตินังมหาโคโสอาชายาธาปภตาสามันนาทิงสุมาหิกากัมปิตาอาหูวุธิธารังปะเวชันโตเทโวปวัสสีอาตาวเทอาทาเวสันตโรราชายาติหิสามาคาชาธานาตโรสุนิสาปุโตราชาเทวีจาเอกโตยาธาสมาคตาอาสุงอัตถาสิโลมาหังอาสานังปัญชาริกาตัสสายาจันติโรทันตาเทเพระเวอาวเนเวสันตรัญจามาทินจาสัพเพรัตถาสมาคตาตวังโนสีอันสะโรอิสโรราชารัชังอากเรธานุอุโพสีชาคัตติยาปภาคาถานิทิตาขีญากาวายังคาถาสกติได้36พระคาถาก็แล้วเป็นห้องก่อนแลต่อไปกันนคร
ธรรมเมนาราชังการินตังรัตถาปภาชิยายิธรรมังตะวังอาจาชานาปทาเจวานัยขมาจาสมาคตาติทุกาวตัทางอาจาหิโนปุตาภูนาหันจังกตังมายาโหโยหังสีวินังวาจานาปภาเชสิงอาทุสกันติเยนาเกณจียวันเนนาปิตุทุกังอุทาภาลาเหมาตุยาภาคินิยาปิอภิอนาปาเนหิอัตโนติอัตสมาโทสังหากันตวานาวะจะนังตะวังกโรหิเมอิสิลิงคังนิหาริตวาราชเวสังอาคณหาสิติอาตโตเวสันตโรราชาราโสราชันลังปวาหิยังสัพพังวัตังจาชิตวานาราชเวสมาทาดิลายิติตามาทังปะกาเซนโตสัทธาสีสันนาหโตสุจิวัตโตสัพพารังการาภูสิโตปายังดาบนาคามารุยหะขัดทางขันพันธีปารันตะปันฆาโตปังตาโตสันทิสหัสานิโยทิโนจารุทัสสานาสหชาตาปริการิงสุนันนาทิยันตาราเทสะพังตาโตมัทิงนาหาเปสุงสีวิกัญญาสมาคตาเวสันตโรตังอปาเรตุชาริกันหาชัยนาจุโภอาโทปิตังมามหาราชาสัญชายโยอภิรักคาตุติอาตมาทังปกาเซนโตสัทธาอิทันจาปัญจยังรัฐาภุเพกิเลสมันตาโนอานันนาที่ยังปาริการิงสุอารามานิเยคิริคาปะเจอิทันจาปันนาจายังลัทธาปุเพกิเลสามาตาโนอานันทาสิจิตาปสุมานาปุตตาเตสังคัมมาราคณาอิทันจาปัญจยังลัทธาปุเพกิเลสามานาตาโนอานันจาทาจิตาปติปิติตาสหปุเตหิลัคนาติอาเอกาพัตตังปุเรอาสิงนิจจังตันหิทาราสายินิอิติเมตังวาตังอาสิอาตุมหังกามาหิอาปุตตะกัตตกาตังเมวันวัตตังอสมิทัญชะตุมเหสังคมาปุตตกามาตุชังอปิตังปาเรนตุปุปิตุชังอปิจะปุตตกาอาโถปิตังมหาราชาสัญชาสโยอาภิราคาตุยังอากินนาจิตทิอาตกาตังปุญยังไมหันจะไมหันาเจวะอปิตุจาเตสัพเพนะเตนะกุสเรนะอาชาโรตวังอามาโรภาวาติตามาทังหาปากาเซนโตสถาอาหากปาสีจกันจโกสยังโคมาโกโหทุมมาภาลาทินีอาจาสนาสุหุสุนหายาปะเหสิเยหิมัทธิอโสภาทะตะโตโคมันจากายุรังอังคาทังมาชิเมฆรังอสันสุสุนหายาปะเหสิอาเยมัทธิอโสภาทาตโตโคมันจากายุรังอคีวยังตรัตนามายังสัสสุอาสุนหายังปะเหหิสิเยหิมัทธิอโสภาทาตุนานาตังอาคุมุคาพุนาลัญจานานารเตจามิชิเยสัสสุสุนาหาเยยะปะเหสิเยปิหิมัทธิอโสภทาอุคาตาทานังคิงอาคามะกังเมฆะลังปฏิภูปาทุกังสัสสุสุนาหายะปะเหสิเยหิมัทธิอโสภทาสุนาตัญจาสุตาวันหาชัญจาอุปาชินิชายะสยาสีอโสภาธาราชพุติเทวกันดายาวะนันทาเนสีสันนาหาตาสุจิวันทาสัพพะภารณาภูสิตาอโทโสทัตพทาราชพุติตาวังอาสิติงสาอาชารากัทารีวาตันนาชุปิตาชาตาจิตารากาตาวาเนทันตาวารณาสัมปันนาราชพุติอาโสภาทาสาคุนีมานุสินีวาชาตาจิตตาปตาปฏินิโคทากัปปะกัมพิมโพทัทิอาปราชพุติอาโสภาธาติตาสาตัตนาจนาคามาเนสุงนิติวุตังวา
กุญชารังสันติกามังสรักขะมังอาอิสาทันตังอุรุณทาหาวังสามาทีนาคามารุยะหะอนาติวุทังวะกุณนาชารังสติกามังสารักขะมังอิสาทันตังอรุณหาวันติตามาถังปะกาเซนโตสัทธาอาหาสัพพมาหิตังอารัญญามหิวยาวันตถามิคาอาหุเวสันตวรสาเตเชนานัญญมัญญังวิหาวิเหรทายุงสัพพมหิตังอารัญญัมหิอายาวันเตธาทิชาอาสุอาหุอเวสันตรสาเตเชนานัญญมัญญังวิเหทายุงสัพพมหิตังอารัญญัมหิอายาวันเตธามิคาอาหุอาเอกันนายังสานิตาปฏิงสุงปฏิงสุอเวสันตะเรปยาตัมหิสีวินังอารัฐาวัฏเนสัพเพธัมหิตังอารัญญัมหิยาวานาเตทาทิชาอาหุอาเอกันนะยังอันเอกันชะลังสันนิปฏิงสุเวสันตะเรปยาตัมหิสีวินังลัทธวัตเนสัพเพพัมหิตังอารัญญัมหิอายาวันเตธาเมคาอาหุนาสามัญชูนิกุลชิงสุเวสันตะเรปายาตัมหิอาสิวินังอารัฐวัตเนสัพพัมหิตังอารัญญัมหิยาวันนาเตธาชิชาอาหูอาหุอานาสามาจูอานิกุลชิงสุเวสันตะเรปยาตัมหิสีวินังอารัฐวัตเนตมะทังปะกาเซนโตสัทธาอาหาปฏิชันโตราชามะโควิจิโตปุภาสันนาทิโตวะสีเวสันตโรยาชายทายาวะเชตุทัตตราตโตสันตาสันทิทสหสานิโยทิโนจารุทัสสนาสมันตาปริการิงสุเวสันตะเรอปยาตัมหิอาสิวินังอารัฐวัตเนโอโรธาจากกุมาราจาเวสุอายานิจาพมานาสมันตาปาริการิงสุเวสันตะเรปยาตัมหิสีวินังรัฐวัตเนหาธาโลคาอานิกัทาลาธิกาปฏิการกาสมันตาปาริการิงสุเวสันตะเรปยาตัมหิสีวินังรัฐวัตเนอาการโรติยาคิจจัมมาธาราลินลิหัตถาสุวัมมิกาปุละตโวปฏิปัตชิงสุเวสันตะเรปยาตัมหิสิวินังอารัฐวัตเนสมคตาชานาปทานาคิเนคามาจาสมคตาสมันตาปริการิงสุเวสันตะเรปยาตัมหิอาสิวินังรัฐวัตเนตมัตถังปะกาเซนโทสัทธาอาหาเตติปวิงสุปุรังปุรัมมาลัมมังอปะหุปาการวาโตระนังอุเปตังอนาปารเนหินินันจาคิตานันจคิเตหิอาจุพายังอาจิตาชนะปาทาอาสุงเนขมาจะสมคตาอนุปาเตกุมารามหิสิวินังอารัฐวัตเนเจรุกาเคโปวัตตะเทธาอาคาเตธานาทายะเกนันทิมมาปะเวสินาคาเรพันนาธาโมโคอาโหสาธาติตามาถังปะกาเซนโตสาธาอาชาตาลูปามายังอวสังอาเทโวปาวาสีอาตาวาเทเวสันตะเรปาวิตาธรรมหิสิวินังราธาวัตเนตาโตเวสันตาโรราโชราชาธนังทัตวาคติโยกัสยัสสะเพธาสัพมาปันนโยสักขังโสอุปปัชชาธาติเวสันตราชาตะเกสาสาคาทานิทิตาอันกล่าวยังคาถามหาเวสันตราชาตากานับแต่กันทัสปรจนมาเถิงกันก่อนนับอ่านได้หนึ่งปานกาถาก็บังโกมสมเลสาเด
วยเข้าต่อไปจะได้ฮับบอลเนาะจะหยาดน้ำเลยก็ได้เนอะคืนนี้นะจบละ3 กันละผูกนี่ไปเอาอันนี้สงสุดท้ายหมู่บรุนตีหลวงตาปนจะได้เตะเนาะเอาตนเนี่ยสมังวิสาเนี่ยเอากระถาดีๆให้ตอนมาลุ้นนะสุดท้ายหมู่เวสสันตละล้อมก็คืออันนี้สงเวสสันตละเนาะต่อไปก็ฮับปอนเนอร์ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปะจันโทปนารโสยะถามณิโชติรโสยะถาสัพพิติโยวิวัจจตุสัพพะโรโควินาจตุมาเตภวัตวันตะรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังพระลังนอนรับฝันดีมีโจกมีใจผูกปะกันใหม่ผูกนี่เริ่มกี่โมงครับหลวงตาครับ5:30ตัดสปอนจะขึ้นวะเพื่อไหว้พระฮับศีลอย่างแฮมเนาะลาพระให้ก็เนี่ยลาพระให้ก็5:30อ๋อทำวัดเจ้าครับทำไงตั้งไปเลยกะถ้าตันกับตันถ้ามันตันกับเป็นยังสวดมนต์ธรรมดาไหว้พระกะไหว้พระนั่นก็มันเหมือนกับทำวัดนั่นกะไหว้พระฮับศีลนั่นกะมาเจ้ามาก็เริ่มเฮือปุจานไหว้พระฮับศีลกับเหมือนกับทำวัดนั่นแหละประเคนขัน3กันแก้วทั้ง3แล้วก็เตะเลยพอมันวันนี้ปะงูละ2 ตัวเนอะระวังเนอะเตียวนะปะงูน้อยเลย2 ตัวอะเปิดออกมาแอวฮื้อปอน
艦が初の戦果を上げました。敵巡洋艦を撃沈。「